รวมกันแปลได้เลยนะหมายถึงผู้รู้ประพฤติถึงธรรมล้ำค่าอีกสุขโตต่อมาผู้เสด็จไปด้วยดีอาโลกวิทูหมายถึงเป็นผู้แจ้งในโลกนี้อนุตตโรปุริสัทธัมมาสารถิข้อ6ก็มีความแปลให้ฟังเป็นผู้ฝึกผู้สอนมนุษย์ได้ดีและก็ไม่มีผู้ใดเทียมเท่าสักครั้งข้อ7ศรัทธาเทวมนุษย์สานังศาสดาสอนสั่งมนุษย์และเทวดาพุทโธนี้ข้อ8ผู้หลีกแก้ไขปัญหาผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานก้าวนั้นข้อภควาผู้เลิศวิชายอดพระคธรรมคนดีที่พุทธองค์ท่านตรัสชี้แจงแจ่มชัดคือคนสังคมต้องการจะอยู่ที่ไหนสังคมสดใสชื่นบานช่วยกิจการสังคมมนุษย์เจริญความดีทางของสัตบุรุษดีไม่เสื่อมทรุดคุณค่ามากมายเหลือเกินทุกยุคสมัยที่ใดใครก็ขอเชิญบทบาทก้าวเดินสังคมมนุษย์ศรัทธาใช่แล้วคนในอุดมคติสังคมเรานี้พร้อมใจเฝ้าปรารถนาเลิศศีลธรรมพร้อมความกตัญญูตาชุ่มช่ำอุราเมื่อมาเจอคนที่ดีพนมมือพร้อมขอก้มลงกราบใจมันยอมรับประดับไว้ในชีวิตชั่วลูกเลนหลานตราบนานละลึกความดีแม้สิ้นชีวิตความดีก็ยังยิ่งยงพนมมือพร้อมขอก้มลงกราบใจมันยอมรับประดับไว้ในชีวิตชั่วลูกเลนหลานตราบนานละลึกความดี
แม้สิ้นชีวิตความดีก็ยังยิ่งยงตั้งแต่ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นหลักในการจัดระเบียบแห่งอำนาจสูงสุดของรัฐและกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจอธิปไตยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับต่างวางหลักการเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยของรัฐและองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยไว้เป็นหลักการในลักษณะทำนองเดียวกันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญซึ่งนำไปสู่การแยกองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยออกเป็น3ฝ่ายคือ 1. อำนาจนิติบัญญัติองค์กรที่ใช้อำนาจคือรัฐสภา 2. อำนาจบริหารองค์กรที่ใช้อำนาจคือคณะรัฐมนตรีและ 3. อำนาจตุลาการองค์กรที่ใช้อำนาจคือศาลหากกล่าวถึงเฉพาะแต่ในส่วนขององค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติคือรัฐสภานั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกือบทุกฉบับที่ผ่านมาจะบัญญัติให้รัฐสภามีรูปแบบเป็นระบบสภาคู่หรือระบบ2สภาซึ่งประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาอย่างไรก็ดีในสภาวะที่บ้านเมืองมีเหตุการณ์พิเศษกล่าวคือกรณีที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและรัฐธรรมนูญได้บัญญัติให้องค์กรที่ทำหน้าที่ในด้านนิติบัญญัติมีรูปแบบเป็นระบบสภาเดียวเช่นสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาในลักษณะดังกล่าวนี้จะเป็นองค์กรหลักในการตรากฎหมายแทนสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาทั้งนี้นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติมาแล้วจำนวน6ชุดดังนี้ชุดที่1สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2515 ชุดที่2สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2516 ชุดที่3สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2520 ชุดที่4สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2534 ชุดที่5สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2549 ชุดที่6สภานิติบัญญัติแห่งชาติพุทธศักราช 2557 สภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดที่6พุทธศักราช 2557 ที่มีที่มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 โดยประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 สิ้นสุดลงและได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2557 โดยมาตรา 6 วรรค 1 ได้บัญญัติว่าให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติประกอบด้วยสมาชิกจำนวนไม่เกิน 220 คนซึ่งต่อมาได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยกำหนดให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติประกอบด้วยสมาชิกจำนวนไม่เกิน 250 คนโดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากผู้มีสัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีเป็นผู้มีความรู้ความสามารถความหลากหลายของบุคคลจากกลุ่มต่างๆโดยมีประธานและรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการลงคะแนนเสียงของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังนี้ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยดำรงตำแหน่งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยดำรงตำแหน่งรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่1และนายธีรศักดิ์พอจิตดำรงตำแหน่งรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่2เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 อันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้ประกาศให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 โดยในบทเฉพาะการมาตรา 263 ของรัฐธรรมนูญได้บัญญัติว่าในระหว่างที่ยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญนี้ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2550
2557 ยังคงทำหน้าที่รัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต่อไปดังนั้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงยังคงมีสถานะเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญและมีหน้าที่และอำนาจที่สำคัญในหลายด้านดังนี้ 1. ด้านนิติบัญญัติเช่นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและการพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติพระราชกำหนดเป็นต้น 2. ด้านการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเช่นการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆและรายงานให้สภาทราบตามระยะเวลาที่สภากำหนดการตั้งกระทู้ถามการเปิดอภิปรายทั่วไปหรือการรับทราบคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเป็นต้น 3. การให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญเช่นการให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์การรับทราบหรือให้ความเห็นชอบในการสืบราชสมบัติการให้ความเห็นชอบในการประกาศสงครามการปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีก่อนครบกำหนดเวลา120วันและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาที่สำคัญเป็นต้น 4. การให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งได้รับการสรรหาและคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหาเป็นต้น 5. หน้าที่และอำนาจอื่นๆนอกเหนือจากหน้าที่และอำนาจดังกล่าวแล้วข้างต้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติยังมีหน้าที่และอำนาจอื่นๆเช่นการตราข้อบังคับการประชุมสภาการรับฟังปัญหาจากประชาชนเพื่อนำมาพิจารณาเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นต้นทั้งนี้การปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะมีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่เป็นหน่วยงานธุรการที่ช่วยสนับสนุนและสนองตอบความต้องการเพื่อทำให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติได้อย่างเต็มความสามารถตัวของข้าพเจ้าตัดชั่วขัดเกลาพร้อมเป็นผู้มีศีลกลัวกรรมกลัวบาปสิ่งหยาบที่เป็นมลทินชำระให้สิ้นย่นยินเอาธรรมบรรเทาเกี่ยวไว้หิริโอตปะให้ธรรมชนะหลายสิ่งเคยโง่เขลากายยังเป็นคนจิตพ้นร้อนรนมัวเมาละทิ้งใจเก่าใจใหม่เป็นเทวดาเข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองผ่องภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องชายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเธอเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองผ่องภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาส
สติปัญญามนุษย์เทโวส่องชายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเธอปีนี้ส่งเสริมบุตรหลานสานต่อความดีกับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนกันดีกว่าค่ะวัดสวนดอกพระอารามหลวงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี 2561 ระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2561 เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเชิญเป็นเจ้าภาพบรรพชาร่วมถวายปัจจัยและตามหาน้ำปานะตลอดโครงการเชิญเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารน้ำดื่มสำหรับผู้มาร่วมงานช่วยกันสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานวัดสวนดอกพระอารามหลวงโทรศัพท์ 053-278-304 ร่วมบุญบรรพชาอานิสงส์เป็นสามัญผลย่อมเป็นปัจจัยเข้าสู่พระนิพพานเกิดเป็นทุกข์เหตุทำให้เกิดทุกข์ช่องทางดับทุกข์นั้นคืออุเบกขาอริยสัจสี่รวมความได้เห็นปัญญาส่องฉายบัญชาในภาวะจิตในโลกิยธรรมโลกุตระธรรมจุดเชื่อมที่นำเจริญสมาธิใจโคตระภูยานเชี่ยวชาญมั่นคงสดใสปัจจัดตั้งใช้อธิบายถ่ายทอดให้เห็นโคตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในญาณชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎพระไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรื่องรุ่งเข้าเขตโสดาบันโคตระภูยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอสไตล์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็น
พระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในยานชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎทางไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรืองรุ่งเข้าเขตโสดาบันคุณมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EMS 1669ได้ทั้งระบบ iOS และ Android เมื่อเกิดเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินคุณสามารถเรียกรถพยาบาลได้ทันทีระบุพิกัดตำแหน่งที่อยู่ของผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำทำให้ทีมแพทย์ฉุกเฉินเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้รวดเร็วมากขึ้นตรงจุดเกิดเหตุ EMS 1669ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติทิติยานังทิติภูตังทิติธรรมังขอเชิญท่านฟังในทรัพย์แท้3ประการประการที่1ทิติยานังเป็นทานปัญญาเบ่งบานจิตนิ่งรู้แจ้งสดใสทิติทูตังบอกต่อให้ฟังประการที่2รู้เห็นเรื่องรองจิตพ้นจำกัดเงื่อนไขมุมมองทุกสิ่งรู้แจ้งความจริงแบบไหนธรรมจักชุบใจไม่มีสิ่งใดเข้าบังประการที่3ทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิติธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิติยานังทิติภูตังทิติธรรมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์3ประการล้วนมีติดตัวทุกคนการที่3ทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิติธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิติยานังทิติภูตังทิติธรรมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์3ประการล้วนมีติดตัวทุกคน
สมุทัยแจ้งนิโรธแล้วเจริญมรรคศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักเพ่งออกไปเห็นตัวทุกข์ตัวดักรู้แจ้งประจักษ์แล้วผลักออกไปเรียนรู้พระอริยะเอาธรรมะนั้นบ่งแก้ไขผู้มีจิตผู้มีธรรมเราไม่ใช่เราจะรู้ด้วยตัวเองไม่ได้อริยสัจตรัสไว้ให้เดินไปตามธรรมเจริญปัญญาในมรรคองค์8เป็นหลักนั้นงามเลิศล้ำรู้เนื้อรู้ตัวไม่ตกต่ำฝึกจิตฝึกใจให้ดื่มดำรู้รูปรู้นามแยกธาตุแยกขันธ์มองเห็นในไตรลักษณ์ว่าไม่เพียงสภาพแปรผันให้คงเดิมเป็นไม่ได้แท้นั้นวิปัสสนาเถิดพุทธชนทุกท่านอริยสัจสร้างสรรค์ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ไก่ขันก่อนพี่ตะวันจะขึ้นขอบฟ้าจะหันแสงทองทอแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังบนโศกหอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองตอนฮับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำทำคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจเพื่อออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรียวร้องถึงวันค่ำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าเพื่อจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเข็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่เนิ่นเจิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปืนเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ตั้งใจเจ้าคณะตำบลป่าแดดนอนในเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่คือลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกลือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนาฝา
วจิตใจเหมือนปลาอยู่ในนาทีนั้นน้ำเหมือนไม้สลีอันมีไม้กำเหมือนเสืออยู่ทำมาดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขที่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตังทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขังจันรามปิทุกขังพญาธิปิทุกขังมรณัมปิทุกขันติติสัทธโวดูราโสตุจนาสัพปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเทาและมูลละศรัทธาเก้าเงาจุคิงโคนมาป้อมเป่งกันกุศลพรั่งพร้อมกราบนบนอบน้อมสรรสาบมาฟังพระรัตธรรมมาดวงประเสริฐเพื่อเฮือบังเกิดสติและปัญญาจงฮือเอาสายศรัทธานั้นนามาเป็นที่จังเป็นที่ตั้งทานร้องฮือดุจจะดังขันตองใบใหญ่มาลองรับใส่บุพาต่างมาลาดวงดอกไม้หย่อยื่นใบกราปูจาเอาสัญญานั้นนามาจำจอดเงียงหูหอดสำเนียงบ่ใจฟังเสียงเอาม้วนเหือฟังเอาล้วนแก่นสารแปลงใจเจยบานต่อตังบ่หือป่าปาดปังไปนายตัดห่วงใหญ่เป็นวางเอาใจห่างการงานการลูกหลานเอาเก็บไว้ก่อนมายังผ่อนตั้งในหาอาหารตั้งใจเติมแทงด้วยการมาหูแจ้งแห่งปัญญาจากดวงธรรมมาสอนบอกอันอาหารไปนอกก็เสาะหามาเมินกันจำเพลินศีลธรรมพระเจ้าก็คือห่อข้าวกินเตียวตังเมื่อชีวิตได้ไว้วางปงขาดมรณะตายไปก็จักเป็นปาไทยยะเขาห่อเสบียงต่างเตียวต่อไปแดนสวรรค์แดนสุขสันต์ลำยิงคือเมืองแก้วมิ่งมหาเนรปานและนาพุทโธเมโลกันนาโถพระพุทโธตนผ่านแผ่วตนเป็นครูเก้าเงาแห่งพระพุทธศาสนาพระมีเมตตาเตสนาภายโพธเพื่อให้เกิดสุขประโยชน์แก่สัตว์โลกตั้งหลายดังจักบรรละยายเล่าขันไปนะจุงเอากันอดทอมทาดาฟังพุทธวจนังพระพุทธังหากกล่าวไว้เฮือมนุษย์เฮาลุ่มไตตั้งมวลมาสมเปิงกวนรอดมาหูแจ้งจอดถึงสภาวะสังขารหูโกดสงสารธรรมชาติว่ามันมีอำนาจเหนือชีวิตคนเฮาบอกวนหลงมัวเมาประมาทเกิดมาลังจาดฮือเป็นสัมมาทิฏฐิฮือคือว่าฮือหานกองดีตัดแม่นหันเม็ดแก่นสัจจังพระพุทธังหากกล่าวไว้ว่าเกิดมาน้อยลุ่มไตเป็นทุกข์มากนำนา
ทุกขังอริยสัจจะคือทุกธรรมดาติดต่อทุกเกิดก่อตัวกันมาจาติปิทุกขาทุกปฏิสนธิมาบางเกิดกัวทุกก่อกำเนิดเป็นคนจะราปิทุกขาทุกเววนเมื่อแก่เมื่อเฒ่าแม่นบรรลุนั่งเตาก็อิดอ่อนโรยแรงพญาธิปิทุกขาทุกพญาตมาเผื่อแฝงฮือเจ็บป่วยไข้มรณะปีทุกขาทุกเมื่อไกลมิ่งโมยมรณาอันนี้แลคือทุกสภาวะขันธธาตุภัยบดหลวงโป้นอำนาจของมันเป็นทุกมาเกาะพันจองห้อยเป็นตุกสืบถอยตัวกันมาพระพุทธาตนองค์อาจว่าบอกวนประมาทลาสากวนพิจารณาทีทวนก็จักหันล้วนทวนว่าเป็นกองตุกตั้งมวลแต่และนาสาธาสาธุชนตั้งหลายเฮยจุโพจงมาส่องหูยังกองตุกตั้งหลายมันมีมากมายหลายหมู่เกิดเป็นกู้ของคนพระตัดสามปนตนวิเศษจี้แจ้งเหตุไขขีญาว่ามันเกิดมาจากตัวตัณหาก็คือ ความอยากความมักมาของคนเกิดมาในตัวตนคนเฮาตัวนาตัณหาตัวบาปกราปาหื้อเกิดยังกองตุกตังมวลพระจริงจักจวนจี้เหตุว่ามันจังก่อเกิดกิเลสโทมนาตัวตัณหานี่แน่นาก็เก้าเกิดรากเงาเฮือเกิดยังกองตุกต่างนาเจเลนาพระสัทธาสวัสดาผ่านแผ่วจีฮือหันแล้วว่ากองตุกมันเกิดจากตัวตัณหามนุษย์สาเพื่อบ่ฮือมนุษย์คนเฮาหลงมัวเมาเกาะกอดฮือสวะตุมตอดตัวตันหาเด้อนาแม้นหากมันนะก็ฮือหูหมายผ่อนหูจักย่อนเบาบางหูสวะวางตุมตอดบ่ฮือใดก็กอดเป็นอุปาทานเอาสะโมเจทะปะหานมาฟันฝักลาบตันหาตัวก็หูหายและบ่าวมาหมายบางก่อนจากหันหนตั้งสุขาสุขบังเกิดความสุขลำเลิศมีมาอ่านว่าตัณหานี่นะมีหลายหมู่ตัณหามีอยู่3 ประการกามตัณหาคือความปรารถนาใครมีใครได้ตกต่ำใจปัญจกามกุลอันเป็นมูลเก้าเหตุให้เกิดกิเลสวัตถุกรรมคือฮักต่างสวยงามปูนแย่งพอของหลอกล่อลวงตามีมายาจูจอบหูจูหาหูสู้จอบฟังเสียงสัทธะสำเนียงฟังมวลเสียงเรารวนปูนฟังตกเป็นคาหูดัง
ดมกลิ่นหวานรสลิ้นกลิ่นลำโพธพาตามถูกต้องใจจองก้องยินดีตกเป็นข้าอินทรีย์บวงบาทเข้าสู่อำนาจสัมผัสเลยเกิดเป็นอิทธารมและอนิทธารมโกฏแขวดโลกธรรมตั้ง8เขาก็กุมเข้ามาระรมเข็นข้ออองย้อนตกสู่ห้องกิเลสตัณหาเลยเกิดทุกขาทุกมาจ้องโมหะซ้ำนองน้ำปาตุกับหูตาการก้อยการพอกับสิ่งลวงลอมาญาอันมีสัพพะนานาในโลกห้องของแต่งของยองก็มากเหลือหลายตกแต่งร่างกายลอดหลอกมีตังของเมืองนอกของเมืองในแปลงมาจุจอบใจฮือก้อยฮือพอมีตังหงเล่าหงล่อหงบำเรอมีเสมอพรั่งพร้อมสิ่งแวดล้อมหลอกอารมณ์ยิ่งโลกสังคมจุวันนี้แดตันหาสัมแพเชื้อมากลายป้าคนชีพหายตกไข่ของคนออกนอกห้องสินธรรมหันหลังตำศาสนาพระเจ้าคนมืดเศร้าหันพิษกระตำทุจริตล้ำโลกมีละโมบหันแก่ตัวบ่หูจักกลัวละอายตอบบาปมาตีกะนาบเต็กเต็งเป็นนักเล่งนักเล่นนับเขาเส้นก็ผิดกฎหมายปาความชิบหายมาสู่คนเป็นหมู่เป็นจุมจอบมั่วสุมพระนันขันต่อของหลวงลอกินเงินต่างอันหาความเจริญบอดใดปาตกต่ำไตตุกใจจะเล่นนาภาวะตัณหาตัวทวนสองนี่นะเล่แถมเราเป็นตัณหาไม่เอาเผาโลนใกล้เอาตัวตนเป็นนั่นเป็นเนกิเลสยักจี้ป่าไปป้าเป็นสายใหญ่ของขอดหือใจก็กอดเป็นอุปทานลางคนก็มาขอบนบานหวานไว้ปรารถนาเป็นเทพไทยตนศักดิ์สารลางคนเปลางคนกะตำบุญหือตันก็ยังวอนหวานหวังรอดเอาจันฟ้ายอดสูงสุดลางคนมาปรารถนาเป็นเทวบุตรเทวดาตนวิเศษก็ยังบ่เสียงกิเลสตัณหาพ้องก็มาใครใดยศมาแฝงไฟพ้องก็มาใครเป็นใหญ่เป็นสูงตัณหาจักจุงบ่หูจักอิ่มจักปอใจนอคอนอบ่อิ่มบ่กายบ่หูแนงในวัฏโลกาอายุสังขาราได้เต้าใดนับใดอายุอันจักมีมาตั้งหน้ามันหากไกลกว่าตั้งหลังฮือป้ากังระวังแต่เนินนายเนินมัจจุราชาโนอันว่ามัจจุราชมันจ้างมาลูกญาติหือชีวิตกาดกาไปมันบ่สมใจสั่งสักสิ่งหูมวยมิ่งมรณัง
อานิจจังบ่มันเตียงทุกขังหูความเงียงบ่ทนนานอนัตตาหาแก่นสารบ่ได้ตกต่ำไตสู่ความตายมาระนาอันว่าความตายนี่นะเนาะมีหลายแบบบ้าเอาพ่องก็ตายหนุ่มพ่องก็ตายเฒ่าพ่องก็ตายย้อนกรรมเก่าปามาพ้องมรณาโดยโรคาพยาธิเคราะห์มาปาดกรรมมาปานเป็นโรคทรมานฮ้อนไม่อยู่บ่ได้ตายไปพ้องอยู่ในวัยกำลังสนุกใจมัวม่วนก็ฟังมาด่วนวำวายล้างคนเป็นหนุ่มจุ่มใจแอวสุกสนกายกันกล้าบุกบุญคาตีกันหนีบอดตันหวังรอดก็มุ้ยมอดจีวีลางคนเป็นคนดีคบหมู่แอวสมสู่เปื้อนฟูงลูกลารมเข็นคาตายความนากลางตังล้างพ้องชีวิตวายวางบอดตันโปงมาตายหงค่าขาดเพราะความประมาทลาสาลางพ้องขี่รถขี่ราฟังเฝ้าใจโหดเห่าดุดานกลัวบอดตันฟังล่วงเลยตกบ่วงบาดมัจจุราชจริงเอาลางพ้องกำลังมื่นเมาโดยน้ำเหล่าเตี้ยวไต่เตารถต่ำตายลางพ้องก็มาไปกล้าไปขายถูกคนใจต่างนาบุบบันคาเอาของพ้องเป็นคนจองห้องบังเบียดตายย้อนกรรมเกียรติบ่ตันพิจารณาบางพ้องเป็นคนปาลาใบบาปมาตีขนาบเต็กเต็งเป็นนักเลงนักเล่นนับเข้าเส้นผิดกฎหมายเลยมาตายขาดย้อนสินาดปืนยิงลังคนเอวเสาะจริงลูกญาติเป็นผู้ร้ายอาจตกอาจกลางคืนเขาเอาปืนมาส่องเลยมวยมองเมืองผีลางคนอยู่ดีบ่มีพญาติสายฟ้าฟาดยามฝนพ้องแอวสุกโซนในป่าตัดไม้มาผ่าแปลงหลวบบ่ได้ระวังตัวไม่ก้นหนีบ่ปูนตายไปพ้องก็แม่เสียอกเสียใจอกหักโดยกรรมหักกรรมลมแม้บ่สมไฟมามวยมั่งกินยาตายพ้องหัวใจวายตายบ่ตันได้เสียได้สั่งลมกัดกั้งเต้านอนเคียงพ้องก็มาเป็นแม่ยิงมาจริงฮักจริงจูบ่สมไฟอูกำแปงเลยสะแหวงหาตังออกมาเยี่ยเยาะยอกตายโหงพ้องมาถาโลลำบากมาตายผากทรมานเป็นที่รำคาญลูกหลานตันตาเอาจนหมดเข่าหมดของหมดเงินทองซ้ำเสียงหมดเลี้ยนเกียงจริงตอดตัวตาย
มรณังอันว่าการตายนี่นานอมีหลายหล่อแบบบ้าเอาพ้องก็ตายเท่าพ้องก็ตายหนุ่มเนาเบาสาวจีพ้องตายดีพ้องตายหายสุดแต่กรรมมาแปดไปตอบตัวเต้นแลนาสาธุจะนาเลยศรัทธาตั้งหลายเฮ้ยใหญ่น้อยจงปากานติดตามไต่ถอยรถสะทามสังขารังอันว่าสังขารนี้นานอนมันบ่สัจจังเตี้ยงมันย่อมมาสูดกันตีหันตัดตีนั้นคือปัจจแดนดงแดนโปดโป่งเตะขว้างยังสรีระร่างกายยังหากบ่ฟังก็จักเผาจีไม่ตกต่ำไตถมปัทวีก็จักมีแต่บ่สงสัยจะเล่นนามาเป็นทุกขาทุกลำบากทุกปัดพรากสิ่งอันเป็นที่หักเสมอใจก็มาลากันไปลุ่มลาเต้ากลมนานหนอเดียวได้มาหาตาปัดพรากมาตั้งจากตั้งพี่น้องหากวงศาตายละปิดตามมันดาพ่อแม่เจ้าตายละลูกเต่าอันเกยราลุมตายละฝูงเจ้าจุมอันเกยสู่ตายละหมูมิดเกี่ยวสะหายละปู่ย่าตายายละำห่อยตั้งเล่นหลานน้อยปุ่นห่วงอะไรก็มาจรจากได้ปัดพระตั้งเข้าของมากหมู่เกหากับสามีกาอันหักยิ่งละเมียแก้วมิ่งเสมอใจจากกันไปลุ่มลาบ่ปีกปอกหน้าคืนมาฝูงสัทธาพี่น้องอย่าตกไข่ของประมาทลืมตัวอย่าลงเมามัวลืมตนตูลืมตนตัวเนื้อเจ้าอันลงหนตางนั่นเล่าง่ายกว่าลงใจเมามัวจุงปาตนตัวตั้งอยู่ดังเป็นกู้กับสินธรรมเว้นจากต่างมัวดำกำเศร้าป้าเอาตัวเตียวไตเต้าเข้าสู่มรรคญาณตั้งอยู่ในสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณส่องแจ้งอันเป็นปัจจัยเตื่อมแทงเข้าสู่นิพพานาหากได้ต้วนเตียวไปมาในวัฏฏะสงสารหลายชาติก็อย่าได้ขาดศีลธรรมตั้งศีลธรรมดุจจะดังสะเปาคามป้าฝ้ายถ่อเหมือนดังเขาห่อเสบียงต่างเตี้ยวต่อไปสู่แดนสวรรค์ เป็นแดนสุขสันต์อันนันต์ลำยิ่งคือเมืองแก้วมิ่งมหาเนรปานและนาที่นี้จักจะกล่าวยังอมตะปัญหาผู้มีปัญญาเปิงหูดังนี้เอวเมสุตตัง
เอกังสามะยังภะกวาลาจักกะเฮวิหรติเวลุวันเนกลันทกะนิวาเปเตนะสัมมาเยตตากาเลเทโลนามะอาวุโสติเอวัมเมสุตตังอันว่าสูตรอันนี้นาเป็นนิตานะวัจนะแห่งมหาอนันตเทระเจ้าตนอุปถากไฟเฝ้าพระสัทธาปาโหสุตวาตนได้ฟังธรรมเทศนามาบ่น้อยจากพระยอดซอยสัพปัญโยตนเป็นครูวิเศษแก่หมู่เทเวศและมนุษย์สาเทโรอันว่ามหาอนันตเทนเจ้าตนผ่านเผ่าซึ่งปะหุสัจจังจริงเล่ากำลังมาบอกแจงจริงได้แสงเทศนาฮือแก่อรหันตา500นั่งเป็นถอยเรียงงามในตั้มกลางทรงองค์กจาดเป็นขีนาสาวจาดอริญาอันมีมหากัสสปะเทนเจ้าเป็นเก้าเงาแห่งสังฆเจ้าหมู่ขีนาว่าพันเตข้าไว้แดกมหากัสสปะเทระเจ้าตนแก่เท่าโดยอาวุโสอนันโตตนข้าชื่อว่าอนันตะอิตังสุตังกาละกะลิสูตรนินาหากได้ฟังได้ยินมามุขตวาราจากข้าอุบแก้วปากแห่งพระพันแผ่วศรัทธาโดยมีในยะดังผู้ขาจากวิสัชนาไปนานี้แหละนาคนมีกายบ่สะอาดกลัวเขามาตื่นญาติบอดดีงามเป็นที่กลัวขามแต่ใส่คอต้านอย่าอยู่ไกลตัดที่นี่แดดเตนานายยะหนึ่งและนาหมู่เสนาและสาวเสวกะอำมาตย์ฝูงมีอำนาจรับอาจญามาจากพระราชาธิราชเจ้าเหือมาไฟเฝ้าพกก้อยมาพอล่องลอยหมู่ให้อันโคตรค่ายมาอยู่อาสะไรกลัวเกิดภัยกับตานกวนดีฟันกวนดีผ่านกลางกวนดีผ่านกลางก้ำกลางกวนดีผ่านกลางค่ำกลางคืนกวดตังปืนและสินาดมาปังป้าถูกตนตัวมาปุ่นดีกวดดีญาณต้านกวนไปบอกฮือนายบ้านเขาได้หู้และเข้าใจแต่และนาตีนา หาเทนเจ้าตนโน้มเนาเจือจาดอริญาจริงเมวาจาตอบถอยเป็นกรรมจื่นจ้อยปิญาวาดโดราอุปาสกาอุปาสิกาผู้เฒ่าเฮายินดีแต่เราอันต้านหากขุนนาเฮาบอกมีสังมาฮือเขาลูกญาติมีแต่บาทกับผ้าติดตัวเฮาบอกกลัวเขาจักมาจริงลูกจักอาสาลายอยู่บ่เมินจักอยู่จำเริญกรรมมาทานเต้าแต่อดสาหะและบ่มีปมาตะลาสา
ประมาทในสุสาวาสกลางคืนการนั่งนอนเตียวยืนในอิริยาบถตั้งสี่ก็จักเป็นที่ควรระวังมีสติสัจจังมั่นแก่นจักหือได้แลนเป็นพัสารมว่าอันอาทะกาเลในกาละยามนอนยังมีเศรษฐีสองคนผัวเมียผู้เฒ่าเศรษฐีผู้ผัวนั้นเล่าโหชื่อว่าธรรมจิตตาส่วนปริญาเมียชื่อนางปฏิดารูปโสภาหนุ่มเนามีลูกเต่าผู้หนึ่งชื่อว่านางเขมางามโสภาจืนจอยพงเป็นสาวหนุ่มน้อยสิเนงหาเป็นที่เปิงตาแก่หมู่ทลามแล้วเบาหนุ่มมาเจยจุมจมหวนเป็นนิรันดร์ใจมาป่องใครได้ไฟแฝงหักนางจอมแป้งและเขมามากนักหนาก็มีแหละนาสาปิเขมาส่วนอันวาดนางเขมานางธิดางามบ่เศร้าอายุบ่เท่าตันแก่ก็รีบเข้าแผ่สู่มรณาย้อนเปียติโลกามาปาดชีวิตเสียงขาดเมื่อมอนสองตามอนพ่อแม่เท่าจ้วงจวบเข้าเมาวินปั่นบาคนตัวหน้าป้ากันเสียได้มากนักแต่และนาส่วนคนต่างลายเขาคงควายส่งสะการยังสัตรีระซากช่วยกันหามจักละลากซากแห่งนางเขมางามหนุ่มเนาป้ากันไต่เต่าเข้าสู่ป่าจาสุสานก็มีและนางอาทาน้อยกาละยามนอนอย่างสองขาผัวเมียผู้เฒ่าขันนิ่งเล่ากองดี ว่ากวนดีเอาซากผีฮือเป็นประโยชน์ฮือคนตั้งหลายหันโทษในวัฏสงสารจริงไปบอกยังอาการฮือธรรมเจติเศรษฐีหูแจงว่าลูกศิษย์แห่งพระมุนีนายด้านมาโยภายโพดยังสัตตโลกในที่เนกวันดีเฮาตั้งไหลไปไว้สาไปสักการะปูจาแต่และนายามนั้นยังมีเศษนาอำมาตย์ผู้หนึ่งแห่งพัญญาปะเสนาที่โกสระตนองค์อาจอันเป็นกษัตริย์ที่ราชเมืองสาวัตถีเสนาบดีก็นำเอาข่าวสารไปทูลศาลทูลเก่าเฮือพญาเจ้าได้หูข่าวอันมหาเถรเจ้ามาอยู่เมตตาในสุสานปัจจาตินั่นแลเมื่อนั้นพญาปาเสนที่โกสระราชตนองค์อาจนก่อนใจจริงมีหอละไทยโจมจืนใครไปยกยื่นสรรสามยังพระมหาเด่นเจ้าจริงเสด็จไต่เต้าไปสู่สถานแล้วนำมาสการกราบเกลาโดยติดที่เต้า5 แห่งปองามแล้วจะถามยังพระมหาเถรเจ้าถึงองค์เก้าเงาพระสัทธาตังสาวกามวลหมู่ว่าพระสถิตอยู่หนใด
สุขสบายหรือว่าทุกข์ยากหรือถ้าลงลำบากโดยเปียที่โรกาว่าอันแหละนาเมื่อนานมหาการิเห็นตนฉลาดจริงแสงสวัสดกรรมดีไข่กรรมดีแก่พระญาเจ้าบอกเล่าเก่าไข่ขี้ญาแห่งพระสถาพุทธเจ้าจุประการแล้วแจ้งอาการบอกเล่าแก่พระญาเจ้าราชาว่าขอนผีนางเขมากวนดีเอาไว้ก่อนในโลงบอกกวนโปรดโปร่งเผามาไอกวนเอาไว้เป็นพิศนาเพื่อเฮโยกา เพื่อเฮโยกาวัจระเจ้าต่างคนหนุ่มเทาอุปาสกาอุปาสิกาที่เอากันมาเล็งพอคือได้หันต่อยังตาจักได้พิจารณาหือหูก็จักเป็นครูสอนใจจักเป็นปัจจัยไปนาโอตสาหะทาฟังไปดังเฮาจักไข่เตื่อมแจงหือหูตัวแห่งปิศนาปาหุจะนาอมตะปานหังโสตัวเตนะอุปเยนาโกสะลาหังปันหังอาจิขิงสุติมหาราชโดรามหาราชตนองค์อาจจุงหือคนต่างหลายมาฉลาดในธรรมเอาตัวถอนห่างดังสอก่อสร้างแต่ตั้งดีเอาตัวหนีจากบาปหูขนาบโมหะเข้าสู่ศาสนาเป็นติจางเอาตัวตั้งอยู่ในศีลธรรมเอากุศลกรรมเป็นต่างเตียวไตใจเฝ้าไฟต่างตามีศีลบานดีโจมจืนใจต้องตื่นภาวนาปั้มเป่งเมตตาเตื่อมแทงอันนี้และได้ชื่อว่ามามืดแล้วไปสว่างแจ้งมะอัตโมตมะปะละญาโนโหนแถมจำพวกหนึ่งนะได้เกิดมาพบศาสนา ได้เกิดมาพบต่างมัวมืดบ่เจือพืชและขากูบ่เจือพืชและขากุนบ่ห่มต่างบุญไปหนุนต่างบาปใจบ่อาบโดยต่างศีลต่างธรรมสอหากรรมมาจอดสอเอาเวรมาคองขอดคำเขใจบ่หันเหปิกปอกมาจมในคอกแห่งตัณหาอหิริกาใจบอกอายตอบบาปอโนตปะใจนั่นหยาบบ่สะดุงกลัวอบายอันว่าคนเฮาตั้งหลายนี่นามีแต่การประมาทลาสาบ่พิจารณาเกิดดันสอดบ่เกิดรอดถึงตัวตนองค์พระตัสสะปนตนผ่านเผ่าพระพุทธเจ้าไข่ขี้ญาพระหากสำแดงหือหูว่าคนเฮาจุผู้ใดใจสติปัญญาเฮอพิจารณาไปใจเอาสติปัญญาเป็นไม้ไต่สองตั้งเดินแม้นบางความเจริญไปหน้า
ก็อย่าฮือใจถอยจ้าโดยบาปกรรมฮือมีศีลธรรมประกอบเลี้ยงชีวิตย่อเป็นสัมมาอาชีโวอาโลภโภบ่มีใจละโมบใจขี้โลภโดยตัณหาหันวัตถุของนานาแห่งเปือนใจบ่ทำเถื่อนเบียดบังเอาตังจุเผาหลอกโตโอมเอาโจรเปิ้นล้มบำบายฮือเปิ้นชิบหายซ้ำเสียงหมดเลี้ยนเกลียงตีอยู่อาศัยฮือเอาใจเฮาไปเข้าใจคนอื่นต่างคนก็ต่างไกลโศกยื่นเหมือนกันอย่าไปหันแต่ต่างใครมีใครใดมันจ้างเป็นของฮ้อนไม่เมื่อไปโลนกรรมมาโนนเวนจ้างมาหมุนตอบแทงเฮือตัวได้หิวหอดแห่งเมื่อไปลุนทุกขโตทุกขทานนั่งฮือปากันระวังไปแต่เนอใจเฮือตัวแก่ตานคนอื่นไว้มันจ้างใดตัวเมื่อไปลุนและนาศรัทธาตั้งหลายยิ่งใจจูโพเฮือปากันมาพรำโหแล้วจำปาก็จักเป็นปาไทยยังคือเข้าห่อเป็นเสบียงตางเตียวต่อเข้าสู่ยังมักกะยานอย่าเมาสงสารนี่นามันบ่เป็นแก่นแก้วบ่เฮือแล้วดังแก้วมาโนในสังขารเฮานี้พระหากกล่าวจีมจะใครว่ามันบ่เป็นแก่นสันใดหูเหตุไว้เงียงคอนสิ่งใดเป็นกรรมแก่นก่อนก็หูลุคำดัจลาโสองค์พระพุทโธต้นผ่านแผ่วหากได้เทศนาแล้วแต่หลังมาว่าฮือเฮาต่างหลายอย่าได้ประมาทลาสาฮือใจสติปัญญาลำเปิงพิจารณาเถิงตัวไปใจฮือระวังไว้ยังชีวิตและนอวิญญาณว่าโลกเฮานี้นามันมีภัยและอนตรายหลายประการอย่าฮือได้มาปานเกี่ยวของอย่าฮือได้มาจองก้องหมู่ภัยญาฮือมีสติมาขอดไว้ก่อนใจปากตันเจียนจ้าตั้งกัดตามการนาน้อยใหญ่ก็มักเป็นที่เรียบร้อยจุอันว่าโลกในปัจจุบันนี้ภัยยะหากมีมากเหลือหลายกับตังอุนตรายก็เกิดมีมาทอมท่าจ้างป่าคนเฮาโตกต่ำจ้าและขาดจีวังอันว่าภัยยะภัยยังเนนะย่อมเกิดมากับคนกับคนเฮาตั้งหลายลุ่มฟ้ามาเข็นค่าแก่ชีวิตของคนภัยยะจำพวกหนึ่งนามาบานโดนเหือเจ็บไข้ได้พยาธิเป็นโรคาร้ายราชทรมานมันเกิดมากับอาหารการกินมาใหม่อันเขาแต่งแปลงใส่ฮือดีฮือลำจวนครับจำฮือซื้อขายจ่ายแลกอาหารแปลกก็ล่อลวงตาพ้องก็ปลอมแปลงมาลวงลายฮือได้จำนายเงินดีใส่ตังแสงสีแต่งยองฮือได้ต้องตื่นตาคนเฮา
ล่อลวงเผาจุหลอกหาตังออกกับการกระทำผิดเป็นทุจริตบ่ชอบบ่ประกอบโดยสัมมาอาชีวกรรมภัยยะแถมจำพวกนึ่งนาเกิดมาจากคนปาลาใบบาปคือคนบ่สุภาพตั้งศีลตั้งธรรมคนใจดำกระหยาบเอาตังบาปเป็นอาจินเป็นตังหากินเข้าออกบดใดตังหลอกก็เอาตังลวงและจุไล่คนใจง่ายโดยโมหะดันหาปัญจศีลาหาเสนมันบ่เว้นบ่แว่สักอันมาเป็นคนหันแก่ตัวขนาดใจนั่นฉลาดแก้มโกงวำวายลงต่ำไตปาตัวไม่สู่อเวจีกะตำดีหือกะตำหือคนดีเดือดฮ้อนทุกขังคอนมาปานจะแลนาภัยยะจำพวกนี้นามันหันหากมีมาบอกวันลาสาปะมาดหือมีสติปัญญาดันสอดหือหูหอดตึงตานว่าคนเห่าหันแต่ใดก็เปื้อตัวตันหาไม่เผาลนป้ากันถอยหนหนีจากศีลธรรมพระเจ้าหากบอกเขาถึงใจจะแลนาสัปปะมวลหมู่ภัยในลุ่มไตมีบ่อไรนานำภัยเกิดจากเงินคำสมบัตินามีมากกว่างจ้างมามั่งเมื่อมอนเป็นตุกจรเจียนจากหือได้พระกองแลนาตุมเหพระวันตาดูลาตันตังลาอันมากฎหมายพรำโหเข้าสู่ฟังธรรมจุงอดสาหะจำหือได้เอาเป็นไม้ไต่สองต่างดีจิตวิธีไปนาฮือพันเอาเมืองฟ้าและเนลปานแต่แลดนาอานิสังสาการกะตำยังสลิละซากวากะเลกะลาคนตายย่อมมีอานิสงส์เหลือแหลควรมีแก่เฮาทั้งหลายมีใจหลีกลูสู่กองดีแล้วป้ากันปั๊มเป่งบุญญาปาลมีเตื่อมแทงตามหักตามพระหากแสงเทศนาตานังการว่าการฮื้อตานบริจาคสละวัตถุเข้าของน้อยมากเป็นตานสีลังฮื้อมีสินใส่งามบ่ซะเอาศีลห้าศีลแปดนั้นเรามีกับตนตัวภาวนังฮือมันภาวนากองดีมาใส่ตนใส่ใจฮือสว่างแจ้งเพื่อเตื่อมแทงปัญญามีหูตาใสสะอาดใจฉลาดเชื่อกองดีไปใจก็จากเป็นตั้งใจซึ่งความดีพ้นจากต่างทุกข์และโทษเตียนย่อมได้ประโยชน์สุขตั้งชาตินี้และชาติหน้ามีมหาเนรปันเปบ่จ้าบ่ยาจ้าแลนานิธิตังขีญาอันเตสนายังอมตะปัญหาสูตตัณหาสามเงาก็บังโกมสมฤทธิ์สเดชพระธรรมเทศนาเรื่องตัณหาสามเงาที่ได้นำมาเล่าเทศนาฮือญาติโยมศรัทธาบุญทั้งหลายได้รับฟังกันก็จบปริปุณังไปเรียบร้อยฟังแล้วอย่างที่ได้บอกไปคติธรรม
สารธรรมขอได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในตัณหาสามเงาซึ่งตุเจ้าได้เทศนาคือท่านทั้งหลายได้รับฟังว่าคนเฮาถึงวันนี้ภาวะโลกเฮาเป็นเช่นนี้ก็เพราะกิเลสตัณหาโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงที่มันประชุมจุ่มนุมในจิตในใจทำให้บ้านเมืองเฮาหรือว่าสังคมเฮาต้องมีอันเปลี่ยนไปประกอบจนโดยภัยยะต่างๆที่มันมาตามสมัยโรคภัยไข้เจ็บบ่เดียวก็นักมาถึงอาหารการกินถ้าเฮาบ่พินิจพิเคราะห์พิจารณาโดยตามใจปากก็ลำบากร่างกายลำบากต้องประเดี๋ยวนี้ของกินของบ้ามีกูยุคกูสมัยเมื่อก่อนนั้นมันมีมาถึงหน้าบะลำไยก็บ่ได้กินมาถึงหน้าผักกาดก็บ่ได้กินประเดี๋ยวนี้มันมีเพราะว่าเทคโนโลยีมันเจริญมีได้กูหน้ากูตาก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมเติมซึ่งเทคโนโลยีอย่างต่างๆเหล่านี้มันก็มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เฮามันบ่มีอย่างจะได้อย่างเดียวเหรียญก็มีสองหน้าได้อย่างหนึ่งก็ต้องสละอย่างหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บก็มาในรูปแบบอาหารใส่สีสันต่างๆนานาแต่งเข้าไปคือมันน่ากินคือมันน่าทานแต่สุดท้ายกินทานเข้าไปอันตรายก็เกิดขึ้นกับตนกับตัวอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยหมูอย่างป้าอุ้ยแม่หมอนว่าโอ้แต่ก่อนนี่ตุลุงเปิ้นอยู่วัดนี่แกงโหนี่เปิ้นจะเอาฝังดินไว้เป็นปีบุ่นออกหาซองป้องเอามาใส่นะซาหวดซาเห่าล้างคั่วกินได้อันนั้นคือเมื่อก่อนหมูเปิ้นเลี้ยงหมูเป็นขวบคือ1 ปีถึงจะได้ขายอาหารหมูกับบะหมี่เหมือนบะเดียวก็จะมีหัวถั่วมีอะไรบนบีบแป๊บเป็นละอ่อนเคยไปซื้ออยู่ก็คือหัวเยื่อที่เปิ่นใจแล้วเปิ่นนำให้หมูจำได้อยู่ปะเวแม่หมอนเฮาก็คงจะหูเมื่อก่อนนี่หมูมันกินหยวกหมูกินหญ้าปกตอก็เป็นเป็นสมุนไพรหรอกำไทยห้องเถาวันเปรียงกำเมืองเขาห้องหญ้าปกตอเปิ้นก็มาเป็นสมุนไพรแต่ก่อนเป็นขยมหมูมากินข้าวมากินนี่อีแม่จะใจให้เปล่าหญ้าปกต่อมาตุบเขาเจ่น้ำไว้สกรรมเวลาผสมแกบผสมอย่างก็เอาใส่พักโหมน้ำพ่องดอกงิ้วพ่องมูนี่มันเป็นสมุนไพรหมดหรอหมูปีนึงเปิ้นถึงจะขายมันกินสมุนไพรร่างกายมันกำเป็นเอาไว้เป็นปีก็ได้แต่ประเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นปียังประทานข้ามคืนเดี๋ยวเป็นปวกโจโฟล่ะเนี่ยมันมากับอาหารโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ต้องพยายามแยกแยะเอาพ่องบ่กินก็บ่ได้อย่างคือเขาว่าน่ะฟังกรรมกินก็ชีพหายฟังกรรมตายก็น่ากินก็พิจารณาเอาคนเดียวประกอบกับแหมอันหนึ่งคนเฮาเกิดมาอย่างภาษาบาลีพนบาตะกี้เกิดมามืดไปมืดมาแจ้งไปหมดเนี้ยบางคนเกิดมานี่มากับมืดก็คือเป็นคนทุกข์คนจนร่างกายผสมประกอบซ้ำมาสร้างกรรมเทื่อมแท่งเตื่อมเข้าไปแหมก็เลยต้องมืดปิกไปแหมบางคนมืดมาแต่มาสร้างกุศลคุณงามความดีใจกรรมใจเบนเพิ่มเติมบารมีดีๆขึ้นไปเพราะว่ามืดมาแจ้งไปบางคนมานี่แจ้งใสสว่างมาพบปะสิ่งที่ดีที่งามพบตระกูลงนเงาที่ดีพ่อแม่ร่ำรวยเกิดบนกล่องเงินกล่องทองแต่มาสร้างบุญบารมีเพิ่มใจสู้ลุยสู้ไล่เข้าครับเข้าบาเข้าสิ่งที่เป็นอบายมุขอบายภูมิต่างๆเอาหมดแต่หนทางที่ไปสู่ทางดีไม่เอาอันนี้เพราะว่าแจ้งมาแต่มืดไปบางคนนี่แจ้งมาแจ้งไปก็คือมาแล้วมาพบปะสิ่งที่ดีที่งามมาพบศาสนาพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติธรรมเตรียมแท่งเข้าไปแหมเพิ่มเติมเสริมดีเข้าไปแหมอันนี้พอมาก็แจ้งไปก็แจ้งญาติโยมทั้งหลายก็พิจารณาพนกูมานี่กูมาตั้งมืดก็ว่ากูมาตั้งแจ้งนี่ถ้ากูมาตั้งมืดความปีกไปกูใหญ่ๆให้มันมืดไปกะ
หรือว่ากูมาตั้งแจ้งแล้วกูจะปีกไปมืดกายก็ลองพิจารณาพอเนอะฝากฝังไว้กับญาติโยมทั้งหลายตลอดจนพิจารณาข้อคิดธรรมะที่ในธรรมเพิ่นบอกแม้แต่เฮาแปลงอย่างศพซากมีนี่ทางเมืองเดือเฮาเวลาเพิ่นจะเอาศพลงเฮือนน่ะเพิ่นจะมีคันไดไปวางกอดโกมยามที่เพิ่นตามไว้ต่างๆตู้เจ้าได้เทศนาไปในธรรมตะกี้ก็คงจะฟังเข้าใจเพราะว่าบ่ได้เบวยเน้นเนื้อคือท่านทั้งหลายได้รับฟังก็คงบ่ต้องได้สรุปนักวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงหิปันมาหาปันได้เงินคำเครื่องใจแก้วแหวนเสียนสิงเครื่องงาอลังการไหลมาเทมากาแม่นขายหมานอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันจุผู้จุคนจุตนจุองเนออายุวันโนสุขังตำนานโบราณกาลนานมีวัดวังสิงห์คำอำเภอเมืองเชียงใหม่แห่งนี้และนาญาติโยมน้องพี่สามัคคีรวมทานร่วมทุนวัดวังสิงห์คำรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิตศรีลาภรเทศสอนให้พรเกื้อกูลเจ้าคณะตำบลป่าแดดหน่อเนื้อนาบุญเจริญพรญาติโยมคุณร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงห์คำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาหน้าวัดสุขใจเชิญร่วมบุญสงน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอข่าวที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ประเทศไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำอาเซียนในปี 2562 ขณะที่นายกรัฐมนตรีเชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับผู้ร่วมประชุมนายกรัฐมนตรีชูนโยบายไทยนิยมยั่งยืนเป็นกลไกขับเคลื่อนประเทศและแก้ไขปัญหาความยากจนสหรัฐอาจทำข้อตกลงกับเกาหลีใต้เรื่องการขึ้นกำแพงภาษีเหล็กในสัปดาห์หน้ากีฬาเยาวชนแห่งชาติน่านเกมส์ก็สู่ครึ่งทางของการแข่งขันนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครยังคงทำผลงานดีเยี่ยมนำห่างจากผู้แข่งขันทุกจังหวัดต่อไปติดตามรับฟังรายละเอียดของข่าวค่ะนายกรัฐมนตรีเชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมผู้นำอาเซียนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปี 2562 พร้อมทั้งแสดงความยินดีที่คนไทยได้รับการสนับสนุนจาก WTO ให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์กรระงับข้อพิพาท
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวผ่านรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนว่าในปีหน้าไทยจะรับหน้าที่เป็นประธานอาเซียนรวมถึงในปี 2565 ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกซึ่งรัฐบาลอยู่ระหว่างเตรียมการจัดประชุมให้ออกมาดีที่สุดเพราะโอกาสนี้จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและบทบาทของไทยในการเป็นผู้นำด้านต่างๆโดยรัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการระดับชาติเพื่อเตรียมการจัดประชุมทั้ง2การประชุมแล้วขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้นานาประเทศที่จะเดินทางมาประชุมที่ประเทศไทยเห็นถึงความน่าอยู่และความเป็นเอกลักษณ์ของไทยผมก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีร่วมกันเพื่อแสดงเห็นความน่าอยู่ความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเราร่วมกันด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเป็นพิเศษถึงแม้ว่าการประชุมเอเปกจะปี2565ก็ตามนะครับใครเป็นรัฐบาลก็ตามเราคงต้องมีการเตรียมการจากบัดนี้นะครับสำหรับเรื่องความไว้วางใจของนานาชาติยังมีเรื่องที่น่ายินดีคือกรณีที่นางสาวสุนันทากังวานกุลกิจเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกหรือ WTO และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกได้รับการสนับสนุนจากสมาชิก WTO 164 ประเทศให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์กรระงับข้อพิพาทซึ่งเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่นี้นับตั้งแต่มีการก่อตั้ง WTO เพชรไทยเกิดโชติรายงานผลการประชุมรัฐมนตรี WTO ไม่เป็นทางการย้ำให้ความสำคัญระบบการค้าพหุภาคีและเร่งผลักดันให้การเจรจา WTO มีความคืบหน้าเพื่อลดปัญหาและอุปสรรคทางการค้านายสกลวรัญยูวัฒนาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงผลการประชุมรัฐมนตรีองค์การการค้าโลก WTO อย่างไม่เป็นทางการระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มีนาคม 2561 ณ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดียว่าเป็นการหารือกับรัฐมนตรีการค้าและผู้แทนระดับสูงจากประเทศสมาชิกองค์การการค้าโลกหรือ WTO กว่า 50 ประเทศในการประชุมครั้งนี้สมาชิกต่างเห็นพ้องที่จะสนับสนุนระบบกฎเกณฑ์การค้าโลกและลดอุปสรรคทางการค้าพร้อมขับเคลื่อนการค้าระหว่างประเทศให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและต่อต้านการใช้มาตรการปกป้องทางการค้าซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อระบบการค้าโลกนอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นพ้องให้สมาชิกเร่งจัดทำความตกลงเรื่องการอุดหนุนประมงให้แล้วเสร็จภายในการประชุมรัฐมนตรี WTO ครั้งที่ 12 ที่กำหนดจัดในปี 2562 รวมทั้งเห็นว่าการเจรจาภายใต้ WTO ยังมีบางประเด็นที่ติดขัดกระทรวงพาณิชย์ดึงเอกชนช่วยรับซื้อผลไม้ฤดูกาลปี 2561 ปริมาณ 330,000 ตันมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาทนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวภายหลังเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการรับซื้อผลไม้ฤดูกาลผลิตปี 2561 ระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ผู้ส่งออกและตลาดกลางสินค้าเกษตรในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในว่าได้ลงนามความร่วมมือกับห้างสรรพสินค้ารายใหญ่เช่นท็อปมาร์เก็ตเดอะมอลล์บิ๊กซีโลตัสและแมคโครเพื่อรับซื้อผลไม้ฤดูกาลผลิตปี 2561 ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปปริมาณ 330,000 ตันอาทิทุเรียนมังคุดมะม่วงและเงาะมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาทซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากภายใต้ยุทธศาสตร์ประเทศไทยจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านการค้าผลไม้เมืองร้อนของโลกโดยใช้กลไกตลาดเป็นตัวผลักดันเพื่อยกระดับคุณภาพผลไม้ให้มีคุณภาพเกิดการเชื่อมโยงผลผลิตให้ออกสู่ตลาดเพิ่มช่องทางการขายซึ่งจะทำให้ผลไม้ที่มีมาตรฐานราคาดีขึ้นและสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรและกลุ่มสหกรณ์ว่าจะมีตลาดมารองรับนายกรัฐมนตรีระบุรัฐบาลกำลังสร้างสถาปัตยกรรมในการแก้ปัญหาความยากจนของไทยที่เรียกว่าไทยนิยมยั่งยืนชูให้เป็นกลจักรขับเคลื่อนประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมรับฟังปัญหาต่างๆทั้งความต้องการและปัญหาของประชาชนในพื้นที่เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีรายได้น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 76 โดยมีหลักการบริหารโครงการไทยนิยมยั่งยืนที่สำคัญคือการบริหาร2ทางทั้งจากบนลงล่างและจากล่างขึ้นบนให้การพัฒนาไทยนิยมยั่งยืนเป็นกลจักรขับเคลื่อนประเทศโดยมีประชาชนเป็นแกนกลางและการระเบิดจากข้างในเพื่อให้เข้มแข็งด้วยตนเอง
ประเด็นปัญหาและข้อเสนอเหล่านั้นก็จะถูกบรรจุไว้ในโครงการไทยนิยมยั่งยืนซึ่งจะเป็นกลไกระดับล่างดูแลและติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดต่อไปปรับให้ตรงกันนะครับโดยการรับฟังปัญหาจากพื้นที่นอกจากนี้การพัฒนาไทยนิยมยั่งยืนนั้นจะเป็นกลจักรขับเคลื่อนประเทศโดยมีประชาชนเป็นแกนกลางเข้มแข็งด้วยตัวเองแทนการขับเคลื่อนประเทศด้วยนโยบายทางการเมืองแล้วก็มีตัวแทนในพื้นที่การกระจายรายได้การสร้างนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาดังนั้นคนไทยทุกคนนั้นต้องช่วยกันก็อยากให้เข้าใจว่ารัฐบาลกำลังสร้างสถาปัตยกรรมในการแก้ปัญหาความยากจนของไทยเองที่เรียกว่าไทยนิยมยั่งยืนทั้งนี้นายกรัฐมนตรีย้ำถึงโครงการไทยนิยมยั่งยืนว่าขอให้ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกับคณะทำงานในแต่ละพื้นที่ของตนเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์ภายใต้หลักคิดการสร้างกลไกประชารัฐในการช่วยกันทำงานพัฒนาบ้านเมืองประเทศชาติตอบสนองตรงความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่โดยเร็วนพศรแก้วคำรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบแนวทางบริหารงานด้านการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพด้านกรมพัฒนาที่ดินเร่งดำเนินโครงการไทยนิยมยั่งยืนผ่าน3กิจกรรมการอนุรักษ์ดินและน้ำเน้นสร้างรายได้และความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นให้แก่เกษตรกรนายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวิวัฒน์สัญญกรรมธรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานการตลาดนำการผลิตและโครงการไทยนิยมยั่งยืนของกรมพัฒนาที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงการมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยเฉพาะการบริหารงานด้านการเกษตรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดการบูรณาการทำงานร่วมกันทางด้านข้อมูลการผลิตการตลาดเพื่อให้เศรษฐกิจฐานรากเกิดความเข้มแข็งเพื่อพัฒนาภาคเกษตรกรรมของไทยสู่การเป็นภาคเกษตรชั้นนำของโลกโดยใช้การตลาดนำการผลิตและให้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรเป็นไปอย่างมีเสถียรภาพทางด้านราคาและการตลาดการดำเนินงานตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนเนี่ยวันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเน้นย้ำอันหนึ่งคือเรื่องโครงการฝายชะลอน้ำขนาดเล็กประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต้องเข้ามีส่วนร่วมตั้งแต่การกำหนดพื้นที่ดำเนินการระหว่างดำเนินการและเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มีการแต่งตั้งประชาชนเป็นกรรมการตรวจรับร่วมกับภาคราชการด้วยนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่กำลังเป็นกระแสสังคมลงวันที่23มีนาคม2561เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเกิดความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวโดยเร่งด่วนซึ่งกรรมการชุดดังกล่าวมีนายสุรพงษ์เจียสกุลรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานคณะกรรมการและมีผู้อำนวยการกองคลังผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้แทนสัตวแพทยสภาเป็นกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวให้เสร็จสิ้นภายใน30วันโดยให้ตรวจสอบประเด็นที่มีการกล่าวหา4ประเด็นได้แก่กรณีครอบครัวข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค้าขายวัคซีนปลอมให้กรมปศุสัตว์เป็นเวลาหลาย10ปีกรณีที่มีการนำวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพไปฉีดให้สัตว์การตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและในส่วนของผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้จะได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหรือมีการแจ้งเบาะแสว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมาให้รายละเอียดเพื่อให้ได้ข้อสรุปข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนต่อไปนฤนาถแข็งขันรายงานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงและหล่อองค์พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกชฤทธิ์พุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวาคม2554จะเป็นประธานในพิธีบวงสรวงและหล่อองค์พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาครั้งปฐมฤกษ์ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีซึ่งจะเริ่มพิธีในวันนี้เวลา 8 นาฬิกาโดยพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตามีขนาดหน้าตักกว้าง29เมตรสูง45เมตรหรือมีความสูงเท่ากับตึก15ชั้นทำด้วยนินรัตนะทั้งองค์คาดว่าจะหล่อองค์พระและตกแต่งแล้วเสร็จในปี2563ท่านนี้จะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมถวายพระราชกุศลโดยสามารถบริจาคได้ที่ประธานการจัดสร้างสำนักงานจังหวัดของกระทรวงมหาดไทยในจังหวัดต่างๆหรือโอนเข้าบัญชีวัดเทพประธานหรือสถานทูตไทยในประเทศต่างๆทั่วโลกหรือที่ร้าน7-Eleven ทุกสาขา
สำหรับการปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อวานนี้จำนวน4หน่วยปฏิบัติการดังนี้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่บินปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อเวลา 12:20 นาทีโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำปางทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปางและอำเภอสามเงาจังหวัดตากหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลกบินปฏิบัติการฝนหลวงเวลา 13:02 นาทีโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดตากทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอวังเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดตากหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรีบินปฏิบัติการฝนหลวงเวลา 9:45 นาทีโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักให้เขื่อนและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนศรีนครินทร์และพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณและเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บินปฏิบัติการฝนหลวงเวลา 13:45 นาทีโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักให้กับพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนปานบุรีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนปานบุรีต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้แก้ไขกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบันจากแต่เดิมการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อให้ผู้ต้องหามีโอกาสต่อสู้คดีนั้นหากเป็นผู้ต้องหาที่มีโทษจำคุก5 ปีขึ้นไปจะต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์เป็นประกันซึ่งสร้างความลำบากให้แก่ผู้ต้องหาที่มีรายได้น้อยและได้โอกาสอีกทั้งโทษจำคุก5 ปีเป็นโทษในระดับทั่วไปไม่ได้รุนแรงมากนักจึงได้ขยายเป็นผู้ต้องหาที่มีโทษจำคุกตั้งแต่10 ปีขึ้นไปจึงจะบังคับให้ต้องเรียกหลักประกันในการปล่อยตัวชั่วคราวนอกจากนี้ยังให้อำนาจแก่ศาลออกคำสั่งไม่รับฟ้องได้หากเห็นว่าการฟ้องคดีมีเจตนาไม่สุจริตต้องการกลั่นแกล้งเอาเปรียบจำเลยโดยสำนักงานศาลยุติธรรมจะไปจัดทำรายละเอียดให้รัดกุมและมีความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายต่อไปครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีชีวิตมนุษย์มีสุขมีทุกข์ดีใจเสียใจผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวันสงบนิ่งแล้วย้อนมองตัวเองวันนี้วันพระน้อมนำธรรมะสู่ชีวิตเตือนสติคนไทยทั้งชาติสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชกว่า90 ปีที่ข้าราชการพลเรือนร่วมกันกับเครื่องประเทศเราจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเต็มความสามารถเราจะยึดถือผลประโยชน์ของทางราชการมากกว่าส่วนตนเราจะเสียสละและอุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชน1 เมษายนวันข้าราชการพลเรือน7:15 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าววันนี้ว่าข้อตกลงกับเกาหลีใต้เพื่อแก้ปัญหาความแตกต่างระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้เรื่องการขึ้นกำแพงภาษีเหล็กและอลูมิเนียมอาจมีการประกาศในสัปดาห์หน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงที่เรียกว่าโครัสระหว่างกันทางนี้คณะบริหารของนายทรัมป์ได้ประชุมกันเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเพื่อมีการเจรจาเกี่ยวกับสนธิสัญญาอีกครั้งซึ่งสหรัฐกล่าวว่าข้อตกลงเมื่อปี 2555 ไม่มีความสมดุลเนื่องจากสหรัฐขาดดุลการค้านับตั้งแต่มีการลงนามข้อตกลงระหว่างกันนายทรัมป์กล่าวว่าข้อตกลงดังกล่าวสร้างปัญหาต่อสหรัฐด้านนายวิลเลอร์บรอสรัฐมนตรีการค้ากล่าวว่าสหรัฐและเกาหลีใต้ได้บรรลุข้อตกลงเรื่องกำแพงภาษีเหล็กและอลูมิเนียมที่สหรัฐบังคับใช้เมื่อเร็วๆนี้แล้วสหรัฐยกระดับการข่มขู่ที่จะออกจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสหรัฐกล่าวเตือนเมื่อวานนี้ว่ากำลังจะหมดความอดทนและข่มขู่ที่ออกจากการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ UNHRC หลัง UNHRC มีมติห้ามประกาศในการประณามอิสราเอล
นางนิกกี้ฮาลีทูตสหรัฐกล่าวในแถลงการณ์ว่า UNHRC มีอคติต่ออิสราเอลและกล่าวว่า UNHRC ได้ยอมรับเพียง3มติที่เป็นเป้าหมายที่มีเป้าหมายเป็นเกาหลีเหนืออิหร่านและซีเรียนางนิกกี้ยังกล่าวด้วยว่า UNHRC คุกคามอิสราเอลอย่างเลวร้ายกว่าเกาหลีเหนืออิหร่านและซีเรียและว่าความอดทนของสหรัฐมีขีดจำกัดการกระทำดังกล่าวมีความชัดเจนว่า UNHRC ปราศจากความน่าเชื่อถือด้านสิทธิมนุษยชนนางฮาลีได้กล่าวย้ำเตือนว่าสหรัฐพร้อมที่จะเดินออกจาก UNHRC ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2549 และมีสมาชิก 47 ประเทศเพื่อสนับสนุนและปกป้องสิทธิมนุษยชนทั่วโลกประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครองกล่าวว่าประชาชน3คนเสียชีวิตและ16คนได้รับบาดเจ็บในจำนวนนี้2คนมีอาการสาหัสหลังชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นสมาชิกกลุ่ม IS ก่อเหตุกราดยิงในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสเมื่อวานนี้นายมาครงกล่าวทางสถานีโทรทัศน์หลังเกิดเหตุกราดยิงในเมืองคาคาซอนและทริบิสว่าตำรวจซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุจับคนร้ายที่เป็นหญิงคนร้ายได้จับหญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกันกำลังต่อสู้เพื่อช่วยเหลือเธอและว่าผู้บาดเจ็บสาหัสอีกคนหนึ่งเป็นคนขับรถของมือปืนที่ปล้นรถมาก่อเหตุซึ่งผู้โดยสารของรถยนต์คันดังกล่าวเสียชีวิตนายมาครงยังกล่าวว่าฝรั่งเศสกำลังเผชิญการโจมตีการก่อการร้ายด้านนายเจอราร์ดคอลอมรัฐมนตรีมหาดไทยกล่าวว่ามือปืนชื่อนายราดูเน่รัดคิมซึ่งแหล่งข่าวกล่าวว่าเป็นชาวโมร็อกโกถูกจับตามองเนื่องจากต้องสงสัยเป็นสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรงแต่ถูกระบุว่าไม่เป็นอันตรายทั้งนี้ฝรั่งเศสยังคงอยู่ในช่วงการเตือนภัยระดับสูงหลังเกิดเหตุกลุ่มจิฮัดโจมตีหลายครั้งซึ่งทำให้ประชาชนเสียชีวิตกว่า240คนตั้งแต่ปี 2558ศาลสูงสุดกล่าวว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนแคว้นกาตาลุญญา5คนซึ่งรวมถึงนายจอร์ดีทูรูผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้ศาลที่ควบคุมตัวในคามฟอร์คาเดลอดีตประธานรัฐสภาแคว้นกาตาลุญญาและอดีตรัฐมนตรีของแคว้นอีก3คนพร้อมด้วยนายทูรูซึ่งจะไม่สามารถเข้าร่วมการอภิปรายเพื่อส่งเขาเข้าชิงตำแหน่งผู้นำแคว้นในวันนี้ได้ศาลสูงสุดกล่าววันนี้ว่ากลุ่มแบ่งแยกแคว้นกาตาลุญญา13คนจะถูกดำเนินคดีรวมทั้งอดีตประธานาธิบดีกาเลสปุยเดมองที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งการควบคุมตัวล่าสุดนี้อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดครั้งใหม่ในแคว้นกาตาลุญญาซึ่งกลุ่มเคลื่อนไหวสนับสนุนการประกาศตัวเป็นเอกราชของแคว้นกาตาลุญญาได้เรียกร้องให้ผู้สนับสนุนออกมาประท้วงเมื่อคืนวันนี้ต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดน่านผู้สื่อข่าวมีรายงานครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติน่านเกมเข้าสู่ครึ่งทางของการชิงชัยนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครทำผลงานทิ้งห่างเทเบิลเทนนิสนักปิงปองของกรุงเทพมหานครเหมาหมด4เหรียญทองจากทีมเยาวชนหญิงล้มแชมป์เก่าระนอง3-2คู่ทีมเยาวชนชายชนะสุพรรณบุรีขาดลอย3-0คู่ทีมยุวชนชายชนะราชบุรีและทีมยุวชนหญิงกรุงเทพป้องกันแชมป์ชนะพิจิตรแบดมินตันทีมชายเป็นการรีแมตช์คู่ชิงครั้งที่แล้วและผลออกมาแบบเดิมกรุงเทพมหานครชนะนนทบุรี3-1คู่ได้แชมป์สมัยที่4ติดต่อกันเช่นเดียวกับทีมหญิงนักตบสาวเบืองหลวงย้ำแค้นชนะนนทบุรี3-0คู่คว้าแชมป์สมัยที่8ติดต่อกันฟันดาบที่โรงเรียนศรีน่านนักดาบจากสมุทรปราการได้2เหรียญทองจากดาบเอเป้บุคคลชายคู่ชิงมนัสวีดีจริงชนะชินภัทรเฉลิมชเนนของนครสวรรค์15-13และฟอยบุคคลหญิงชนานุชพัฒน์ชินนักเกิดโชคยุวชนทีมชาติชนะสัสิพัฒน์ดวงพัตราของกรุงเทพมหานคร15-11คะแนนโดยในวันนี้น่านเกมชิงอีก84เหรียญทองพงษ์เกษมสมสุขรายงานจากจังหวัดน่านกอล์ฟในรายการ All Thailand Golf Tour Sing Master ชิงเงินรางวัล5ล้านบาทที่สนามกอล์ฟในจังหวัดเชียงรายจบวันที่2ประหยัดมากแสงทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด11อันเดอร์พาร์ขึ้นเป็นผู้นำส่วนแชมป์เก่าพานุพลพิทยรัตน์มีอยู่6อันเดอร์พาร์อยู่ในอันดับที่3ร่วมกับปิยะสว่างอรุณพรภายหลังการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันแบดมินตันประเภททีมชิงแชมป์โลกทีมชายโทมัสคัพและทีมหญิงอูบะคัพที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 20-27 พฤษภาคมเล็กซี่มินากิหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักแบดมินตันทีมชาติไทยชาวอินโดนีเซียให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าสำหรับทีมหญิงมีความมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม
และมีโอกาสที่จะทำได้ตามเป้าหมายที่ทางสมาคมวางไว้คือได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งจากการแข่งขันรายการนี้ส่วนทีมชายมีความเชื่อมั่นในนักกีฬาทุกคนว่าจะเล่นอย่างเต็มที่และการเก็บตัวฝึกซ้อมในขณะนี้ได้เพิ่มเทคนิคบางอย่างให้นักกีฬาสำหรับการแข่งขันในประเภททีมผู้ช่วยศาสตราจารย์พลเอกเสรีพุกมานที่ปรึกษาโครงการทุนผู้มีความสามารถพิเศษทางการกีฬาและที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นประธานในพิธีมอบเงินทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาของทางสถาบันที่ได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่45ราชมงคลธัญบุรีเกมส์โดยนักกีฬาของมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้มา7เหรียญทอง7เหรียญเงิน14เหรียญทองแดงอยู่อันดับที่10จาก114สถาบันและเป็นอันดับที่5ของมหาวิทยาลัยเอกชนโดยมอบทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาทั้งหมดประมาณ1ล้านบาทสมภพจันทร์ฝากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรายงานครับต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางบริเวณชายฝั่งของภาคตะวันออกส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลดลงส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากและเชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 9:04 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง98เซนติเมตรและเวลา 23:56 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง85เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 4:11 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง32เซนติเมตรและเวลา 17:45 น.ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง52เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:37 น.กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:29 น.และช่วงนี้เชิญรับฟัง1นาทีกับกปทครับการขับรถบนทางโค้งนั้นมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าเส้นทางปกตินะคะเพื่อรักษาการทรงตัวของรถผู้ขับขี่ควรจะลดความเร็วก่อนที่จะเข้าโค้งโดยเฉพาะโค้งหักศอกต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษพอถึงกึ่งกลางโค้งจึงค่อยเร่งความเร็วแล้วก็ขับต่อไปจนกระทั่งพ้นจากทางโค้งทั้งในขณะที่กำลังขับผ่านทางโค้งควรหลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกอย่างรุนแรงเพราะจะเกิดอาการฝืนโค้งห้ามปลดเกียร์ว่างหรือว่าเหยียบคลัตช์ระหว่างการเข้าโค้งเพราะรถจะเกิดแรงเหวี่ยงให้หลุดออกจากโค้งที่สำคัญควรเลี่ยงการแซงรถคันอื่นบริเวณทางโค้งเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุชนกับรถที่วิ่งสวนมาหรืออาจเกิดการลื่นถลายของรถทำให้หลุดออกนอกเส้นทางได้โดยง่ายทางที่ปลอดภัยไม่ควรขับรถบนเส้นทางที่มีทางโค้งมากๆขณะที่ผู้ขับขี่นั้นไม่ชำนาญเส้นทางเพราะความไม่มั่นใจในเส้นทางก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดความลังเลและอาจตัดสินใจผิดพลาดจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เช่นกันค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
พาณิชย์ใกล้ชิดประชาชนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าและบริการจากประเทศไทยมากขึ้นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP กระทรวงพาณิชย์ได้จัดทำตราสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark หรือ T-Mark ให้กับผู้ประกอบการที่มีการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานที่ทั่วโลกสามารถให้ความไว้วางใจได้มีขั้นตอนการผลิตที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีการดำเนินงานตามมาตรฐานแรงงานไทยและมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของการส่งออกสินค้าและบริการไทยทั้งในด้านปริมาณและมูลค่าทั้งนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2555 ถึงเดือนตุลาคม 2560 มีผู้ได้รับใบรับรองตราสัญลักษณ์ T-Mark แล้วรวมทั้งสิ้น 766 บริษัทโดย T-Mark จะมีการเปิดรับสมัครปีละ 3 ครั้งในทุกๆ 3 เดือนคือช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนและเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมทั้งนี้ผู้ที่ได้รับตราสัญลักษณ์ T-Mark แล้วต้องทำการต่ออายุทุก 3 ปีด้วยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP โทรสายตรง 1169รู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอสำนวนไม่ดูตาม้าตาเรือตาคือตาตารางบนกระดาษหมากรุกมี64ตาม้าและเรือเป็นตัวหมากรุกม้าเป็นตัวหมากรุกที่เดินหักมุมไป3ตาส่วนเรือเป็นตัวหมากรุกที่เดินตามยาวได้ตลอดกระดานทั้งม้าและเรือมีลักษณะการเดินเป็นพิเศษทำให้ระวังยากไม่ดูตาม้าตาเรือคือไม่ระมัดระวังไม่ดูตาที่ม้าหรือเรือของอีกฝ่ายหนึ่งจะเดินมาได้อาจจะต้องถูกม้าหรือเรือกินทำให้เสียตัวหมากรุกไปเมื่อนำมาใช้เป็นสำนวนไม่ดูตาม้าตาเรือหมายความว่าสะเพร่าไม่ระมัดระวังเช่นเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเตะถังใส่น้ำกระชอกเลอะพื้นหมดแล้วเขาเดินตรงไปหาเพื่อนที่อยู่มุมห้องโดยไม่ดูตาม้าตาเรือว่าเพื่อนกำลังพูดคุยอยู่กับใครผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royn.go.th สำหรับในช่วงที่2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเรื่องภาพรวมจากการลงพื้นที่ติดตามโครงการสำคัญในจังหวัดหนองบัวลำพูของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะถ้ารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะเป็นประเทศชาติปฏิบัติหลักธรรมของเมตตากรุณาอยู่ร่วมกันอย่างน่าเอ็นดูอย่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างมีคุณธรรมชาตินั้นก็จะอยู่ไม่มีพลังใดที่จะมาสู้พลังคุณธรรมโดยเฉพาะของเมตตากรุณาพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรสมภพจันทร์ฟักบรรณาธิการข่าวมุทิตาอิทธิผลและพิญโยรุ่งสมัยอ่านสำนักงานกสทช.เชิญชวนประชาชนตรวจสอบสิทธิ์และใช้สิทธิ์รับกล่องดิจิทัลทีวีมูลค่า690 บาทวันนี้เพียงนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทไอดีที่มีเลข13หลักตรวจสอบสิทธิ์แลกกล่องดิจิทัลทีวีหรือเซ็ตท็อปบ็อกซ์มูลค่า690 บาทท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมโทโสโมโหโมหังกำหนดไว้นะสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มส
ติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสวาระของการนำธรรมะเป็นทานแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่กล่าวถึงความสุขความทุกข์ย่อมเป็นสภาวธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นคำสอนดีๆดังนี้ขอเจริญพรผู้ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่ระยะเวลาอันสั้นดั่งกลิ่นวาเป็กไอเป็กที่เราสูดดมทางจมูกความรู้สึกที่นี้หมายถึงความทุกข์ความทุกข์ความสุขความรู้สึกว่าทุกข์ความรู้สึกว่าทุกข์ถ้าความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรามันมีระยะเวลาอันสั้นดั่งกลิ่นวาเป็กไอเป็กที่สูดดมทางจมูกเมื่อเรารู้เช่นนี้เราต้องพิจารณาโดยใช้หลักธรรมะก็คือความอดทนไปควบคุมความทุกข์ไปควบคุมความสุขที่เรารู้สึกว่าทุกข์รู้สึกว่าสุขถ้าเราใช้ความอดทนกำหนดควบคุมความทุกข์และความสุขได้สภาวะจิตเราตัวตนเราก็จะอยู่เหนือความสุขความทุกข์ชีวิตเราก็จะไม่มีทุกข์ชีวิตเราก็จะไม่มีสุขเพราะฉะนั้นเราต้องนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาพิจารณาจงเกิดปัญญาแล้วเราจะพิจารณาว่าสุขมันเปลี่ยนแปลงทุกข์มันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกว่าทุกข์ความรู้สึกว่าสุขมันเป็นอนิจจังหมายถึงมันเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงเมื่อเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดเราจะต้องอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงเราจะอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงได้เราจะเป็นต้องบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยพระวิปัสสนากรรมฐานพระวิปัสสนากรรมฐานจะยกระดับจิตเราให้เกิดปัญญาเมื่อจิตเรามีปัญญาจิตเราก็จะอยู่เหนือความสุขความทุกข์และความสุขไม่สามารถทำให้เราสะเทือนและหวั่นไหวได้มนุษย์จำนวนมากมีความรู้สึกเกินความจำเป็นจึงเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อการดำเนินชีวิตวันหนึ่งหงุดหงิดไม่รู้กี่ร้อยครั้งวันหนึ่งดีใจไม่รู้กี่ร้อยครั้งดีใจเสียใจความรู้สึกเหล่านี้มันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงมันครอบงำดวงจิตใจเราตลอดเวลาเพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาเราไม่ได้เจริญจิตภาวนาเราจะขาดปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างปัญญาทำลายอารมณ์ความรู้สึกของเราก็ล่าเรามีปัญญาแล้วเราจะเข้าถึงอารมณ์จิตใจของเราถ้าเราเข้าถึงจิตใจของเราแล้วเราก็จะเกิดปัญญาญาณปัญญาเมื่อปัญญามันเกิดแล้วความสุขก็จะไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้ความทุกข์ก็ไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้เมื่อความทุกข์ไม่สามารถครอบงำจิตใจความสุขไม่สามารถครอบงำจิตใจเวลาเราจะคิดจะพูดจะกระทำการใดๆมันก็ง่ายมันสะดวกมีทรัพย์มีสมบัติจะทำการใดๆชนะสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายความสุขความทุกข์เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อการพัฒนาชีวิตของเราความสุขความทุกข์มันทำลายคุณภาพชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราต้องเกิดมาแล้วเราต้องทำลายความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นสุขมันก็เปลี่ยนแปลงทุกข์มันก็เปลี่ยนแปลงสุขมันก็เป็นกิเลสทุกข์มันก็เป็นกิเลสสุขมันก็เป็นอนิจจังทุกข์มันก็เป็นอนิจจังเมื่อเราเข้าใจที่นี้เราต้องอยู่เหนืออนิจจังเราต้องอยู่เหนืออนิจจังหรือเราต้องอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงหรือเราต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงขอเจริญพรก็เป็นเสียงจากท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์
ท่านได้มีธรรมะเมตตากล่าวเรื่องของความทุกข์ความทุกข์เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกข์ทนอยู่ไม่ได้อนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้นะครับท่านก็ถือว่าเป็นประธานสงฆ์ในการดูแลเด็กผู้ด้อยโอกาส770ชีวิตในปี2561ทั้งหญิงทั้งชายที่วัดดอนจันทร์ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากศรัทธาประชาชนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอุปถัมภ์อุปการะเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้า34ปีนะครับท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบุญบารมีทางวัดดอนจันทร์เราไม่ได้รับงบประมาณจากแผ่นดินเข้ามาสนับสนุนแต่ได้รับทุนคือศรัทธาของพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเลี้ยงอุปการะเด็กจากปีแรกจนถึงปีนี้เป็นปีที่34ด้วยความเมตตาอุปถัมภ์นะครับสร้างคนสร้างชาติสร้างพัฒนาจิตใจของเยาวชนวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าขอให้ท่านได้บุญได้กุศลสุขกายทุกใจโดยทั่วหน้ากันเกี่ยวกับเนี่ยทำศาลากลิวิจาสูตรมาคือเนี่ยกับเป็นเรียกว่าเป็นธรรมที่เราจะเอามาสืบชะตาของเราแล้วชะตาจะดีหรือบดีนั้นมันก็อยู่ที่เนี่ยตัวของเราแล้วเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเรื่องเกี่ยวกับสืบชะตานี่นะมันเมื่อเราเนี่ยพยายามที่จะละนิวรณธรรมเนี่ยนิวรณธรรมเนี่ยคือธรรมเป็นเครื่องกั้นเนี่ยบรรลุความดีเรียกว่านิวรณธรรมมีอยู่เนี่ย5อย่างกามฉันทะพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้นเรียกกามฉันท์2ปองร้ายผู้อื่นเรียกพยาบาท3ความที่จิตหดหู่และเคิมเรียกว่าทินมิทธะอันนี้ทินมิทธะเนี่ยนิวรณ์เนี่ย5ลังเลบ่ให้ตกลงได้เรียกว่าวิจิกิจฉาอันนี้เรื่องนิวรณ์เนี่ยมันก็เนี่ยถ้าเรานั้นได้เนี่ยถ้าเราสกัดห้ามมันได้เนี่ยคือว่ากามฉันทะเนี่ยพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้นเรียกกามฉันท์เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันจะต้องอาศัยที่ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานพิจารณาร่างกายของเรานะโดยถูกต้องนะมันเป็นอย่างไรนะพิจารณาคือมันรู้ในร่างกายของเราเนี่ยคือมันรู้ก็คือเนี่ยรู้อริยสัจสี่เนี่ยในนี้เพิ่งก็บอกแล้วล่ะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องได้รู้อริยสัจสี่คือรู้ทุกข์รู้เหตุของทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อที่จะปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี่อันนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ในนี้เพิ่นก็บอกว่าเนี่ยละนิวรณธรรมเนี่ยด้วยการที่ว่าข่มไว้เนี่ยหรือว่าด้วยการข่มมันไว้ด้วยการออกจากด้วยการหันที่ถูกต้องแล้วกับพยายามที่จะหลีกออกอันนี้มันก็คือเข้าอยู่ในมรรคมีองค์8นั่นนะคือว่ารีบดำเนินไปตามคนต่างอันนี้เรื่องนี้เราเนี่ยเราพยายามหรือยังหรือว่าเรายังไม่ได้พยายามเนี่ยพยายามที่จะละมันละ
นิวรณธรรมเครื่องกั้นเนี่ยหรือว่าเรายังเนี่ยมีมันควบคุมมันนั้นอยู่เนี่ยนะมันปกคุมเราอยู่เนี่ยนะเรามันกุมรุมเราอยู่เนี่ยอันนี้ถ้าเรามันปล่อยให้มันกุมรุมเราอยู่ตามอารมณ์ของความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันก็ยังเรียกว่ามันก็บอกไปที่ไหนนะมันก็นั่นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วกับยังเมื่อนั้นไปแล้วก็ยังบรรจบดีนะเรื่องธรรมเนี่ยธรรมสลากลิวิจสูตรเนี่ยในสมุขิตานะแห่งเจ้าภิกขุสังฆะแล้วลาธนาขึ้นเทศนาแล้วปูจาด้วยเครื่องภาลนาปณิมอาภรณ์และปูจาเครื่องตานวัตถุหลายประการต่างๆแล้วตั้งตนเฮือซื่อแล้วยอมือขึ้นตั้งกำหม่อมหัวจอมขวนแล้วตั้งหูดาฟังทุกตัวอักขระพยัญชนะอย่าขาดอย่าขาดเป็นว่างเป็นต้นตลับต่อเต้าถึงที่แล้วด้วยจิตใจอันอ่อนละเอียดจิตใจอันอ่อนน้อมด้วยอันเลื่อมใสยินดีแต่ส่วนว่าปุกละผู้นั้นก็บ่ฮอนว่าจักเจ็บร้อนในใจสักอันและก็เหตุธรรมมัตเตศนาแห่งกูตถาคตะอันชื่อว่าสาลากลิวิจาสูตรนะหากรักษาอย่างปุกละผู้นั้นทุกเมื่อและดูลาอนันตะปุกละผู้ใดได้สังวาสสัตถิยายอย่างสาลากลิวิจาสูตรอันนี้ทุกวันยังจิตใจให้ฝังเชื่อแต่ดังอันปุกละผู้นั้นก็บ่ฮอนได้พยาธิอันเจ็บร้อนในปากสักเตื้อและก็เหตุธรรมแห่งกูตถาคตะหากรักษาทุกเมื่อนั้นแหละอนันตะดูลาอนันตะปุกละผู้ใดทะเลนติและได้ขึ้นใจไว้บ่ให้หลงลืมและเอาเป็นที่จางติเปิ้งยังจิตใจก็ให้เลื่อมใสยินดีอยู่ข้าคอยเต้าอยู่ข้าคอยแต่ดังอ่านปุกละผู้นั้นก็บ่ฮอนมีพยาธิเจ็บแสบร้อนในโตนสักเตื้อก็เหตุธรรมกูตถาคตะอันชื่อว่าสาลากลิวิจาสูตรอันนี้หากปิดปักรักษาอย่างปุกละผู้นั้นทุกเมื่อและ ดูแลอนันตะเยจนาอันว่าคนทั้งหลายฟุ้งใดใครสมฤทธิด้วยเข้าของเงินคามจ้างมากค่าโคนมนตีงัวควายแม่นใครจุ่มใครเย็นใค
ไข้โปนจากอุปัตถวะกังวลอนตรายฆ่าศึกศัตรูตั้งมวลแสวงหายังศาลากลิวิจาสูตรอันนี้เฮือได้และเอาสืบจัดตาบ้านจัดตาเมืองและจัดตาเรือนจัดตาวัดวาอารามและจัดตาหัวเวียงจัดตาโคนตั้งหลายและปีและตีเตะพูดจาตามกูลอันน้อยอันใหญ่อันสูงอันต่ำอันสูงอันต่ำนั้นเตะตั้งเครื่องสักกัลละพูดจาให้ถูกอักขระพยัญชนะแล้วลาธนาเจ้าสลมตนเป็นธรรมกติกะมาเทศนาก็ดีสูตรก็ดีศาลากลิวิจารสูตรอันนี้และฟังด้วยสักกัลละสักคาลวะสักกัลละคาลวะอันขบยามแยงแต่ดังอ่านเตจนาว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นก็บอกฮอนว่าจักอ่านใดโทมนัสน้อยใจก็บอกฮอนร้อนไม้สักเตื้อและกดเต้าว่าจักอยู่ดีมีสุขได้โจกลาภภาแปรขาศึกศัตรูอุปัตถวะกังวลอนตรายเสียตังงามมวลและกอดเต้าจักประกอบด้วยกายิกสุขในอิริยาบถตั้งสี่คือว่าเมื่อลุกเมื่อนั่งเมื่อย่างเมื่อเดียวเมื่อหลับเมื่อตื่นก็มีสุขหาทุกข์ก็มีสุขทุกข์ยามหาอนตรายหาอนตรายบทได้และก็นิสันตภละอานิสงส์อันฟังธรรมมเทศนาแห่งพระตถาคตหากรักษาอย่างปุกกละพูดนั้นทุกเมื่อและดูลาอนันตปุกกละทั้งหลายฟุ้งใดได้เรียนเอาด้วยปากด้วยใจก็ดีทาเลติว่าได้ขึ้นใจจำเริญเฮ่มันบ่ลงลืมก็ดีเจสติว่าได้สูตรก็ดีเทติว่าได้กล่าวได้เทศนาแก่ตั้นแล้วบ่มีใจโภคอะไรบ่เอื้อเฟื้อด้วยเครื่องปุจจาสาธุการอันนาต้านหากตั้งเอาไว้สักอ่านเต้ายินดีกับด้วยธรรมอันเป็นอัตถุลโภจักได้อัตถุลโภอัตถุลโภจักได้ก็เป็นอันยากนักอติสุขะอติสักอติ
สุขุมานอ่อนละเอียดยิ่งนักอติคำพีละอันลึกแลบสุขุมานยิ่งนักและมีมโนเจตนาจิตใจอันเลื่อมอาศัยยิ่งอันเลื่อมใสยินดีใจลวดเอาเป็นกรรมฐานภาวนาไปใจตั้งอ่านเมื่อยังตั้งอยู่ด้วยขันธ์ตั้งห้าก็หากก็หาพยาธิโลกาบ่ได้บ่มีอันตรายสักอันและในเมื่อเท่าแก่สลามาถึงก็บ่ถอยกำลังอันบ่ถอยกำลังสักอันในกะละเมื่อจักตายก็มีสติอันตั้งมั่นบ่หลงลืมก็ล่ำเปิงถึงอย่างภาวะสงสารยังพินทิยานอันนายเสียอย่างวัฏสงสารทุกในใจแล้วก็หันยังกุศลบุญอันตนได้กระทำมาจุอันมีสติสันตละนีกับพระวังคะได้ออกพระวังคะได้ถอดวางเสียยังวางเสียอย่างปัญจขันธ์นะปัญจขันธ์ยะอัตตนะธาตุไปเอาปฏิสนธิในอุตตมะขกูลอันประเสริฐยิ่งนักบทได้ไปเกิดในขกูลอันถอยอันย่อมนะสักคาบและในเมื่อวิญญาณวิถีตั้งมั่นแล้วก็บดเดือดร้อนแต่ภวังคจิตอันเอาปฏิสนธิกับพระกำเนิดอันเกิดมาเตียวต่างไปได้30 โยชนะลอดตุกกรรมตุกปายก็บ่อิดบ่อ่อนบ่ร้อนบ่ลำบากมาบ่ลำบากยากใจบ่มีเวทนาสักอันเทวดาหักมารักษาในกัลละทุกเมื่อในกัลละเมื่อวันเมื่อคืนและดูลาอนันตะอันว่าปุกละผู้นั้นจำเริญรักษาขึ้นใจไหวสังวาสสวัสดิญาณได้จำมาเลินเมตตาภาวนาก็ดีแม่นได้ฟังก็ดีได้พุทธจาไหวนบคบยามแยงด้วยปากด้วยใจก็ดีบ่มีนบคบยามแยงด้วยปากด้วยใจก็ดีก็มีพละมากนักและดูลาอนันตะอันส่วนศาลากลิวิจารสูตรอันนี้กูตถาคตก็จักตั้งไว้กับ
ศาสนา5 ปันภวษาบ่ถอยเพื่อให้อำปักรักษายังคนตั้งหลายฝูงหากำลังพญาบทใดนั่นแหละให้รักษาให้รักษายังอุปสกะอุปสิกาฝูงเป็นพุทธอุปถากสังฆอุปถากและให้เขาอยู่สุขสำราญสวดสดีมีลาภผาแป้ข้าศึกศัตรูทั้งมวลให้เขาได้เขาได้อยู่กับตามตานะศีลเมตตาภาวนาไปใจให้ได้ถึงยังนิพพานอันอยู่เป็นสุขบ่รู้เท่าบ่รู้ตายบ่รู้ทุกสักเตื้อนั่นแหละดูลาอนันตะส่วนอันว่าทำสลากลิวิจสูตรอันนี้เพื่อให้รักษาอย่างสัตว์ทั้งหลายทุกตัวและให้มีไมตรีซึ่งการไปมาซึ่งการไปมาหาเวลานุเวนบทใดก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี่แหละนะฮะปาตะสันตสังลักขังกตังภวิสสตินะหะตะสันตสังลักขังกตังภวิสสตินะโสตะสันตสังลักขังกตังภวิสสตินะคานะสันตสังลักขังกตังภวิสสตินะภาวะสันตสังลักขังกตังภวิสสติตัทธะอุตตลังนะภวิสสติอานันนาตะดูลาโนนส่วนว่าปุกละผู้ใดอ่อนน้อมก้อมใจไปตามกระแสแห่งธรรมอันนี้ด้วยสักกะละด้วยสักกะละด้วยสักกาละคบยำแยงแต่ปอได้น้ำตาตกก็ดีคุถกาปิติเกิดเส้นขนธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคนดีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดบอกให้เจ็บให้เป็นแผล
และดูแลอนันตปุกกละผู้ใดมีใจเลื่อมมีใจลิงน้อมเข้ามาติดต่อลอดธรรมกูตถาคตในกาลยามเทศนาก็ดีเมื่อเจ้าหากสูตรก็ดีปอคุถกาปิติเกิดเด็กอันอยู่แต่ต้องแม่อันทะลงกับปะอยู่นั้นก็มีสุขแก่ขาแม่ลูกตลาบต่อเต้าเถิงนิพพานก็เหตุธรรมตถาคตก็ตถาคตอันชื่อว่าสลากลิวิจสูตรนี้หากมารักษาปุกกละผู้นั้นทุกเมื่อและเตปุกกะโลอันว่าปุกกละทั้งหลายก็บ่ฮอนลำบากยากใจสักอาจาติในภาวะจาติอันตนได้ไปเกิดไปเป็นนั่นก็มีและยักโควายักขีวายักขะโปตะโกวายักขะโปติกาวายักขะมหามโตวันนี้ก็ได้เวลาแล้วก็ขออนุโมทนากับคุณสมพรเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธกิจ45พรรษาของพระพุทธองค์นำเล่ามาถึงพรรษาที่เราได้รับรู้รับทราบกันไปแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของการอยู่จำพรรษาที่19จาริกาบรรพตเมืองจาริกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถือว่าการศึกษาการอยู่จำพรรษานั่นนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวที่เราควรจะได้ศึกษาเรียนรู้กันไว้ในเรื่องราวต่างๆก็นำเล่ามาบ้างแล้วจนถึงพระศาสดาได้ตรัสกับพระอานนท์ถึงสันตติมหาอมาตย์แต่งกายด้วยอาภรณ์อันเลิศก็เสด็จมายังสำนักพระศาสดาส่วนบรรดาพวกมิจฉาทิฏฐิชนคิดว่าพระสมณโคดมย่อมดีแต่ปากนะครับเมื่อจะจับผิดพระสมณโคดมด้วยคำพูดเท็จพวกสัมมาทิฏฐิที่เห็นถูกต้องก็คิดว่าน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีอานุภาพมากวันนี้เราทั้งหลายจะได้เห็นอานุภาพแห่งพระพุทธองค์และการบรรลุธรรมของสันตติมหาอมาตย์นะครับก็นำเล่าจนถึงหญิงที่ได้รับพระราชทานมากำลังแสดงการฟ้อนแล้วก็ขับท่ามกลางที่เต้นรำก็ได้ทำการะตายลงด้วยโรคลมพิษเกิดขึ้นในท้องเพราะนางอดอาหารมา7 วันเพื่อรักษาสวดทรงให้งดงามมหาอมาตย์ถูกความโศกอย่างแรงกล้าครอบงำก็คิดแล้วว่าถ้าเว้นจากพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครยังความโศกของเราให้หายได้ก็ไปสู่สำนักพระศาสดาเพื่อถวายบังคมแล้วกราบทูลเรื่องนั้นขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับก็พระศาสดาตรัสว่าอันที่จริงน้ำตาที่ไหลออกจากผู้ที่ร้องไห้ในเวลาที่หญิงนี้ตายมีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4แล้วก็กล่าวว่ากิเลสเครื่องกังวลใจ
เครื่องกังวลใดๆมีอยู่ในเวลาการก่อนเธอจงยังกิเลสเครื่องเศร้าหมองเครื่องกังวลนั้นให้เหือดแห้งไปเครื่องเศร้าหมองเครื่องกังวลจงอย่ามีแก่เธอในภายหลังถ้าเธอไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้าจะเป็นผู้สงบระงับเที่ยวไปในเวลาจบพระคาถาสันตติมหาอมาตย์ก็ได้บรรลุพระอรหันต์พิจารณาอายุสังขารของตนทราบแล้วจึงกราบทูลลานิพพานพระพุทธองค์ทรงทราบวาทะของมหาชนเหล่านั้นเพื่อเรื่องความสงสัยของเหล่ามิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นผิดให้เป็นที่ประจักษ์จึงตรัสว่าเธอจงขึ้นไปยืนบนอากาศสูง7 ชั่วรำตาลแล้วบอกกรรมที่เธอทำแล้วแก่เราสันตติมหาอมาตย์แสดงปาฏิหาริย์ขึ้นไปยืนบนอากาศกราบทูลบุพกรรมในการก่อนของตนแก่พระพุทธองค์นั่งลงบนบัลลังก์กลางอากาศนั้นเข้าเตโชธาตุไฟแล้วนิพพานเปลวไฟเกิดขึ้นในสรีระเผาไหม้จนเหลือแต่เพียงธาตุทั้งหลายดุจดอกมะลิเมื่อพระศาสดาทรงคลี่ผ้าขาวรับธาตุทั้งหลายก็ตกลงบนผ้านั้นพระศาสดาทรงห่อธาตุเหล่านั้นแล้วรับสั่งให้สร้างสถูปไว้ที่ทางใหญ่4 แพร่งด้วยพระประสงค์ว่ามหาชนกราบไหว้แล้วจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญก็ในหลังจากสันตติมหาอมาตย์นิพพานแล้วนะครับท่านผู้ฟังบรรดาภิกษุต่างถามกันว่าในเมื่อสันตติอมาตย์ยังไม่ได้บวชพวกเราควรจะเรียกเธอว่าเป็นสมณะหรือว่าเป็นพราหมณ์พระศาสดาทรงทราบความสงสัยของภิกษุเหล่านั้นก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเรียกสันตติอมาตย์ว่าสมณะก็ควรเรียกว่าพราหมณ์ก็ควรเช่นกันแล้วตรัสถึงบุคคลใดประดับตนด้วยเครื่องอลังการประพฤติตนสม่ำเสมอด้วยกายวาจาใจมีปกติประพฤติประเสริฐบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้สงบบุคคลนั้นย่อมชื่อว่าพราหมณ์ชื่อว่าสมณะชื่อว่าภิกษุเมื่อจบพระคาถาชนทั้งหลายได้บรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้นเป็นจำนวนมากในปลายพรรษานี้ก็มีนางวิสาคงจะเริ่มสร้างมิคารมาตุปราสาทในอุทยานบุพารามก็เป็นส่วนที่จากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จจาริกไปยังกรุงราชคฤห์พรรษาที่20ประทับจำพรรษาณเวรุวันวิหารกรุงราชคฤห์ในพรรษานี้พระอานนท์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพุทธอุปถากประจำซึ่งก่อนหน้านี้แม้ว่าพระอานนท์จะทำหน้าที่อุปถากแต่ก็มิได้ทำประจำพระพุทธองค์ยังมิได้ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปใดให้ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะบางคราวพระนาคสมาระพระนาคิตะพระอุปวานะพระจุนทะพระสาคตะพระราธะพระเมขิยะเปลี่ยนกันรับหน้าที่อุปถากพระพุทธองค์ทรงปรารภว่าบัดนี้เราชราแล้วพวกเธอจงเลือกภิกษุรูปหนึ่งเพื่อเป็นอุปถากประจำของเราพระสารีบุตรได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้นจึงลุกจากอาสนะถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอรับหน้าที่อุปถากพระพุทธองค์ตรัสว่าอย่าเลยสารีบุตรเธออยู่ในทิศใดทิศนั้นไม่ว่างเปล่าจากประโยชน์โอวาทของเธอก็เหมือนโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเธอไม่ต้องอุปถากเราดอกจากนั้นพระสาวกอื่นๆก็ลุกขึ้นกล่าวโดยทำนองเดียวกัน
พระพุทธองค์ทรงห้ามสาวกเหล่านั้นทั้งหมดพระอานนท์รูปเดียวนั่งนิ่งอยู่เหล่าภิกษุจึงกล่าวว่าท่านอานนท์ท่านกราบทูลขอตำแหน่งอุปถากแก่พระพุทธองค์เถิดพระอานนท์จึงกราบทูลขอพร8ประการดังนี้พรที่เป็นข้อห้าม4ประการก็คือจะไม่ประทานจีวรที่พระองค์ทรงได้มาแก่ข้าพระองค์จะไม่ประทานบิณฑบาตแก่ข้าพระองค์จะไม่ประทานให้ข้าพระองค์อยู่ร่วมในพระคันธกุฎีจะไม่ทรงพาข้าพระองค์ไปยังที่รับนิมนต์ไว้พระศาสดาตรัสถามว่าอานนท์เธอเห็นโทษเช่นไรจึงขอพรนั้นพระอานนท์ก็กราบทูลว่าเพราะบางคนอาจคิดว่าเนื่องจากข้าพระองค์ได้รับจีวรได้รับบิณฑบาตได้อยู่ร่วมในกุฏิหรือว่ากุฎีได้ไปสู่ที่นิมนต์พร้อมกับพระองค์จึงยอมรับเป็นอุปถากด้วยหวังในราภสักการะเหล่านั้นพรที่เป็นข้อขอร้อง4ประการคือขอพระองค์เสด็จไปสู่ที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับแทนไว้ขอให้ข้าพระองค์นำอาคันตุกะที่จรมาจากที่ต่างๆเข้าเฝ้าได้ขอให้ข้าพระองค์เข้าเฝ้าเพื่อทูลถามข้อสงสัยได้ทุกเวลาขอทรงแสดงธรรมที่ข้าพระองค์มิได้รับฟังซ้ำอีกพระศาสดาตรัสถามว่าอานนท์เธอเห็นอานิสงส์เช่นไรในคำขอร้องนี้พระอานนท์กราบทูลว่าเราชนผู้มีศรัทธาเมื่อไม่มีโอกาสพบพระองค์ย่อมจะขอร้องให้ข้าพระองค์เป็นผู้รับนิมนต์แทนพระองค์เมื่อข้าพระองค์จะได้ทูลให้พระองค์ทรงทราบในภายหลังหากพระองค์ไม่เสด็จไปชนเหล่านั้นก็จะกล่าวว่าข้าพระองค์อุปถากพระองค์เช่นไรจึงไม่ให้ความอนุเคราะห์ข้าพระองค์แม้ในกิจนิมนต์เช่นนี้สำหรับอาคันตุกะที่จรมาที่ต้องการจะเข้าเฝ้าพระองค์บางครั้งเดินทางมาจากที่ไกลหากไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าย่อมกล่าวว่าพวกเราอุตส่าห์ทิ้งอาชีพการงานเดินทางมาหวังจะได้เฝ้าพระศาสดาแต่ภิกษุผู้อุปถากกลับกีดกันมิให้เข้าเฝ้าก็จะทำให้ศรัทธาของคนเหล่านั้นเสื่อมคลายลงในส่วนของข้าพระองค์ก็เพื่อจะได้ขจัดข้อสงสัยอันอาจเป็นเส้นหนามต่อการปฏิบัติธรรมให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องหากมีผู้ถามว่าพระสูตรนี้ชาดกนี้พระองค์ทรงแสดงหน้าที่ใดมีใจความเช่นไรข้าพระองค์ไม่ทราบชนทั้งหลายก็จะคิดว่าแม้การแสดงธรรมของพระศาสดาผู้อุปถากก็ยังไม่ทราบเหตุใดจึงติดตามพระศาสดาอยู่ได้เป็นเวลานานข้าพระองค์ต้องการที่จะกล่าวธรรมเหล่านั้นแก่ผู้ต้องการทราบอีกจึงขอประทานอนุญาตดังกล่าวพระศาสดาเมื่อทรงรับฟังเหตุผลแล้วจึงประทานพุทธานุญาตพระอานนท์เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อุปถากประจำนับตั้งแต่นั้นมาตราบจนพระพุทธเจ้าปรินิพพานในอดีตกล่าวถึงพุทธทุบบาทการเวลาการก่อนอานนท์เคยเป็นอุปถากของพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเป็นเวลานานได้ถวายทานเป็นนิจตั้งความปรารถนาขอเป็นพุทธอุปถากในอนาคตจนกระทั่งไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตพร้อมศาสดาของเราพระองค์นี้จุติตายจากสวรรค์ลงมาบังเกิดในวังของพระเจ้าสุโกธนะเป็นหนึ่งในสหชาติทั้ง7ของพระศาสดาเหล่าพระประยุรญาติขนานนามว่าอานันทะอานนท์ผลแห่งบารมีที่ได้บำเพ็ญมาก็บรรลุความปรารถนา
ได้เป็นอุปถากประจำของพระศาสดาสมประสงค์หลังจากที่ได้รับตำแหน่งอุปถากประจำแล้วนะครับท่านผู้ฟังพระอานนท์ก็ได้อุปถากพระศาสดาด้วยกิจต่างๆเช่นถวายน้ำสงฆ์ไม้ชำระพระทนฟันนวดพระปิสดางหลังและกวาดพระคันธกุฎีเหล่านี้เป็นต้นยามราตรีก็ถือประทีปดวงใหญ่เดินตรวจตรารอบบริเวณพระคันธกุฎีตลอดยามทั้งสามด้วยเหตุที่ท่านพระอานนท์อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ได้ฟังพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ตนเองและผู้อื่นจึงมีสติทรงจำไว้ไม่พลั้งพลาดมีความเพียรเอาใจใส่ในการสาธยายจึงเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรมนะครับท่านผู้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องท่านพระอานนท์ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย5ประการคือเป็นพหูสูตรมีสติมีคติมีความเพียรและเป็นพุทธอุปถากแล้วตรัสว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุทั้งหลายอานนท์เป็นผู้ประกอบด้วยอัปภูตธรรม4ประการภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเมื่อได้เข้าใกล้อานนท์แล้วย่อมยินดีด้วยการที่ได้พบเห็นอานนท์ด้วยการที่ได้ฟังพระธรรมจากอานนท์ด้วยธรรมที่อานนท์แสดงแล้วด้วยการไม่อิ่มในธรรมที่อานนท์แสดงภิกษุทั้งหลายอภูตธรรมน่าอัศจรรย์4ประการนี้มีพร้อมอยู่ในอานนท์เพราะเหตุนี้เมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้วครั้งพระมหากัสสปะสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกเราสงฆ์จึงเลือกพระอานนท์ให้เป็นผู้วิสัชนาพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกหลังจากออกพรรษาแล้วในพรรษาที่19พระพุทธองค์เสด็จกลับกรุงสาวัตถีนางวิสาขาก็เริ่มสร้างมิคารมาตุปราสาทในอุทยานบุพารามทรงเสด็จจาริกต่อแล้วจำพรรษาที่20ณเวรุวันวิหารรับสั่งให้พระโมคคัลลานะอยู่ช่วยดูแลการก่อสร้างหลังจากออกพรรษาที่20การก่อสร้างคงจะแล้วเสร็จสมบูรณ์พระพุทธองค์เสด็จกลับมายังกรุงสาวัตถีนางวิสาขานิมนต์พระพุทธองค์ประทับที่ปราสาท4 เดือนเพื่อทำการฉลองพระพุทธองค์ทรงประทับจำพรรษาที่21ที่กรุงสาวัตถีบุพารามเป็นอุทยานนอกกรุงสาวัตถีด้านทิศตะวันออกมีมาเป็นหลักฐานเพียงว่าบุพารามเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงใช้เป็นที่พักผ่อนพระอิริยาบถหลังจากเสวยภัตตาหารในเรือนของอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วเป็นประจำครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสให้สามเณรรูปหนึ่งชื่อสุมาณะไปตักน้ำจากสระอโนดาตมาใช้รักษาโรคของพระอนุรุทธะซึ่งอาพาธอยู่ต่อมาหลังจากนางวิสาขาลืมห่อเครื่องประดับมหาราดาประสาทไว้ในพระเชตวันวิหารและทราบว่าพระอานนท์จับต้องห่อเครื่องประดับเนื่องจากพระอานนท์มีหน้าที่เก็บรักษาไว้จนกว่าผู้เป็นเจ้าของจะมารับคืนนางจึงไม่ยอมนำเครื่องประดับนั้นมาใช้อีกด้วยความเคารพนางได้ประกาศขายแต่ไม่มีผู้ใดสามารถจะซื้อได้นางจึงซื้อคืนเองด้วยเงิน9 โกฏแล้วก็นำเงินจำนวนนั้นไปซื้อที่ส่วนหนึ่งของอุทยานบุพารามเพื่อสร้างปราสาทสำหรับเป็นที่พักของสงฆ์ตามคำแนะนำของพระพุทธองค์มิคารมาตุปราสาทนั้นเป็นปราสาทที่นางวิสาขาสร้างถวายด้วยเงินอีกจำนวน9 โกฏขณะอยู่ในระหว่าง
ก่อสร้างพระพุทธองค์ก็ตรัสให้พระโมคคัลลานะและภิกษุอีก500รูปเป็นผู้ให้คำแนะนำลักษณะเป็นปราสาท2 ชั้นมีห้องพำนักชั้นละ500ห้องบนหลังคาปราสาทสร้างที่เก็บน้ำทำด้วยทองคำแท่งจุน้ำได้60 ถังเมื่อปราสาทแล้วเสร็จนางก็ทำการฉลองสิ้นเงินอีก9 โกฏครับก็เป็นเรื่องที่นางวิสาขาสร้างมิคารมาตุปราสาทก็กล่าวระยะเวลาในพรรษาที่5ที่พระพุทธองค์เสด็จไปพัทยานครแคว้นอังคะเพื่อโปรดตระกูลของนางให้ได้บรรลุโสดาบันและโปรดพัทธชิหลานชายเมนทกะเศรษฐีให้บรรลุอรหัตนั้นนางวิสาขาในสมัยนั้นมีอายุเพียง7 ขวบจากนั้นก็มีครอบครัวของนางอันมีธนนชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อนางสุมนาเทวีมารดาผู้เป็นแม่แล้วก็ตัวนางพร้อมเหล่าบริวารก็ย้ายหลักแหล่งมาพำนักณเมืองสาเกตตามพระประสงค์ของพระเจ้าประเสนที่โกศลราชาแห่งแคว้นโกศลต่อมาเมื่อนางมีอายุ16 ปีจึงมีครอบครัวหลังจากนางมีบุตรแล้วขณะไปฟังพระธรรมเทศนาที่พระเชตวันวิหารนางก็ลืมเครื่องประดับมหาราดาปราสาทไว้ในวิหารแสดงว่าอย่างน้อยในเวลานั้นนางคงมีอายุประมาณ21 ปีแล้ว14 ปีให้หลังนะครับท่านผู้ฟังจากวันที่นางบรรลุโสดาบันนางจึงเริ่มก่อสร้างปราสาทก็คาดว่าอยู่ระหว่างพรรษาที่19 ถึง 20นะครับส่วนพุทธกิจสถานที่ประทับจำพรรษาที่21 ถึง 45นั่นนะครับท่านผู้ฟังถ้าเราศึกษากันพรรษาที่1 ถึง 20พระพุทธองค์มิได้ประทับอยู่ณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งเป็นประจำโดยทรงทราบว่าผู้ใดมีอุปนิสัยที่จะบรรลุมรรคผลแม้จะอยู่ในที่แสนไกลทุรกันดารหรือต้องประสบกับอุปสรรคเพียงไรพระองค์ก็จะเสด็จไปเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่บรรดาชนเหล่านั้นให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงพระพุทธกิจของพระพุทธองค์ไม่เลือกบุคคลไม่เลือกเวลาไม่เลือกโอกาสและไม่เลือกสถานที่ดังนั้นระหว่างพรรษาที่21 ถึง 44ประทับอยู่เป็นประจำณกรุงสาวัตถีระหว่างพระเชตวันมหาวิหารและมิคารมาตุปราสาทสลับกันแต่มิได้ระบุว่าพรรษาใดประทับที่พระเชตวันมหาวิหารและพรรษาใดประทับที่มิคารมาตุปราสาทในอุทยานบุพารามหลังจากออกพรรษาแล้วพระพุทธองค์ก็ยังเสด็จจาริกไปยังคามนิคมต่างๆเพื่อโปรดเวนยสัตว์อยู่เช่นเดิมเช่นเสด็จไปยังกรุงโกสัมพีอาตุมาจำปาเวสาลีนารันทาและก็พัทยะและตามชนบทแถบเชิงเขาหิมาลัยครั้นเวลาใกล้เข้าพรรษาเสด็จกลับมาประทับจำพรรษาณกรุงสาวัตถีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเสด็จไปณที่แห่งใดก็ทรงประกอบเวนยสัตว์เหล่านั้นไว้ด้วยศีลสมาธิปัญญาและอริยมรรคมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนั้นมิคารมาตุปราสาทที่วิสาขามหาอุบาสิกาสร้างในอุทยานบุพารามเป็นปราสาท2 ชั้นมี 1,000 ห้องสำหรับเป็นที่ประทับในส่วนของพระพุทธองค์แล้วก็เป็นที่พักของพระเถระพระพุทธองค์จะประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารและมิคารมาตุปราสาทในบุพารามสลับกันหากในพรรษาใดประทับที่พระเชตวันวิหาร
รุ่งเช้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีก็ทรงพักกลางวันที่มิคารมาตุปราสาทหากในพรรษาใดประทับที่มิคารมาตุปราสาทรุ่งเช้าก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีก็ทรงพักกลางวันที่พระเชตวันวิหารเหตุที่พระพุทธองค์ทรงประทับที่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศลนานที่สุดในการบำเพ็ญพระพุทธกิจเพราะสาวัตถีเป็นเมืองสงบสุขเจริญมั่งคั่งภิกษาหารอุดมสมบูรณ์มีไพศาลที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมทั้งยังมีพระราชาพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเคารพนอบน้อมในพระพุทธองค์อย่างไม่มีผู้ใดเสมอมีตระกูลอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเช่นตระกูลของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีตระกูลของวิสาขามหาอุบาสิกาที่คอยใส่ใจดูแลอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์อย่างยอดเยี่ยมตระกูลทั้งสองย่อมไปสู่ที่อุปถากพระตถาคตเจ้าวันละ2 ครั้งเป็นประจำในเรือนของท่านทั้งสองนั้นเตรียมอาสนะไว้เพื่อภิกษุแต่ละแห่งละ 2,000 รูปภิกษุรูปใดปรารถนาปัจจัยใดก็จะเป็นข้าวน้ำหรือเภสัชปัจจัยนั้นจะสำเร็จแก่ภิกษุรูปนั้นสมปรารถนาทุกเวลาเป็นนิจนอกจากนั้นกิจของอุบาสกอุบาสิกาชาวกรุงสาวัตถีก็คือในตอนเช้าจะพากันไปถวายทานหลังภัตตกิจก็จะเตรียมเครื่องสักการะบูชามีดอกไม้ของหอมพร้อมทั้งไทยธรรมมีผ้าเภสัชน้ำปานะเป็นต้นไปสู่พระเชตวันวิหารเพื่อฟังธรรมเป็นประจำชนเหล่านั้นเมื่อฟังพระธรรมเทศนาแล้วได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลมากมายแม้ในเวลาปฐมยามล่วงไปแล้วเราเทวดาก็จะลงมาเฝ้าเพื่อทูลถามปัญหาตลอดจนการบัญญัติสิกขาบทก็จะทรงบัญญัติขณะที่ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถีนี้นะครับก็เป็นเรื่องราววันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดได้นำเรื่องราวการอยู่จำพรรษาของพระพุทธองค์ในพุทธกิจ45 พรรษาให้ท่านได้แบ่งปันได้คิดได้พิจารณาเป็นการเพิ่มพูนปัญญาบารมีของท่านขอให้ท่านสุขกายสุขใจในการศึกษาในการฟังและได้บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาบรรลุอริยมรรคอริยผลแม้ยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลก็ได้หลังจากตายแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์6 ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำเล่าเรื่องของพุทธกิจ45 พรรษาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จำพรรษาในพื้นที่ต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันในคราวครั้งที่ผ่านมาก็นำเสนอกันตั้งแต่พรรษา21จนถึงพรรษา45นะครับก็เป็นเนื้อความให้ท่านได้ศึกษาและทำความเข้าใจกันพระเจ้าประเสนที่โกศลพระราชาของแคว้นโกศลเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความเคารพนับถือในพระพุทธเจ้าอย่างแน่นแฟ้นครั้งหนึ่งเมื่อมาเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เข้ามาหมอบกราบแทบพระบาทพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่ามหาบพิตรมีอะไรหรือจึงแสดงความรักความเคารพตถาคตถึงเพียงนี้พระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันมีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
เลื่อมใสในพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเลื่อมใสในพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปฏิบัติดีแล้วพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ชาวสาวัตถีพระองค์ทรงกระทำให้มหาชนตั้งอยู่ในกุศลธรรมอยู่ในความดีนอกจากนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลได้กราบทูลความเลื่อมใสในพระธรรมเทิดทูนในพระปัญญาอันยอดยิ่งและความรักความเคารพที่มีต่อพระพุทธองค์อีกหลายประการในที่สุดก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยังมีอีกประการหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์หม่อมฉันก็เป็นกษัตริย์พระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เท่ากับอายุของหม่อมฉันด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงมีความรักความเคารพนอบเป็นอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงแสดงอาการฉันมิตรเช่นนี้ตรัสดังนี้แล้วก็กราบทูลลาหลีกไปเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จหลีกไปแล้วไม่นานพระพุทธองค์ก็มีรับสั่งให้หาภิกษุทั้งหลายตรัสว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลพระองค์นี้ตรัสพระธรรมเจดีย์คือพระวาจาเคารพธรรมเธอทั้งหลายจงเรียนธรรมเจดีย์นี้ไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมเจดีย์นี้มีประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์พระเจ้าประเสนที่โกศลเมื่อมีโอกาสก็จะเสด็จมาเฝ้าเนืองเพราะความรักเคารพในพระพุทธองค์ใครจะสนทนาด้วยบางครั้งพระพุทธองค์ทรงให้ความอนุเคราะห์พระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นการส่วนพระองค์เช่นในโทนะปากสูตรกล่าวถึงพระเจ้าประเสนที่โกศลนั้นเสวยจุจึงทรงมีน้ำหนักมากเวลาประทับนั่งก็ไม่สะดวกประทับยืนก็ไม่คล่องแคล่วเมื่อเข้ามาเฝ้า ก็มีอาการอึดอัดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่ามนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะย่อมมีเวทนาเบาบางแก่ช้าและมีอายุยืนพระเจ้าประเสนที่โกศลได้สติได้สุทัศนกุมารพระนัดดาซึ่งตามเสด็จมาด้วยเรียนพระคาถานี้ไว้เวลาที่พระเจ้าประเสนที่โกศลจะเสวยครั้งใดสุทัศนกุมารก็จะกล่าวคาถานี้ทำให้เสวยแต่พอประมาณต่อมาปรากฏว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงมีพระวรกายกระปรี้กระเปร่าคล่องแคล่วขึ้นทรงระลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ตรัสว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุเคราะห์เราด้วยประโยชน์ทั้งสองอย่างคือทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ในปัจจุบันและสัมปรายิกัตถะประโยชน์ในภพหน้าสมัยหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระองค์ทรงปฏิญญาได้หรือไม่ว่าพระองค์ได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามหาบพิตรเมื่อพระองค์ตรัสถามเช่นนี้
ก็จะพึงตอบว่าตถาคตได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมเพราะตถาคตได้ตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยมนั้นด้วยตนเองแล้วพระเจ้าปเสนที่โกศลทูลถามว่าสมณพราหมณ์บางพวกเป็นคณาจารย์เป็นเจ้าลัทธิมีเกียรติมีชื่อเสียงชนส่วนมากยกย่องว่าดีเช่นบุรณกัสสปะมัคคลิโคสารชิตาเกตกัมพลปกุทะกัจจายนะสัญชัยเวรัตบุตรและนิครนนาถบุตรสมณพราหมณ์เหล่านั้นเมื่อถูกข้าพระองค์ถามก็ยังมิกล้าปฏิญญาณตนได้ว่าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณส่วนพระองค์พระโคดมผู้เจริญนั้นยังมีพรรษาอยู่ในวัยหนุ่มและเป็นผู้ใหม่ในบรรพชิตฉะไหนจึงกล้าปฏิญญาได้เล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนมหาบพิตรสิ่งสี่ประการเหล่านี้ไม่ควรดูหมิ่นว่าเล็กน้อยกษัตริย์ไม่ควรดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์งูไม่ควรดูหมิ่นว่าตัวเล็กไฟไม่ควรดูหมิ่นว่ากองเล็กภิกษุไม่ควรดูหมิ่นว่ายังใหม่ต่อเพศบรรพชิตทั้งนี้เพราะเหตุว่ากษัตริย์ได้เสวยราชสมบัติแล้วเมื่อพิโรธย่อมทรงลงพระอาญาอย่างหนักแก่ชายหญิงได้เพราะฉะนั้นผู้ที่รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์งูที่บ้านหรือที่ป่าก็ตามไม่พึงดูหมิ่นว่าเล็กเพราะงูเป็นสัตว์ที่มีพิษพร้อมที่จะฉกกัดทำร้ายชายหญิงผู้เขาผู้โง่เพราะฉะนั้นผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการดูหมิ่นงูนั้นว่าตัวเล็กไฟแม้กองเล็กแต่เมื่อได้เชื้อย่อมลุกเป็นกองใหญ่รามไหม้ชายหญิงผู้เขาผู้โง่ในบางคราวเพราะฉะนั้นผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการดูหมิ่นไฟนั้นว่ากองเล็กภิกษุผู้ใดดูหมิ่นภิกษุผู้ยังใหม่ต่อเพศบรรพชิตแต่สูงด้วยคุณธรรมเดชแห่งศีลของภิกษุย่อมทำความพินาศแก่ผู้นั้นอีกทั้งทายาทจะไม่ได้รับทรัพย์มรดกบุคคลนั้นจะเป็นผู้ปราศจากเผ่าพันธุ์เปรียบเสมือนตาลยอดด้วนเพราะฉะนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิตพิจารณาเห็นกษัตริย์ผู้ทรงยศงูไฟและภิกษุผู้มีศีลว่าเป็นภัยแก่ตนจงอย่าประมาทพึงประพฤติต่อสิ่งเหล่านั้นโดยชอบทีเดียวเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจบลงพระเจ้าปเสนที่โกศลทรงมีพระทัยเลื่อมใสในพระรัตนตรัยด้วยเทศนานี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ซึ่งตกไปในอสัตธรรมที่ไม่ใช่ธรรมะไว้ในสัตธรรมที่เป็นธรรมะเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำพระศาสนาที่มิจฉาทิฏฐิปิดไว้ทรงกระทำทางสวรรค์และทางนิพพานให้ชัดแจ้งแก่ข้าพระองค์เหมือนทรงบอกทางแก่ผู้หลงทางทรงชูดวงประทีปคือพระธรรมเทศนาที่กำจัดความมืดคือโมหะแก่ข้าพระองค์ผู้ไม่เห็นคุณพระรัตนตรัยเหมือน
ทรงส่องประทีปในความมืดทรงประกาศธรรมแก่ข้าพระองค์โดยปริยายนี้เป็นอันมากข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถือสรณคมตลอดชีวิตอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นอุบาสกผู้เลิศในการถวายทานอนาถบิณฑิกะเป็นบุตรของสุมาณะเศรษฐีแห่งกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลเมื่อถือกำเนิดบิดาขนานนามว่าสุทัตตะเหตุที่ได้ชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเพราะเป็นผู้ชอบทำทานแก่คนยากจนอันเป็นนามที่ตนปรารถนาไว้แต่ครั้งอดีตชาติเมื่อบิดาสิ้นชีวิตก็ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นคฤหบดีสืบแทนต่อมาภรรยาของอนาถบิณฑิกะชื่อนางปุณณรัคนามีบุตรชายคนเดียวชื่อการะมีธิดา3 คนชื่อมหาสุภัทธาจุรสุภัทธาและสุมนาเทวีพระศาสดาหลังจากโปรดพระบิดาและพระญาติวงศ์แล้วเสด็จกลับมายังกรุงราชคฤห์ประทับอยู่หน้าป่าสีตะวันระยะนั้นอนาถบิณฑิกะคุมกองเกวียนเดินทางจากสาวัตถีเข้ามาค้าขายยังกรุงราชคฤห์เมื่อเดินทางมาถึงก็ไปพำนักที่เรือนของราชคหเศรษฐีผู้เป็นพี่ของภรรยาเห็นผู้คนกำลังจัดเตรียมอาหารต่างๆมากมายก็สงสัยว่าคงจะมีการเตรียมงานมงคลหรือมิเช่นนั้นพระราชาก็คงจะเสด็จจึงไตร่ถามดูก็ทราบว่าท่านราชคหเศรษฐีได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ให้เสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นพอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรืออนาถบิณฑิกะก็บังเกิดความปีติใคร่จะไปเฝ้าพระพุทธองค์ในทันทีนั้นจึงถามราชคหเศรษฐีว่าขณะนี้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่ใดฉันสามารถจะไปเฝ้าได้ในเวลานี้ได้หรือไม่ราชคหเศรษฐีก็ตอบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ป่าสีตะวันเวลานี้ยังไม่สมควรเข้าเฝ้าควรรอจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้ามืดวันรุ่งขึ้นอนาถบิณฑิกะรีบเดินทางไปยังป่าสีตะวันตั้งแต่ท้องฟ้ายังไม่สว่างเห็นพระศาสดากำลังเสด็จเดินจงกรมอยู่พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นอนาถบิณฑิกะเดินมาแต่ไกลจึงมาประทับนั่งยังอาสนะเมื่อไปถึงพระพุทธองค์ก็ตรัสว่ามาเถิดสุทัตตะท่านเศรษฐีฟังแล้วเบิกบานใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกชื่อจริงของเราเข้าไปถวายบังคมแล้วซบศีรษะลงแทบพระบาทกราบทูลถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่เป็นสุขสำราญดีหรือพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสตอบว่าพราหมณ์ผู้ดับทุกข์ได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุขทุกเวลาแล้วตรัสอนุบุพพิกาถาและทรงแสดงอริยสัจสี่
อนาถาบิณฑิกเศรษฐีสดับธรรมนั้นแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันทูลขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ขอไปประกาศตนเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตกราบทูลอาราธนาพระศาสดาให้รับภัตตาหารของตนในวันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์ทรงรับโดยดุษณีภาพเศรษฐีถวายบังคมกระทำประทักษิณแล้วกลับไปราชคหเศรษฐีทราบว่าอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนิมนต์พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเพื่อฉันในวันรุ่งขึ้นจึงออกปากจะให้ทรัพย์เป็นค่าใช้จ่ายในการนี้แม้แต่พระราชาพิมพิสารก็แสดงพระประสงค์จะช่วยเนื่องจากทรงเห็นว่าเป็นอาคันตุกะเดินทางมาจากต่างเมืองแต่อนาถาบิณฑิกเศรษฐีก็ตอบขอบคุณในความเอื้อเฟื้อนั้นพร้อมกับปฏิเสธบอกว่าทรัพย์ของท่านมีพอเพียงแล้วรุ่งขึ้นหลังภัตตกิจพระศาสดาทรงอนุโมทนาแล้วอนาถาบิณฑิกจึงทูลถามว่าขอพระพุทธองค์เสด็จไปโปรดชาวกรุงสาวัตถีพระศาสดาทรงรับโดยดุษณีภาพครั้นถึงเวลาเสร็จภารกิจในกรุงราชคฤห์แล้วอนาถาบิณฑิกะก็เดินทางกลับกรุงสาวัตถีระหว่างทางได้ทรงสร้างเสนาสนะสำหรับเป็นที่พำนักของสงฆ์ไว้เป็นระยะพร้อมทั้งบริจาคทานแก่เราชนตลอดทางที่ผ่านสิ้นกหาปณะไปเป็นจำนวนมากครั้นถึงกรุงสาวัตถีอนาถาบิณฑิกะไปสำรวจสถานที่เหมาะสมที่จะสร้างพระวิหารเห็นที่ดินของเจ้าเชษฐ์โอรสของพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของตัวเมืองมีเนื้อที่กว้างขวางสะดวกแก่การสัญจรไปมาจึงไปเจรจาซื้อจากเจ้าเชษฐ์เกี่ยงว่าหากท่านนำกหาปณะมาเรียงให้เต็มเนื้อที่ได้ก็จะขายให้อนาถาบิณฑิกะจึงสั่งให้บริวารชนขนกหาปณะใส่เกวียนจำนวน18โกฏแล้วนำมาเรียงในพื้นที่นั้นเรียงไปได้ครึ่งหนึ่งของพื้นที่กหาปณะที่นำมาก็หมดอนาถาบิณฑิกะสั่งบริวารไปขนกหาปณะมาเพิ่มเติมอีกเจ้าเชษฐ์เห็นดังนั้นจึงกล่าวว่าเท่าที่ท่านเรียงกหาปณะไปนั้นพอเพียงแล้วส่วนที่ว่างนั้นขอยกให้อนาถบิณฑิกเศรษฐีพิจารณาเห็นว่าควรถวายที่ว่างนั้นแก่เจ้าเชษฐ์จึงรับสั่งให้สร้างซุ้มประตูอารามในที่ว่างนั้นโดยใช้กหาปณะที่เรียงไว้เป็นค่าใช้จ่ายจากนั้นจึงลงมือก่อสร้างพระคันธกุฎีวิหารเสนาสนะ
รายล้อมพระคันธกุฎีนั้นเมื่อพระเถระผู้ใหญ่และสงฆ์สาวกทั้งหลายสร้างศาลาสะโบกรณีที่จงกรมที่พักกลางคืนที่พักกลางวันและอื่นๆที่จำเป็นแล้วแก่การใช้สอยอันควรแก่สมณะด้วยกหาปณะอีก18 โกฏพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ตามความพอพระทัยแล้วเสด็จไปยังกรุงเวสาลีแคว้นวัชชีตามคำอาราธนาของเจ้าฤชวีมหาลิแล้วเสด็จกลับมายังกรุงราชคฤห์ประมาณปลายพรรษาที่2ต้นพรรษาที่3การก่อสร้างวิหารก็สำเร็จเรียบร้อยขนานนามว่าเชตวันวิหารเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าเชษฐ์ผู้เป็นเจ้าของที่เดิมในที่ทุกแห่งนี้กล่าวว่าเจ้าเชษฐ์ได้ชื่อว่าพระเชตวันวิหารอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแต่ชื่อเป็นของเจ้าเชษฐ์นะครับท่านผู้ฟังอนาถบิณฑิกะเศรษฐีส่งตัวแทนไปอาราธนาพระศาสดาเพื่อถวายพระเชตวันวิหารพร้อมกันนั้นก็จะเตรียมพิธีการอย่างมโหฬารยิ่งมีการถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ภายในเรือนก็จัดเตรียมทานและไทยธรรมจำนวนมากถวายเป็นประจำทุกวันเมื่อพระศาสดาเสด็จมาถึงอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์ให้เข้าไปในวิหารเมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งยังพุทธอาฏแล้วอนาถบิณฑิกะก็ทูลถามว่าจะให้ข้าพระองค์ปฏิบัติต่อพระวิหารนี้เช่นไรพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีท่านจงถวายแก่ภิกษุสงฆ์ผู้ที่มาจากทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังไม่ได้มาอนาถบิณฑิกะจึงนำเต้าน้ำแล้วก็นำมาหลั่งลงที่พระหัตถ์ของพระศาสดากล่าวคำอุทิศว่าข้าพระองค์ขอถวายเชตวันวิหารนี้แด่พระพุทธองค์และบรรดาสงฆ์จากทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังไม่ได้มาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับกระทำอนุโมทนาแล้วตรัสอานิสงส์ของการถวายวิหารนะครับท่านผู้ฟังก็คงจะได้นำเล่าสืบต่อในคราวหน้านะครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเล่าพุทธกิจ45 พรรษาให้ท่านผู้มีสติปัญญาได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจนะครับก็สุขกายสุขใจจากการศึกษาพุทธประวัติอันเป็นส่วนสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันที่เกี่ยวข้องกับพุทธกิจ45 พรรษาจนมาถึงขณะนี้ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาติดตามศึกษาได้ในคราวหน้าขอทุกคนทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีสุขสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการก็นำเล่าพุทธกิจ45 พรรษามาถึงพรรษาที่13ประทับอยู่ณ
จาริกาบรรพตเขตเมืองจาริกานำเล่าไปแล้วบางส่วนการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ก็มาพูดถึงบุญนิธิครับขุมทรัพย์คือบุญนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เราได้ศึกษากันไปหลังจากพระพุทธองค์ทรงแสดงบุญญสัมปทาเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้บัณฑิตผู้มีปัญญาสรรเสริญกับผู้ทำบุญไว้หลังจากจบธรรมเทศนาในครั้งนั้นกูดุมพีก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลพร้อมด้วยชนเป็นอันมากจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลความนั้นพระราชาทรงพอพระทัยทรงยกย่องว่าดีจริงคฤหบดีดีจริงคฤหบดีท่านได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ดีแล้วนะครับหลังจากออกพรรษาในพรรษานั้นภิกษุภัททวัคคีย์30 รูปซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุเมื่อพรรษาแรกที่ไร่ฝ้ายกับปาสิกะวนาสนระหว่างอุรุเวราเสนานิคมกับพาราณสีก็ได้พากันไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ป่าไถยรัตน์ในแคว้นมันระปาวาล้วนสมาทานอรัญญิกะทุดงค์อยู่ป่าเป็นวัดบิณฑบาตทุดงค์ถือบิณฑบาตเป็นวัดเตจิวริกังคทุดงค์ถือผ้าไตร3 ผืนเป็นวัดพระภัททวัคคีย์30 รูปนั้นรูปที่อาวุโสกว่าได้เป็นพระอนาคามีรูปที่อาวุโสน้อยที่สุดก็ได้เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีไม่มีท่านใดที่เป็นพระอรหันต์หรือปุถุชนเมื่อจวนจะเข้าพรรษานะครับท่านผู้ฟังได้พากันเดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่สาวัตถีแต่ไม่สามารถเดินทางไปให้ทันวันเข้าพรรษาในการเดินทางไปเข้าเฝ้าครั้งนั้นจึงพากันจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตครั้นออกพรรษาทำปวารณาเสร็จแล้วจึงเดินทางไปเฝ้าพระศาสดาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนนะมาตักขธรรมเทศนาว่าด้วยเราสัตว์ผู้ยังมีอวิชชากางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบเบื้องต้นเบื้องปลายของสังสารวัฏย่อมไม่มีที่สุดภิกษุทั้ง30 รูปได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ในเวลาจบคาถาพระเถระทั้ง3 รูปก็ได้เป็นพระอรหันต์แล้วเหาะไปในอากาศจากนั้นก็ถือว่าขณะนั้นก็มีฝนตกชุกพื้นแผ่นดินยังเต็มไปด้วยน้ำการเดินทางประสบความยากลำบากพระพุทธองค์จึงยกเอาเรื่องของภิกษุภัททวัคคีย์30 รูปนี้เป็นต้นเหตุแห่งการอนุญาตให้ภิกษุอยู่จำพรรษาครบ3 เดือนการกฐินได้โดยจะได้อานิสงส์5 ประการเที่ยวไปไม่ต้องบอกลาไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับฉันคณะโพธิได้ทรงอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนาจีวรอันเกิดขึ้นณที่นั้นจะได้แก่พวกเธอก็เป็นพิธีการกฐินจึงมีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันทรงบำเพ็ญพุทธกิจในกรุงสาวัตถีตามพระประสงค์แล้วพรรษานั้นก็เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสแคว้นสกะซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแคว้นโกศลในครั้งที่พระยศเถระอุปสมบทแล้วก็ได้พาสหายสนิท4 คนก็มีขวัมปติปุณชิวิมาระสุภาหุไปเฝ้าพระศาสดาเพื่อทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในเวลาจบพระธรรมเทศนาทุกท่านก็ดำรงอยู่ในพระอรหันต์พระขวัมปติเถระเมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วต่อมาภายหลังเสวยวิมุตติสุขอยู่ในอัญชนวันเมืองสาเกตพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จผ่านไปยังเมืองสาเกตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประทับอยู่ในพระเชตวันอัญชนวันนั้นเสนาสนะไม่พออาศัย ภิ
ภิกษุเป็นอันมากพากันนอนที่เนินทรายริมฝั่งน้ำสรภูใกล้กับพระวิหารสมัยนั้นน้ำหลากมาในเวลาเที่ยงคืนพวกสามเณรเหล่านั้นก็ส่งเสียงร้องดังลั่นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหตุนั้นแล้วก็รับสั่งให้พระขวัมปติไปกั้นกระแสน้ำไว้พระเถระรับพุทธดำรัสแล้วสกัดน้ำให้หยุดด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ห่วงน้ำได้หยุดตั้งอยู่ประหนึ่งยอดเขาแต่ไกลทีเดียวทำให้ภิกษุและสามเณรทั้งหลายพ้นจากน้ำท่วมอานุภาพของพระเถระได้ปรากฏแล้วในโลกวันหนึ่งพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นพระเถระแสดงธรรมท่ามกลางบริษัทจำนวนมากก็ได้ทรงสรรเสริญแล้วก็ประกาศคุณของพระขวัมปติเพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลกได้รู้จึงตรัสพระคาถาว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพากันนอบน้อมพระขวัมปติผู้ห้ามแม่น้ำสรภูให้หยุดไหลได้ด้วยฤทธิ์ไม่ติดอยู่ในกิเลสและตัณหาใดๆเป็นมหามุนีเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งนิพพานเวลาจบพระคาถาธรรมาภิสมัยได้มีแก่มหาชนเป็นอันมากจากนั้นพระพุทธองค์เสด็จดำเนินต่อไปยังกรุงกบิลพัสสสกชนบทประทับณนิโครธารามเจ้าสักยะมหานามะมีเภสัชยามากมายจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะปวารณาต่อสงฆ์ด้วยปัจจัยเภสัชตลอด4 เดือนพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดีละมหานามะเธอจงปวารณาต่อสงฆ์ด้วยปัจจัยเภสัชตลอด4 เดือนเถิดเราในสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายขอปัจจัยต่อมหานามะสักยะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นปัจจัยของพระมหานามสักยะจึงยังคงเหลือมากมายอยู่ตามเดิมพระมหานามสักยะได้เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะปวารณาต่ออีก4 เดือนพระพุทธเจ้าข้าแม้กระนั้นปัจจัยเภสัชก็ยังคงมีอีกมากมายในครั้งที่3จึงขอปวารณาตลอดชีวิตพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ยินดีในการปวารณาปัจจัยเภสัชเป็นนิจนอกจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอัปปมาทสูตรแก่ภิกษุทั้งหลายตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรอยเท้าของสัตว์ทุกชนิดที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดินย่อมลงไปในรอยเท้าช้างได้ทั้งสิ้นเพราะรอยเท้าช้างใหญ่กว่ารอยเท้าของสัตว์ทั้งปวงในโลกแม้ฉันใดกุศลธรรมก็ฉะนั้นเหมือนกันกุศลธรรมทุกอย่างมีความไม่ประมาทเป็นมูลกุศลธรรมย่อมประชุมลงในความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าความไม่ประมาทเป็นยอดของกุศลธรรมทั้งปวงรากกิษณาเป็นยอดแห่งกลิ่นหอมที่เกิดแต่รากในบรรดากลิ่นที่เกิดจากรากไม้ทั้งหลายแม้ฉันใดกุศลธรรมทั้งปวงก็ฉันนั้นจันแดงเป็นยอดแห่งกลิ่นหอมที่เกิดแต่แก่นเกิดจากแก่นไม้ทั้งหลายแม้ฉันใดกุศลธรรมทั้งปวงก็ฉันนั้นดอกมะลิเป็นยอดแห่งกลิ่นหอมที่เกิดแต่ดอกในบรรดากลิ่นที่เกิดจากดอกไม้ทั้งหลายแม้ฉันใดกุศลธรรมทั้งปวงก็ฉันนั้นมหาสมุทรเป็นยอดแห่งแม่น้ำทั้งหลายแม่น้ำใหญ่สายใดสายหนึ่งแม่น้ำคงคายมุนาอาจิรวดีสรภูมหีแม่น้ำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นสายน้ำไหลไปสู่มหาสมุทรแม้ฉันใดกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้นกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดย่อมรวมลงในความไม่ประมาทบัณฑิตจึงกล่าวว่าความไม่ประมาทเป็นยอดของกุศลธรรมทั้งปวงพระเจ้าพาติยมหาราชแห่งลังกาทวีปทรงสดับพระสูตรนี้แล้วมีพระประสงค์จะทดลองจึงวางดอกมะลิไว้
กลางห้องแล้วนำดอกไม้หอมอีก4 ชนิดวางไว้รอบๆดอกมะลินั้นทรงปิดพระทวารแล้วเสด็จออกไปข้างนอกพักอยู่ข้างนอกครู่หนึ่งเปิดพระทวารเสด็จเข้าไปในห้องกลิ่นหอมของดอกมะลิกระทบพระนาสิกก่อนกลิ่นดอกไม้อื่นพระเจ้าพาติยมหาราชทรงผินพระพักตร์ไปทางพระมหาเจดีย์ทรงไหว้พระเจดีย์ยอมรับว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดอกมะลิเป็นยอดแห่งคันธชาตินั้นทรงตรัสไว้ชอบแล้วลำดับการอยู่จำพรรษาเป็นพรรษาที่15พระพุทธองค์ประทับจำพรรษาณนิโครธารามกรุงกบิลพัสดุพระเจ้าสักยะสร้างสันทาคารหลังใหม่ถวายแด่พระพุทธองค์ให้ทรงใช้สอยก่อนเป็นปฐมฤกษ์พระพุทธองค์ทรงรับด้วยดุษณีภาพทรงโปรดพวกเจ้าสักยะให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาหารให้รื่นเริงด้วยพระธรรมเทศนาร่วงราตรีไปเป็นอันมากแล้วตรัสอานิสงส์ของการถวายอาวาสทานว่าดูก่อนมหาบพิตรการถวายที่อยู่เป็นทานใหญ่เสนาสนะของพวกท่านเราตถาคตก็ได้ใช้สอยแล้วภิกษุสงฆ์ก็ได้ใช้สอยแล้วก็เป็นอันพระธรรมรัตนะก็ใช้สอยแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าพระรัตนะทั้ง3ใช้สอยแล้วก็เมื่อพวกท่านถวายอาวาสทานแล้วท่านทั้งปวงก็เป็นอันว่าพวกท่านถวายแล้วเหมือนกันอานิสงส์ของบรรณศาลาที่ตั้งอยู่บนพื้นดินก็ดีเรือนยอดที่ตั้งอยู่บนต้นไม้ก็ดีย่อมเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะวิหารย่อมป้องกันหนาวร้อนฝนและลมแดดให้บรรเทาย่อมเป็นการป้องกันให้พ้นจากงูยุงและสัตว์ร้ายทั้งหลายการถวายวิหารแก่สงฆ์เพื่ออยู่เร้นเพื่อเพ่งฌานเพื่อเจริญวิปัสสนาพระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศจากนั้นก็มีรับสั่งให้พระอานนท์กล่าวเสขาปฏิปทาต่อจากพระองค์เมื่อพระองค์จะทรงสำเร็จสีหสายญาติด้วยมีพุทธประสงค์จะใช้สอยสันทาคารนี้ด้วยอิริยาบถทั้ง4พระพุทธองค์ทรงมอบภาระให้พระอานนท์เพราะทรงทราบอัธยาศัยของเจ้าสักยะเหล่านั้นว่าประสงค์ในธรรมีกถาของพระอานนท์ผู้พหูสูตรที่ฟังมามากกล่าวธรรมีกถาได้ไพเราะมีบทพยัญชนะอันสระสรวยอีกประการหนึ่งทรงดำริว่าเจ้าสักยะเหล่านี้มุ่งหวังมงคลเสขาปฏิปทาเป็นมงคลปฏิปทาซึ่งพระอานนท์ก็บรรลุเสขาปฏิปทาย่อมสามารถทำให้สักยะเหล่านั้นเข้าใจได้โดยไม่ยากทรงกำหนดให้พระอานนท์เป็นผู้กล่าวปฏิปทานี้พระอานนท์จึงกล่าวเสขาปฏิปทากับพระมหานามะในฐานะที่เป็นประธานของเหล่าสักยะว่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายรู้ประมาณในโภชนะประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ประกอบด้วยสัพพุริสธรรม7ประการเป็นผู้ได้ฌาน4เป็นเครื่องอยู่จะเป็นสุขในธรรมที่เห็นแล้วโดยไม่ยากสัพพุริสธรรม7ประการก็คือศรัทธาหิริความละอายบาปโอตตัปปะเกรงกลัวบาปพหุสุตะเป็นผู้ฟังมากวิริยะความเพียรสติและปัญญาเมื่อพระอานนท์กล่าวภาษิตจบลงพระพุทธองค์ทรงยินดีตรัสว่าสาธุสาธุอานนท์เธอได้กล่าวเสขาปฏิปทาข้อปฏิบัติของผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่แก่พวกเจ้าสักยะถูกต้องดีแล้ว
เจ้าสากยะชื่นชมในธรรมีกถาของท่านพระอานนท์ถวายบังคมลาพระศาสดาแล้วเสด็จกลับไปเมื่อเจ้าสากยะเสด็จกลับไปไม่นานพระพุทธองค์มีดำรัสให้พระมหาโมคคัลลานะแสดงอวัสสุตสูตรอนวัสสุตสูตรแก่ภิกษุทั้งหลายอธิบายเรื่องอายตนะภายใน6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะไปนอก6รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์เพื่อให้ภิกษุสำรวมระวังทวารทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นผู้มีใจไม่ชุ่มแล้วด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์อย่าเปิดโอกาสให้มารได้ช่องได้เหตุได้โอกาสเพราะเหตุที่พระภิกษุสำรวมแล้วในอายตนะทั้งหลายย่อมรู้ชัดซึ่งปัญญาอันเป็นที่ดับในแห่งบาปคืออกุศลธรรมทั้งหลายดับไปเมื่อพระโมคคัลลานะกล่าวภาษิตนี้จบลงพระพุทธองค์ตรัสว่าโมคคัลลานะเธอภาษิตปริยายแก่ภิกษุทั้งหลายดีแล้วครั้นกลับมาประทับณนิโครธารามแล้วพระพุทธองค์ทรงปรามถึงเจ้าสากยะพระนามว่าสุปพุทธะซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระนางพิมพาหรือยโสธรามารดาพระราหุลได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าสุปพุทธะผูกอาฆาตพระพุทธองค์ด้วยเหตุ2ประการว่าพระสมณโคดมทอดทิ้งลูกสาวเราแล้วออกบวชพระสมณโคดมให้ลูกชายเราเทวทัตบวชแล้วกลับตั้งตนจองเวรต่อลูกชายเราวันหนึ่งพระเจ้าสุปพุทธะดำริว่าจะไม่ให้พระสมณโคดมไปบิณฑบาตจึงสั่งปิดกั้นทางที่พระพุทธองค์จะเสด็จผ่านแล้วนั่งเสวยน้ำจันทร์อยู่ในระหว่างทางนั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงไม่มีทางไปเพราะถูกปิดกั้นจึงเสด็จกลับตรัสกับพระอานนท์ว่าพระเจ้าสุปพุทธะไม่ให้ทางแก่พระพุทธเจ้าชื่อว่าทำกรรมหนักในวันที่7นับแต่วันนี้เธอจะถูกธรณีสูบที่ใกล้เชิงบันไดภายในปราสาทของเธอนั่นเองพระเจ้าสุปพุทธะส่งคนไปสอดแนมได้รับฟังคำของบุรุษนั้นแล้วจึงระมัดระวังพระองค์อย่างเข้มงวดขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้น7แล้วชักบันไดปิดประตูตั้งคนแข็งแรงประจำไว้ที่ประตูละ2คนประทับนั่งแต่ในห้องบนปราสาทชั้นที่7นะครับก็เป็นส่วนที่พระเจ้าสุปพุทธะทำกรรมหนักกับพระพุทธเจ้าครั้นถึงวันที่7อันเป็นเวลาเดียวกันกับวันที่ปิดทางพระพุทธองค์ม้ามงคลของพระเจ้าสุปพุทธะเกิดคึกขนองยกเท้ากระแทกฝานั้นอยู่พระเจ้าสุปพุทธะประสงค์จะจับม้านั้นให้ได้จึงเสด็จจากที่ประทับก้าวพระบาทมาทางประตูที่ปิดอย่างแน่นหนานั้นแต่เพราะกรรมชั่วจะให้ผลประตูปราสาทชั้น7เปิดออกเองบันไดที่ชักไว้ก็กลับมาตั้งอยู่ที่เดิมเมื่อพระเจ้าสุปพุทธะก้าวพระบาทลงถึงพื้นแผ่นดินก็แยกออกคอยรับสูบจมลงไปบังเกิดในอเวจีมหานรกพระศาสดาทรงสดับเรื่องแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระเจ้าสุปพุทธะมิใช่จะมานั่งอยู่บนปราสาทเท่านั้นต่อให้เหาะขึ้นไปสู่เวหาบนอากาศนั่งในอากาศก็ตามไปสู่มหาสมุทรด้วยเรือก็ตามเข้าไปอยู่ในซอกเขาก็ตามเท้าเธอก็จะถูกธรณีสูบในสถานที่นั้นๆแล้วตรัสพระคาถาว่าบุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้แล้วจะหนีไปในอากาศหนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรหนีไปสู่ซอกเขาแม้จะอยู่ในผืนแผ่นดินใดก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วได้สมัยนั้นเจ้าสรกานิสากยะสิ้นพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ว่า
เจ้าสรกานิเป็นพระโสดาบันเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าพวกเจ้าสากยะมาประชุมกันสงสัยว่าเจ้าสรกานิสากยะเป็นผู้ทุศีลเสวยน้ำจันทร์เหตุใดพระพุทธองค์จึงพยากรณ์ว่าได้เป็นพระโสดาบันเจ้าสากยะมหานามะเข้าเฝ้าพระศาสดากราบทูลถามความนี้พระพุทธองค์ตรัสว่ามหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่มีปัญญาไม่ประกอบด้วยวิมุตติความหลุดพ้นแต่เขามีศรัทธามีความรักในตถาคตบุคคลแม้นี้ก็ไม่ไปสู่นรกอบายทุกขติวินิบาตสำหรับสรกานิสากยะนอกจากมีความศรัทธาต่อตถาคตแล้วยังได้กระทำให้บริบูรณ์ในสิกขาในเวลาจะสิ้นพระชนม์อีกด้วยตถาคตจึงพยากรณ์ว่าสรกานิสากยะเป็นพระโสดาบันเมื่อประทับอยู่ที่นิโครธารามพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภเรื่องของเจ้าหญิงโลหินีว่าสมัยหนึ่งพระอนุรุทธะได้มาที่กรุงกบิลพัสพร้อมด้วยภิกษุ500พวกพระญาติของท่านจึงได้มาสู่สำนักพระเถระเว้นแต่พระน้องนางของพระเถระชื่อโรหินีเหตุที่เธอไม่เสด็จมาเพราะโรคผิวหนังบังเกิดขึ้นที่สรีระพระอนุรุทธะจึงแนะนำให้เธอสร้างโรงฉันพระนางก็ได้ขายเครื่องประดับเพื่อสร้างโรงฉันพระเถระและพวกญาติได้ช่วยกันดูแลการก่อสร้างพระเถระแนะนำให้พระนางโลหินีทำโรงฉันเป็น2 ชั้นให้ปูอาสนะไว้ที่ชั้นล่างตั้งหม้อน้ำดื่มแล้วกวาดพื้นไว้เสมอพระนางกวาดพื้นทำให้สะอาดอยู่เสมอโรคผิวหนังของพระนางก็หายไปเมื่อโรงฉันเสร็จพระนางได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้วได้ถวายขาธนียโภชนียาอันประณีตแก่ภิกษุสงฆ์เต็มโรงฉันเมื่อเสร็จภัตกิจพระพุทธองค์ตรัสถามว่านี่เป็นทานของใครพระเถระทูลว่าเป็นของโรหินีพระน้องนางของข้าพระองค์พระศาสดาจึงทรงรับสั่งให้หาพระนางแม้จะไม่ปรารถนาก็ตามก็มาเฝ้าตามรับสั่งพระศาสดาตรัสถามว่าเธอรู้ไหมว่าโรคนั้นอาศัยกรรมอะไรของเธอพระนางทูลว่าไม่ทราบพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโรคของเธอเกิดขึ้นเนื่องจากความโกรธแล้วตัดพระคาถาว่าบุคคลพึงสละความโกรธความถือตัวละสังโยชน์ทั้งปวงให้หมดสิ้นทุกทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้นผู้ปราศจากกิเลสอันเป็นเครื่องกังวลในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลมีพระโสดาบันเป็นต้นพระนางโรหินีดำรงอยู่แล้วในโสดาปัตติผลสรีระของพระนางได้มีวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นเองพระนางจุติตายจากอัตภาพนั้นไปบังเกิดในดาวดึงส์พิภพวันหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิโครธารามเจ้าสากยะมหานามะเข้าไปทูลถามว่าบุคคลเช่นไรจึงชื่อว่าอุบาสกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะชื่อว่าอุบาสกเจ้าสากยะมหานามะทูลถามต่อไปว่าอย่างไรคืออุบาสกผู้มีศีล
พระพุทธองค์ตรัสว่าอุบาสกผู้งดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทและก็งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาอุบาสกนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลทูลถามอีกว่าอุบาสกจะต้องปฏิบัติเช่นไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยจาคะการบริจาคเป็นผู้ใคร่ในการฟังพระธรรมเป็นผู้ทรงจำธรรมที่ตนฟังแล้วเป็นผู้พิจารณาอัดแห่งธรรมที่ตนฟังตนเองรู้ทั่วถึงอัดรู้ทั่วถึงธรรมและปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเชื่อว่าอุบาสกเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเล่าพุทธกิจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ในการอยู่จำพรรษาทั้งหมด45พรรษาก็นำเล่ามาถึงพรรษาที่15ยังไม่จบลงก็คงจะได้นำเสนอต่อท่านผู้ฟังในคราวหน้าวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็อนุโมทนากับท่านผู้ฟังที่ศึกษาเรื่องของพุทธกิจโชคดีอยู่ดีมีสุขกายสุขใจทั้งวันนี้และวันหน้าสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำเล่าเรื่องของพุทธกิจ45พรรษาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทับอยู่จำพรรษาในพรรษาต่างๆตั้งแต่พรรษาที่1จนถึงพรรษาที่45ตอนนี้ก็นำพาท่านศึกษาการประทับจำพรรษาที่13ที่จาริกะบรรพตนะครับเขตเมืองจาริกาเป็นต้นก็นำเล่ามาถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เรื่องของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับพระพาหิยะว่าท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อเห็นสักว่าเห็นเมื่อฟังสักว่าฟังเมื่อทราบสักว่าทราบเมื่อรู้แจ้งสักว่ารู้แจ้งในเวลานั้นท่านย่อมไม่มีในเวลาใดท่านไม่มีในเวลานั้นท่านย่อมไม่มีในโลกนี้ย่อมไม่มีในโลกหน้าย่อมไม่มีในระหว่างโลกทั้งสองนี่แหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ขณะนั้นพระพาหิยะทารุจิริยะก็ส่งยานไปตามกระแสพระธรรมเทศนาจิตหลุดพ้นแล้วจากอาสวะเครื่องหมักดองกิเลสบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ด้วยพระโอวาทโดยย่อในระหว่างถนนนั่นเองพระพาหิยะทารุจิริยะทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคตรัสว่าบาทและจีวรของเธอมีแล้วหรือพระพาหิยะกราบทูลว่ายังไม่ครบพระเจ้าข้าพระศาสดาจึงตรัสว่าเธอจงไปแสวงหาบาทและจีวรมาก่อนเถิดแล้วพระองค์ก็เสด็จหลีกไปขณะที่พระพาหิยะกำลังแสวงหาอัฐบริขารมนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ผู้มีเวรต่อกันในเวลาการก่อนเข้าสิงในร่างของโคแม่ลูกอ่อนขวิดเข้าที่โคนขาซ้ายพาหิยะล้มลงถึงแก่ความตายทันทีพระศาสดากลับจากบิณฑบาตเสด็จออกจากกรุงสาวัตถีพร้อมด้วยภิกษุทั้งหลายทอดพระเนตรเห็นพาหิยะทารุจิริยะล้มอยู่ที่กองขยะในระหว่างทางพระพุทธองค์ทรงให้ภิกษุทั้งหลายช่วยกันนำสรีระของพาหิยะทารุจิริยะไปกระทำชาปนกิจเผาศพของพระพาหิยะทารุจิริยะแล้วก็รับสั่งให้เก็บอัฐิธาตุคือกระดูกแล้วโปรดให้สร้างสถูปไว้ที่หนทางใหญ่ภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามถึงคติของพาหิยะพระพุทธองค์ตรัสว่าพาหิยะทารุจิริยะเป็นบัณฑิตปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมทั้งไม่ทำให้เรา
ให้ลำบากด้วยการแสดงธรรมพาหิยะทารุจิริยะนิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานภิกษุในที่ประชุมนั้นสงสัยว่าพาหิยะบรรลุเมื่อใดพระพุทธองค์ตรัสว่าในการที่ฟังธรรมของเราในระหว่างถนนภิกษุทูลถามอีกว่าพระศาสดามิได้ทรงแสดงธรรมมากเลยเพราะเหตุใดพาหิยะจึงได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์พระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมน้อยหรือมากมิใช่เหตุแล้วตรัสคาถาว่าคาถาบทเดียวฟังแล้วสงบระงับย่อมประเสริฐกว่าคาถาตั้งพันแต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์จบเทศนาก็มีผู้บรรลุธรรมมากมายต่อมาภายหลังพระศาสดาทรงสรรเสริญพาหิยะทารุจิริยะท่ามกลางหมู่สงฆ์ว่าเธอเป็นขิปปาภิญญาผู้ตรัสรู้เร็วก็พาหิยะทารุจิริยะได้บำเพ็ญสมณธรรมในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้าในการอดีตแต่ไม่เคยทำการสงเคราะห์เพื่อนภิกษุด้วยบาตรและจีวรเลยเพราะเหตุนั้นบาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์จึงไม่ได้บังเกิดแก่ท่านพระศาสดาทรงทราบจึงมิได้ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่พระพาหิยะทารุจิริยะจากนั้นพระพุทธองค์เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งทูลลาไปเจริญสมณธรรมที่สมณฑากินีป่าฉัตรทันหิมวันเป็นเวลาถึง12 ปีกลับมาเฝ้าพระพุทธองค์ยังเวรุวันวิหารเพื่อกราบทูลลานิพพานพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าเธอจะนิพพานที่ไหนท่านพระอัญญาโกณฑัญญะกราบทูลว่าจะนิพพานที่บ้านที่ป่าฉัตรทันพระเจ้าข้าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้วทำประทักษิณกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการเห็นครั้งก่อนเป็นการเห็นครั้งแรกของข้าพระองค์ครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายถวายบังคมลาพระศาสดาแล้วออกมายืนที่ซุ้มประตูสั่งสอนมหาชนว่าท่านทั้งหลายอย่าเศร้าโศกเลยสังขารที่เกิดขึ้นแล้วชื่อว่าไม่แตกทำลายย่อมไม่มีเมื่อมหาชนกำลังมองดูอยู่นั่นแหละพระเถระเหาะขึ้นไปยังเวหาในเวหาดอากาศลงที่ริมสระมณฑากินีสงน้ำในสระโบกครณีนุ่งสบงห่มจีวรเก็บงำเสนาสนะเข้าผลสมาบัติล่วง3 ยามนิพพานแล้วในเวลาจวนสว่างช้างอุปถากไม่รู้ว่าพระเถระนิพพานจัดน้ำบ้วนปากแล้วก็ไม้ชำระฟันทำวัดปฏิบัติแต่เช้าตรู่นำของควรเคี้ยวและผลไม้มายืนอยู่ที่ท้ายจงกรมช้างนั้นไม่เห็นพระเถระออกมาจากบรรณศาลาก็ใช้งวงเปิดประตูเห็นพระเถระกำลังนั่งจึงเหยียดงวงออกรูปคำค้นหาลมอัศสาจะปัสสาจะลมเข้าลมออกก็รู้ว่าพระเถระนิพพานแล้วก็ชูงวงขึ้นแล้วส่งเสียงโกนจนาดร้องเสียงดังลั่นเหล่าช้างทั้งหลาย ในหิมวันมาประชุมกันยกพระเถระขึ้นนอนบนกระพองของหัวโขงใช้งวงถือกิ่งไม้มีดอกบานสะพรั่งแวดล้อมแห่ไปทั่วหิมวันแล้วกลับมายังบรรณศาลาตามเดิมท้าวสักกะพระอินทร์รับสั่งให้วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตเรือนยอดให้พระเถระนอนในเรือนยอดนั้นแล้วเวียนเขาหิมวันเหล่าเทวดายกเรือนยอดขึ้นสู่เชิงตะกอนพระอนุรุทธะเท
ระแสดงธรรมภิกษุสงฆ์ประมาณ500รูปเหาะมาสาธยายธรรมตลอดราตรีกระทำชาปนกิจแล้วพระอนุรุทธะเถระได้นำอธิธาตุของท่านกลับมาถวายพระศาสดาพระพุทธองค์รับสั่งให้บรรจุอธิธาตุของพระท่านอัญญาโกณทัญญะในสถูปเงินที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินณเวรุวันวิหารกรุงราชคฤห์ครับก็ผ่านในการจำพรรษาที่13การจำพรรษาที่14พระพุทธองค์ประทับจำพรรษาณพระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถีในพรรษานี้สามเณรราหุลมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยพระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปชาพระโมคคัลลานะเถระเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในทุติยสมันตภาษาธิกากล่าวถึงผู้ใดอยู่ในท้องของมารดาถึง12เดือนคลอดในวันมหาปวารณาตั้งแต่วันมหาปวารณานั้นไปจนถึงวันมหาปวารณาในปีที่19พึงให้ผู้นั้นอุปสมบทในวันปาติบทแรม1 ค่ำหากเลยวันมหาปวารณานั้นไปพึงทราบการลดและก็เพิ่มโดยอุบายนี้ต่อมาพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าพระราหุลมีธรรมอันแก่กล้าแล้วจึงแนะนำพระราหุลในธรรมอันเป็นที่สิ้นอาสวะกิเลสให้ยิ่งขึ้นครั้งนั้นพระพุทธองค์เข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถีภายหลังเวลาภัตตาหารแล้วทรงรับสั่งให้พระราหุลถือผ้ารองนั่งแล้วเสด็จเข้าไปยังป่าอันธวันซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงสาวัตถีเพื่อพักผ่อนกลางวันเหล่าเทวดามากมายติดตามไปโดยทราบว่าวันนี้พระศาสดาจะแนะนำสามเณรราหุลในธรรมอันเป็นที่สิ้นอาสวะพระพุทธองค์ทรงแสดงจุรราหุโรวาทสูตรว่าด้วยความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าและการละอนุสัยคือมานะการถือตัวอันเป็นธรรมบ่มวิมุตติความหลุดพ้นเมื่อจบพระภาสิทธินี้แล้วจิตของท่านพระราหุลพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ก็กล่าวถึงพระราหุลเคยตั้งความปรารถนาไว้แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระในครั้งที่เป็นพญานาคชื่อปาลิตพร้อมกับเทวดาเหล่านี้ในวันนั้นบรรดาเทวดาที่ติดตามมาบางพวกได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและก็เป็นพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์ในพรรษานี้ภิกษุภัททวัคคีย์30รูปล้วนถือการอยู่ป่าและถือบิณฑบาตเป็นวัดพากันเดินทางมายังกรุงสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แต่เพราะเป็นเวลาจวนเข้าพรรษาไม่สามารถจะเดินทางมาให้ทันวันเข้าพรรษาจึงต้องจำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกตซึ่งอยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณ7 โยชน์สมัยนั้นภิกษุที่จำพรรษาอยู่ณพระเชตวันวิหารเมื่อกลับจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารแล้วนั่งประชุมกันในที่หอฉันสนทนากันถึงเรื่องต่างๆอันเกี่ยวกับเดรัจฉานคาถา32ประการพูดถึงเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอมาตย์เรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องการรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานพาหนะเรื่องหมู่บ้านเรื่องนิคมเรื่องชนบทเรื่องนครเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องเด็กชายเรื่องเด็กหญิงเรื่องความกล้าหาญเรื่องถนนเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องโลกเรื่องทะเล
เรื่องความเจริญความเสื่อมเรื่องป่าเรื่องภูเขาและเรื่องเบ็ดเตล็ดต่างๆพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าไม่สมควรแก่เธอทั้งหลายผู้เป็นกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาเลยแล้วตรัสคาถาวัตถุคือเรื่องควรพูด10ประการว่าพวกเธอพึงกล่าวแต่ถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อยเป็นข้อแรกชักนำให้สันโดษยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้เป็นข้อที่สองชักนำให้เกิดความสงบเป็นข้อที่สามชักนำไม่ให้คลุกคลีกับหมู่คณะเป็นข้อที่สี่ชักนำให้ปรารภความเพียรเป็นข้อที่ห้าชักนำให้ตั้งอยู่ในศีลเป็นข้อที่หกชักนำให้มีจิตตั้งมั่นเป็นข้อที่เจ็ดชักนำให้เกิดปัญญาเป็นข้อที่แปดชักนำให้ยินดีในการหลุดพ้นจากกิเลสเป็นข้อที่เก้าชักนำให้เกิดความรู้ถึงผลดีของการละกิเลสเป็นข้อที่10คาถาวัตถุทั้ง10ประการเหล่านี้นำมาสนทนากันย่อมก่อให้เกิดกุศลธรรมมากขึ้นทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสสจิตตสูตรว่าด้วยผู้ฉลาดในวาระจิตอบรมสั่งสอนภิกษุให้รู้จักกำหนดวาระจิตของตนเองมันพิจารณาสำรวจว่านิวรณ์ห้ามีอยู่ในตนหรือไม่ถ้ามีภิกษุพึงพยายามอุตสาหะให้มีสติสัมปชัญญะละธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้นเหมือนบุคคลผู้ไฟไหม้ศีรษะพึงรีบดับไฟนั้นโดยเร็วภิกษุพึงบำเพ็ญเพียรในกุศลธรรมเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ประมาทสมัยหนึ่งที่พระเชตวันวิหารพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนเรื่องบุคคลผู้มีราตรีหนึ่งเจริญแก่ภิกษุทั้งหลายว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมในปัจจุบันไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆความเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายจะมีในวันพรุ่งเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนเรากล่าวว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญหลังจากนั้นก็ทรงแสดงจุลกรรมวิภังคสูตรแก่สุภมานพโตไทยบุตรที่เข้าเฝ้าทูลถามว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกที่เกิดเป็นมนุษย์มีอายุสั้นอายุยืนมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญามีปัญญาปรากฏความเลวแล้วก็ความปราณีตต่างกันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสุภมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกันจากนั้นพระศาสดาทรงจำแนกเนื้อความและปฏิปทาของความเป็นผู้มีอายุสั้นอายุยืนความมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากให้ภิกษุทั้งหลายได้รับรู้รับทราบกัน
ในที่ประชุมนั้นแล้วก็คนที่เกิดในสกุลต่ำก็มีคนที่เกิดในสกุลสูงคนไร้ปัญญามีปัญญาก็สุภามานพโตไทยบุตรฟังธรรมดังนั้นแล้วพร้อมกับพระภิกษุก็แสดงตนเป็นอุบาสกพูดถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิตวันหนึ่งชานุโสนีพราหมณ์เข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ถึงเรื่องการอุทิศทานให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วว่าทานนั้นจะสำเร็จแก่ญาติสาโรหิตเหล่านั้นหรือไม่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าในบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาและก็เปรตมีเปรตจำพวกเดียวที่ได้รับทานที่มีผู้อุทิศไปให้เพราะวิสัยของเปรตย่อมยังชีพอยู่ด้วยทานที่หมู่ญาติอุทิศให้จากโลกนี้เท่านั้นส่วนสัตว์เราอื่นที่มิได้รับเพราะสัตว์นรกมีกรรมเป็นอาหารหล่อเลี้ยงอุปถัมภ์ให้มีชีวิตอยู่สัตว์เดรัจฉานมีชีวิตอยู่ด้วยข้าวน้ำหญ้าและเนื้อสัตว์เป็นต้นมนุษย์มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารมีข้าวสุกและขนมเป็นต้นเทวดามีอาหารทิพย์มิได้บริโภคอาหารเช่นเดียวกับมนุษย์สำหรับเปรตนั้นไม่มีการทำไร่ไถนาไม่มีการค้าขายเป็นต้นเปรตมีชีวิตอยู่ด้วยการให้ของผู้อื่นแต่อย่างเดียวฉะนั้นเปรตจึงอยู่ในฐานะที่จะได้รับทานที่มีผู้อุทิศไปให้เท่านั้นชานุโสนีพราหมณ์ทูลถามอีกว่าถ้าญาติสาโรหิตผู้ร่วงลับไปแล้วไม่อยู่ในฐานะที่จะรับใครเล่าจะได้บริโภคทานนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าในสังสารวัฏอันยาวนานที่เวียนว่ายตายเกิดนี้ย่อมต้องมีญาติสาโรหิตอยู่บ้างแต่แม้ว่าจะไม่มีญาติใดเลยผู้ให้ทานนั่นแหละก็จะได้รับผลเองแม้ทายกนั้นก็จะถือกำเนิดเป็นช้างก็จะได้ตำแหน่งช้างมงคลหัตถีหรือจะถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอื่นก็จะได้รับการยกย่องโดยในเดียวกันนี้ในกรุงสาวัตถีกุดุมพีคนหนึ่งมีทรัพย์มากมีใจปราศจากมนทินคือความทันหนี่ไม่มีความหวงแหนวันหนึ่งขณะที่กำลังถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระราชามีพระราชประสงค์จะพบทรงดำรัสสั่งให้ราชบุรุษไปเชื้อเชิญกุดุมพีมาขณะนั้นกุดุมพีกำลังอังคาดภิกษุสงฆ์อยู่จึงกล่าวกับราชบุรุษนั้นว่าไปก่อนเถิดท่านราชบุรุษข้าพเจ้าจะฝังขุมทรัพย์ในขณะนี้เสียก่อนแล้วจะตามท่านไปหลังภัตตกิจพระศาสดาทรงแสดงธรรมนิธิกันดสูตรเพื่ออนุโมทนาในบุญสัมปทาของกุดุมพีนั้นตรัสว่าบุคคลย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ใต้ดินด้วยคิดว่าเมื่อมีกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์จะเป็นประโยชน์แก่เราเพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้างเพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้างเพื่อเปลื้องหนี้บ้างในคราวเกิดทุพพิฆภัยบ้างในคราวคับขันบ้างขุมทรัพย์ที่บุคคลฝังไว้ใต้ดินก็เพื่อประโยชน์นั้นแหละขุมทรัพย์นั้นมิได้สำเร็จประโยชน์แก่เขาในเวลาทุกเมื่อได้เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้างความจำของเขาคลาดเคลื่อนเสียบ้างนาคทั้งหลายลักไปเสียบ้างยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้างผู้รับมรดกที่ไม่เป็นที่ลักขุดเอาไปเมื่อเขาไม่เห็นบ้างในเวลาที่เขาสิ้นบุญขุมทรัพย์เหล่านั้นย่อมสูญหายไปขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใดเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามที่ฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีลสัญญมะความสำรวมธรรมะความฝึกตน
ต่อเจดีย์ก็ดีต่อสงฆ์ก็ดีต่อบุคคลก็ดีต่ออาคันตุกะก็ดีต่อมารดาก็ดีต่อบิดาก็ดีขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วใครๆไม่อาจผจญได้เป็นของติดตามตนไปได้ในคราวที่เขาจำต้องจากโลกนี้ไปเขาก็พาขุมทรัพย์คือบุญนั้นไปด้วยนะครับก็เป็นส่วนที่ชี้แจงเรื่องขุมทรัพย์คือบุญไม่สาธารณะแก่ชนเหล่าอื่นโจรก็รักไปไม่ได้บุญนิธิอันใดติดตามตนไปได้ปราดพึงทำบุญนิธิอันนั้นบุญนิธินั้นอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายความมีวรรณะงามความมีเสียงไพเราะความมีสวดทรงดีความมีรูปสวยความเป็นใหญ่ความมีบริวารเทวดาและมนุษย์ปรารถนาซึ่งอิทธิผลใดๆอิทธิผลทั้งหมดนั้นย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ความเป็นพระราชาสมบัติของมนุษย์ความยินดีในเทวโลกและสมบัติคือพระนิพพานอันใดอิทธิผลทั้งหมดนั้นย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ความปรารถนาวิชาวิมุตติปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจกโพธิบารมีพระพุทธภูมิพุทธบารมีอันใดอิทธิผลทั้งหมดนั้นย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้บุญยสัมปทาเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้ดังนี้จบเทศนานี้กุดุมพีนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลพร้อมด้วยชนเป็นอันมากแล้วจึงไปเข้าเฝ้าพระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลความนั้นพระราชาทรงพอพระทัยยิ่งทรงยกย่องว่าดีจริงขหบดีท่านได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ดีแล้วนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการอยู่จำพรรษาลำดับถัดมาเป็นพรรษาที่ต่อจากพรรษาที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็เป็นพรรษาที่14นะครับประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถีนำเล่าให้ท่านผู้มีสติปัญญาวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังก็ขอให้ท่านได้สร้างบุญนิธิสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนะครับก็จะนำหลักธรรมต่างๆหลายท่านก็รู้และก็ทราบเข้าใจดีแต่ก็นำมาแบ่งปันให้ท่านได้รู้เพิ่มเติมเป็นพหูสูตรมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่ามีน้อยก็เพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้นก็ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เพิ่มเติมเรียกว่าดุจน้ำทะเลหรือน้ำในมหาสมุทรนะครับซึ่งมีรถเดียวก็คือวิมุตติรสเรามุ่งไปสู่ความหลุดพ้นจากกองทุกข์กันนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นถ้ามีสิ่งที่เป็นอัศจรรย์เราจะมองได้ทันทีว่าคำสอนของพุทธเจ้านั้นลุ่มลึกไปตามลำดับที่เราใช้ศัพท์ภาษาบาลีว่าสุขุมคัมภีรภาพก็ได้ข้อประมาณเหมือนฝั่งทะเลนะครับเมื่อเรายืนอยู่ที่ฝั่งทะเลแล้วก็เดินลงไปจากฝั่งทะเลนี้ก็จะลุ่มลึกไปตามลำดับจนถึงสะดือทะเลเราก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรครับพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์เราจะศึกษากันนับวันนับเดือนนับปีนับหลายๆปีนับหลายๆชาติครับก็อาจจะไม่จบไม่สิ้นกันนะครับเพราะว่าสุขุมคัมภีรภาพแล้วแต่บุญญาบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านเป็นเช่นนั้นดังนั้นในวันนี้ถ้าเรามองถึงที่เป็นหัวใจสำคัญในทางพุทธศาสนาแล้วเราก็ติดใจคำว่าธุระนะครับธุระ
ก็ถือว่ามีความหมายก็ถือว่าถ้าเราจะตีความหมายแบบภาษาบาลีหรือภาษามคธธุระนั้นมีความหมายหลายอย่างโดยอัดขยายความไปได้หลายอย่างเราจะพูดถึงธุระในทางพระพุทธศาสนาหรือว่าเราที่เราใช้ศัพท์ว่าธุรกิจแต่นี่มีคำว่ากิจเติมเข้ามาธุรกรรมการกระทำที่เป็นธุระคำว่าธุระนั้นจึงเป็นศัพท์ที่มีความหมายนัยยะที่หนึ่งเขาให้ความหมายว่าธุระแปลว่าแอกเนี่ยก็หมายถึงเหมือนแอกที่อยู่บนบ่าวัวบ่าควายที่เขาใช้งานกันอยู่แบกไว้เพื่อจะให้นำไปสู่จุดหมายปลายทางเนี่ยเราเคยถ้าเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนในสมัยโบราณจะมีวัวมีควายนะครับก็มีแอกอยู่บนคอควายก็จะไถนาหรือว่าเทียมเกวียนนะครับก็แล้วแต่เราจะให้ธุระนั้นไปถึงที่หมายปลายทางก็คือธุระแปลว่าแอกในที่นี้หมายถึงจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนที่พึงประสงค์นะครับเราจะไปที่ไหนเหมือนจุดสตาร์ทหรือว่าจุดที่เราเริ่มเดินทางครั้งแรกออกไปครั้งแรกทุกชีวิตเราจะเริ่มต้นไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือพระนิพพานนะครับธุระที่เราจะพูดถึงกันก็มีความหมายว่าแอกเรียนสื่อภาษาไทยครับแอกนั้นจะอยู่บนคอควายแอกนั้นวางไว้บนบ่าครับก็จะนำไปธุระแปลว่าประธานก็หมายถึงสิ่งที่จะต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษประธานคำว่าประธานนี่ก็หมายถึงลักษณะของเป็นผู้นำผู้ที่จะทำอะไรเป็นหัวหน้าเป็นตัวนำแปลได้หลายในนะครับธุระแปลว่าความเพียรก็มีคือพยายามว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติผู้จะร่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียรดังนั้นคนเกียจค้านน่ะไม่สำเร็จจะทำอะไรจะไม่สำเร็จตามที่พึงประสงค์หรือประโยชน์จะพึงได้ก็ไม่ได้คนที่เกียจค้านไม่ทำงานไม่ทำการงานดังนั้นความเพียรนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญที่จะกระตุ้นครับหนาวนักร้อนนักฝนตกแดดออกไม่ร้อนไม่เย็นก็ไม่อ้างนะครับคนที่มีความเกียจค้านนะชอบอ้างเรื่องของสิ่งที่เป็นการชอบอ้างฝนตกแดดออกครับหรือว่าหนาวเย็นก็ไม่ทำการงานดังนั้นการที่เรามีความขยันหมั่นเพียรนี่ก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์อย่างแน่นอนจะช้าจะเร็วก็ควรจะต้องมีความเพียรธุระนั้นก็จะสำเร็จบางคนนั้นทำสำเร็จในช่วงกลางวันบางคนทำสำเร็จในช่วงกลางคืนหรือทำสำเร็จในวันนี้ชั่วโมงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นธุระจึงแปลว่าความเพียรที่จะพึงให้เกิดความสำเร็จส่วนธุระแปลว่ามีความหมายว่าฉลาดนั้นก็ถือว่าบุคคลที่เฉลียวฉลาดมีความสามารถจะทำอะไรได้สำเร็จก็จะได้ผลนะครับนี่ธุระแปลว่าความฉลาดส่วนธุระแปลว่าตราหมายถึงบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ต่างมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นพระสงฆ์เป็นใครก็ตามนะครับก็เหมือนมีธุระที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกันและกันแล้วก็มีความหมายในเรื่องของคำว่าธุระแปลว่าไกลประโยชน์ในชาตินี้ประโยชน์ในชาติหน้าประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานก็เรียกว่าไกลยังอยู่ไกลเอื้อมสุดที่จะถึงบางทีเราประโยชน์วันนี้เราเป็นคนจนเราหวังว่าเราจะเป็นคนรวยวันหน้าข้างหน้าก็ยังอยู่ไกลหรือจะไกลยิ่งไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นเหมือนคนที่อยู่กลางทะเลอย่างพระมหาชนกเนี่ยในสมัยเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยเรือแตกกลางทะเลเนี่ยมองไม่เห็นฝั่งแต่ก็ว่ายน้ำ
ด้วยความเพียรพยายามเรียกว่ามันอยู่ไกลแสนไกลไม่เห็นฝั่งก็ยังต้องพยายามว่ายชีวิตจะรอดไม่รอดนะก็ไม่ทราบก็เทวดานางเมขลาก็ต้องมาช่วยนะครับถึงเวลาจริงๆแต่ว่ามันไกลสุดเอื้อมบางอย่างเราอย่าไปฝันอะไรมากจนไกลตัวเกินตัวจนเกินความหวังของเรานะครับก็เป็นธุระเหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องลงทำมือเรียกว่าลงมือทำเองก่อนมันก็จะเรื่องไกลก็จะใกล้คนที่ยังใช้คนอื่นยังอาศัยผู้อื่นอยู่เนี่ยยังไม่ยังไกลเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราจะทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นเราดูได้จากหัวหน้างานหรือประธานบริษัทหรือนายกรัฐมนตรีหรือท่านเจ้าวาดก็ตามก็ถ้ารอลูกพระลูกเนนในวัดหรือรอลูกน้องทำงานให้อย่างเดียวนั้นก็มันก็รู้สึกว่ามันจะไกลต้องลงมือทำเองบ้างบางอย่างจะสั่งงานแต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้บางอย่างก็ต้องปฏิบัติเองต้องทำได้ด้วยบางอย่างเป็นประธานเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้นำก็ตามทำอะไรไม่เป็นมันก็ไม่มีความหมายนะครับท่านผู้ฟังดังนั้นธุระในที่นี้ที่เราจะไกลจากกิเลสตัณหากิเลส1,500ตัณหา108ได้เราต้องทำอย่าสามีก็ช่วยไม่ได้ภรรยาก็ช่วยไม่ได้ลูกก็ช่วยไม่ได้หลานก็ช่วยไม่ได้ญาติก็ช่วยไม่ได้นะครับธุระที่สำคัญที่จะไกลจากกิเลสนี่คงจะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้ต้องพึ่งพาตนเองเรามีเงินมีทองให้เขาใช้ได้แต่ว่าเราจะทำสิ่งที่เป็นเครื่องหมักดองเครื่องเศร้าหมองภายในออกไปนั้นเราจะต้องขจัดเองทำความสะอาดเองซึ่งเป็นเรื่องขันธสันดานครับก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าวาสนาความเคยชินกับอนุสัยสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานเราคงจะต้องขยายความกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คำว่าธุระมีนัยยะแปลว่าไกลก็คือไกลจากประโยชน์ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำหรือเรายังไม่ได้เดินเข้าไปหาครับบางคน วันหวยออกก็วันก่อนวันจะหวยรัฐบาลหรือหวยอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็เสี่ยงสักหน่อยเล่นสักหน่อยอะไรอย่างนี้มีความหวังก็หวังว่าไกลมันยังไกลที่จะมีสตางค์ไกลจะถูกรางวัลอะไรอย่างนี้ก็มีความหวังว่าน่าจะใกล้เข้ามาใกล้ตัวเข้ามาก็เลยของเล่นมันก็เล่นไปมันก็เสียไปมีได้มีเสียไปก็เป็นปากทางแห่งความเสื่อมไม่เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนดังนั้นก็ขอให้เราได้ใช้คำว่าธุระเนี่ยมันไกลจากประโยชน์แล้วเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งไปเกี่ยวมากนักส่วนธุระยังแปลอีกในยะหนึ่งว่ากิจจะคือการงานที่เราใช้ศัพท์ธุรกิจเนี่ยเข้าข้อนี้เข้าตรงกับนักธุรกิจที่จะต้องมีได้มีเสียได้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ทีนี้คำว่าธุรกิจเนี่ยจะเกิดประโยชน์ตนจะเกิดประโยชน์บุคคลอื่นท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการทนายความพบประชาชนดำเนินรายการโดยทนายสุรชัยอจินวัฒน์ เพราะความแข็งแรง
นแปลงมีจิตแจ่มใสอรุณทอแสงมีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจพลังยิ่งใหญ่รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วภาสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักซาบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลว่าไปเถิดนะพวกเราเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลกว่าไปเถิดนะพวกเราครับสวัสดีครับพบกับผมทนายสุรชัยจินวัฒน์นะครับทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดฝายหินนะครับ FM 104.5 รายการทนายความพบประชาชน 10 ถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับคุยกันเรื่องกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้ก็ทุกวันเสาร์ถือว่าผมเป็นคนในครอบครัวท่านแล้วกันนะครับมาเยี่ยมทางสถานีวิทยุก็ไปถึงบ้านท่านทุกคนผมว่าประเทศไทยนี่โชคดีไม่โดนภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงนะครับน้ำท่วมก็ถือว่าไม่ได้ก็เสียหายนะแต่ไม่เทียบกับอย่างพายุทอร์นาโดที่เข้าที่อเมริกานะครับเข้าที่ฟลอริดาก็เสียหายเยอะแล้วก็อเมริกานี่มีพายุทอร์นาโดปีหนึ่ง10 กว่าลูกมาทีนึงบ้านเรือนเสียหายหมดนะครับทั้งลมทั้งน้ำของที่มันไม่เห็นจับต้องไม่ได้เนี่ยมันแรงเนาะนะครับ
อย่างน้ำนี่จับต้องได้จริงแต่ว่าคือถ้าเราความคิดผมนะเราก็ภูเขาเนี่ยมันดินอะไรพวกนี้มันน่าจะรุนแรงแต่กลายเป็นพายุก็คือลมเนี่ยนะครับพัดมาเนี่ยมันไม่รู้จะป้องกันยังไงหลบไปทางไหนก็ไม่ได้นะบ้านเราก็ไม่มีแรงถึงขนาดนั้นนะครับมีฤดูร้อนบางที่มันลมหมุนก็ต้นลำไยหักอะไรประมาณนั้นก็ไม่ใช่บ้านเรือนเสียหายนะครับก็ถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศมีบุญก็แล้วกันนะครับมีบุญมากสร้างความดีไว้เยอะประเทศมันก็อยู่กับที่คนในประเทศนะครับคนในประเทศก็เหมือนบ้านเหมือนกับผมเปรียบเทียบหลายครั้งเหมือนในบ้านบ้านนั้นมีคนดีนะครับคนมีศีลมีธรรมอย่างเงี้ยนะครับไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นมันก็ไม่มีภัยอะไรมากระทบกระทั่งนะแล้วมันกว้างออกไปก็เป็นประเทศนะครับหลายๆบ้านก็เป็นหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านก็เป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศคนหนึ่งประเทศไทยก็ว่า70 ล้านนะมันก็ต้องผมว่าคนไทยนี่ชอบไปทำบุญนะครับทำบุญก็คือทำความดีไปใส่บาตรไปวัดทุกวันศีลวันศีลหรือวันผมเรียกวันพระนะมาทางนี้ก็วันศีลนะ7 ค่ำ 8 ค่ำ 10 45 ค่ำก็ไปทำบุญกันนะครับทั่วประเทศนะทุกมันก็เลยสร้างเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีแล้วก็ภูมิประเทศที่บรรพบุรุษไทยให้สร้างประเทศไทยขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เป็นพายุอะไรก็ไม่ได้เข้ามากนะแต่ว่าเอาอย่างตอนนี้ก็ทางภาคใต้นะครับเมืองท่องเที่ยวทางภาคใต้ก็น้ำท่วมภูเก็ต2 รอบแล้วนะครับกระบี่พังงาตรังด้วยเปล่าไม่รู้ก็ท่วมแต่ว่าเดี๋ยวก็มันก็แห้งนะมันสำคัญเรื่องคนมากกว่านะครับภัยธรรมชาติมันก็ต่อสู้มันก็มาก็ป้องกันได้นะครับแรงที่สุดก็แหลมตะลุงพุกแล้วก็พายุเกที่ชุมพรแต่ที่สึนามินั่นก็ไม่ใช่คนไทยตายเยอะนะเป็นฝรั่งนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็เสียชีวิตเยอะมันเป็นกฎแห่งกรรมนะครับมันถึงเวลามันก็ไม่นั้นถึงเวลาตายมันก็ตายถ้าไม่ถึงเวลามันก็ไม่ตายนะครับมีนักโทษประหารถูกตัดสินประหารชีวิตเอาไปยิงเป้ายิงไม่เข้านะแต่เจ็บนะครับช้ำในยิง2 ชุดก็เลยพักไว้ก่อนบังเอิญก็มีประกาศอภัยโทษก็อยู่ในข่ายอภัยโทษด้วยนะครับก็เลยจำคุกตลอดชีวิตจากโทษประหารแต่เดี๋ยวนี้โทษประหารยังมีนะครับแต่ว่าฉีดยาแต่ทีนี้ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลกนะครับเขาก็พยายามไม่ให้มีการฆ่าก็เลยสังเกตว่าคดีที่ตัดสินประหารชีวิตก็เลยยังไม่ได้ประหารชีวิตนะครับก็ขังตลอดชีวิตนะครับแล้วเดี๋ยวก็ได้อภัยได้อะไรก็อาจจะ20 ปี10 กว่าปีก็ได้ออกมานะครับมีโทษประหารนะครับยังมีโทษประหารอยู่แต่ตามข้อเท็จจริงนะครับเขาไม่ให้ประหารนะสังคมโลกเขาไม่ให้ประหารชีวิตคนนะครับก็ไม่เหมือนบางประเทศนะเขาก็ยังไม่โดนโทษก็ประหารก็มีนะครับใช้แบบยิงยังไม่ต้องขึ้นศาลเลยมันก็ปราบปรามอย่างรุนแรงนะครับไม่เอ่ยชื่อประเทศนะครับเดี๋ยวกระทบกระเทือนก็ยังเป็นรายการทนายความพบประชาชนนะครับผมทนายสุรชัยจินวัฒน์นะครับ FM 104.5 หรือ YouTube นะครับเข้าไปที่ YouTube ก็วัดไฝหินนะครับหรือ Facebook ก็
นะครับถ่ายทอดสด Facebook ก็วัดไฝหินเหมือนกัน หรือว่าแอปสมาพันธ์วิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนนะครับก็ดาวน์แอปไว้เลยนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปที่วัดไฝหินก็อยู่ที่ไหนก็ฟังได้เดี๋ยวนี้นะถ้า YouTube ก็เห็นอีกเห็นเป็นวิดีโอเลยนะครับไปสอนนักเรียนรอดอนะครับเด็กรุ่นใหม่เขาก็คุยแข่งกับคนนะครับก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่เมื่อวันศุกร์นี่ไปที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ที่แม่แตงก็ไปสอนสมาธิในนามของสถาบันพลังจิตานุภาพแก่ผู้ต้องโทษนะครับ200 กว่าคนเพราะว่าสถาบันพลังจิตานุภาพก็ร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์นะก็ไปปรับปรุงทางจิตใจเพราะจริงๆคนเนี่ยมันมีกายกับใจอ่ะแต่ตัวสั่งงานคือใจถ้าปรับปรุงใจให้เขารู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกนะครับก็สังคมน่าจะดีขึ้นนะครับไปศาลจังหวัดผมไปที่ศาลเอาเรื่องที่ศาลมาคุยหน่อยแล้วกันนะครับไปเจอคดีไม่ได้คดีกับผมนะพอดีไปเจอขึ้นมาในบัลลังก์ก็เห็นคนตาบอด2 ข้างเลยครับโดนแจ้งข้อหากันโชคทรัพย์โดยการขู่ฆ่าซึ่งถ้าดูตามผมยังติดใจนะแต่กฎหมายเขียนไว้แล้วก็มันเข้าข้อกฎหมายของอาญานะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา337อยู่ในเรื่องของเรื่องทรัพย์อะนะครับอันนี้เป็นมาตรากฎหมายเขียนกันโชคทรัพย์ขู่จะเอาเงินเอาทรัพย์สินนะแต่คนนี้เป็นที่ถูกจับเนี่ยเป็นจำเลยถูกส่งฟ้องศาลเนี่ยเป็นคนตาบอดทั้ง2 ข้างแล้วข้อเท็จจริงตามที่ฟังมานะครับว่าแกก็ให้คนยืมเงินไปจำนวนหนึ่ง 2-3 หมื่นบาทอะไรประมาณนี้ไปทวงถามยังไงก็ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ไปรู้จักกับใครหรือยังไงเนี่ยบอกช่วยไปตามหน่อยแล้วก็ให้โทรศัพท์ให้โทรไปทวงถามให้หน่อยทวงหนี้ให้หน่อยคนที่โทรไปก็คล้ายๆใช้แบบระบบนักเลงมั้งไปขู่นะครับว่าให้เอาตังค์มาใช้นะแต่ไม่นั้นจะไปฆ่าคนที่เป็นลูกหนี้นั่นน่ะลูกหนี้คนตาบอดลูกหนี้คนไม่ลูกหนี้ตาไม่บอดนะเจ้าหนี้ตาบอดแล้วเขายืมเงินไปแล้วก็ไปทวงเองก็ไม่ได้นะก็วานคนตาดีไปคนตาดีแล้วก็ให้โทรศัพท์ไปด้วยนะครับให้คนตาดีช่วยไปทวงคนตาดีก็โทรไปทวงเงินแต่ไปบอกว่าถ้าไม่เอาเงินมาใช้จะไปฆ่านะเข้าข้อกฎหมายเลยโทษ7 ปีเพราะคนนั้นเขาไปแจ้งความแล้วตำรวจก็เอาเบอร์ที่มันปรากฏในมือถือของตัวลูกหนี้เช็คย้อนออกมาเป็นโทรศัพท์ของคนตาบอดคนตาบอดตอนแรกก็ที่ถูกจับก็ปฏิเสธตลอดนะบอกว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ขึ้นศาลนะครับทนายก็เป็นทนายขอแรงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นผมนะเป็นอีกคนหนึ่งน้องทนายก็เลยมาคุยกับผมว่าเอาไงดีอย่าปฏิเสธไปแล้วสู้คดีไปปฏิเสธไปสู้คดีไปโอกาสชนะแพ้ยังไม่รู้นะเพราะจำเลยก็ตาบอดแล้วจะเอาพยานไหนมาเบิกความนะครับแล้วมันเช็คมามันก็เป็นว่าโทรศัพท์เราแต่ถ้ารับสารภาพก็โดนโทษแต่โอกาสรอลงอาญามีนะครับเพราะว่า1ความผิดเป็นความผิดครั้งแรก
ไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนรับสารภาพก็ลดครึ่ง2เมื่อลดครึ่งแล้วก็น่าอยู่ในเกณฑ์ที่รอลงอาญาก็คือมีโทษอยู่แต่ไม่ต้องเข้าไปเรือนจำนะครับเพราะว่าสูงสุดเนี่ยมีขั้นต่ำนะขู่ฆ่ากันโชคทรัพย์เนี่ย6 เดือนถึง7 ปีสูงสุด7 ปีขั้นต่ำ6 เดือนศาลอาจจะลงโทษถ้ารับสารภาพศาลอาจจะลงโทษ4 ปีสมมุตินะ4 ปีรับสารภาพก็ลดครึ่งก็เหลือ2 ปีก็รอลงอาญาได้เพราะว่าคดีถ้าโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีเนี่ยนะศาลอาจจะรอลงอาญาได้รอลงอาญาก็ออกจากเรือนจำแล้วนะครับเนี่ยบางทีมันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะแต่มันถึงเวลามันเป็นเรื่องใหญ่ถึงถ้าฟังรายการผมแล้วก็พยายามฟังไปเรื่อยๆนะครับเพราะบางทีเหตุการณ์ที่มันไม่น่าเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วถ้าเราไม่มีข้อมูลไว้เลยไม่ได้ฟังรายการเกี่ยวกับกฎหมายหรือไม่ได้สนใจเรื่องกฎหมายไว้เลยเนี่ยมันจะตกใจเครียดมากแล้วก็มันไม่น่าเลยบางทีก็มันไล่แรงขนาดนี้เนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นคดีนี้อย่างนี้เองนะครับแต่ไปดูข้อกฎหมายเขาก็เขียนไว้ชัดเนาะว่าข่มขู่เนี่ยเป็นการโชคทรัพย์แรงกับลักทรัพย์อีกนะแต่จะไปบอกคนตาบอดมันทำผิดไม่ได้ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่เนาะคนตาบอดก็ทำผิดได้บางทีก็ไปลักทรัพย์ก็มีเผลอๆก็ไปร่วมกันลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยหรือไปค้ายาบ้าคือทำผิดได้หมดคนตาดีคนพิการคนปกติแต่เรื่องจิตใจเนี่ยมันเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับจริงๆมันต้องก่อนจะกระทำอะไรเนี่ยมันต้องมีว่าอย่าไปทำนะมันไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างเงี้ยคิดทันไหมจะไปลักเขาเราก็ถ้าของเราโดนลักก็ไม่ทันคิดอย่างนั้นหรอกก็ไปลักแล้วโดนจับไปออกมาลักอีกคดีที่ผมไปเป็นทนายขอแรงเป็นคดีที่3ของคนจำเลยคนนั้นนะคดีที่1เขาก็ผมไม่ได้เป็นทนายแต่ว่าเขาก็โดนข้อหาลักทรัพย์ศาลน่าจะลงโทษปีเดียวรับสารภาพก็เหลือ6 เดือนออกมาลักทรัพย์อีกโดนไป 1.5 ปีแล้วคดีที่3ที่ผมไปเป็นทนายให้โดน 2.5 ปีก็เลยตกลงก็อยู่ในเรือนจำตลอดเพราะว่าตำรวจก็เอาทีละคดีแล้วก็ให้นับโทษต่อเพราะว่าถ้ารวมกันไปฟ้องอันเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะโทษน้อยเพราะว่าคดีลักทรัพย์มันก็โทษไม่ถ้าไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเป็นลักทรัพย์นะแล้วก็กลางวันอะไรอย่างเงี้ยโทษมันก็น้อยแต่ถ้ากลางคืนงัดเข้าไปใช้ยานพาหนะเนี่ยโทษมันก็สูงนะครับที่พูดนี่ก็คือเตือนบางทีเราไม่ค่อยนะลูกหลานเราก็ไม่ได้ฟังก็คนที่อยู่บ้านก็เป็นผู้สูงอายุก็ฟังไว้แล้วก็เตือนลูกหลานก็ได้บางทีไปหยิบโทรศัพท์เพื่อนมาจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แล้วก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่สนุกหรือเป็นขนองก็ต้องโดนโทษทางอาญาถ้ามันอายุเกิน18 ปีขึ้นไปก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับถ้าโทษทางอาญาเนี่ยนะครับถึงมาคุยกันนะครับเป็นเรื่องของกฎหมายเพราะว่าถ้าไม่มีกฎหมายสังคมมันก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าคนยิ่งมากเท่าไหร่กฎหมายก็มากไปตามคนน่ะก่อนประเทศไทยมี10 กว่าล้าน5 ล้าน10 ล้าน
ขึ้นมาปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนี้ก็70 ล้านแล้วมีคนเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานอีกเป็นล้านก็ไม่รู้คนในประเทศไทยมี70 หรือ 80 ล้านนะครับแล้วก็ออกกฎหมายมาเยอะตามจำนวนคนนะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ความคิดไม่เหมือนกันนะครับก็พยายามออกกฎหมายมาคล้ายๆบังคับอ่ะแต่ถ้ามันจิตใจมันไม่ไปอ่ะบังคับยังไงก็ไม่ได้นะครับมันต้องปรับปรุงทางจิตใจด้วยปรับปรุงทางกฎหมายด้วยเอากฎหมายมาอย่างเดียวยิ่งแรงเท่าไหร่นะครับโทษมันก็จะบางทีเขาก็ทำผิดไปแรงไปเลยเหมือนบอกคดีข่มขืนเนี่ยต้องประหารชีวิตทุกรายอย่างเงี้ยเขาก็จะฆ่าเลยถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วฆ่าไปอาจจะจับไม่ได้ก็ได้เขาก็คิดอย่างนั้นคนร้ายแต่จริงๆคดีข่มขืนถ้ามันมีอาวุธมีอะไรก็โทษแรงนะครับแต่ถ้าข่มขืนให้ระวังนะครับมันเป็นคดียอมความได้นะบางพฤติกรรมนะแล้วคดียอมความได้ขอเตือนอีกครั้งนะครับคดียอมความได้เขียนไว้ในประมวลกฎหมายอาญาเลยนะครับเช่นฉ้อโกงหลอกกันเนี่ยหลอกเอาสตังค์เนี่ยบุคคลต่อบุคคลนะไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนนะคดีเช็คคดีข่มขืนบางพฤติกรรมนะเป็นแฟนกันเป็นอะไรไปรักชอบพอกันผู้ชายก็นึกชวนผู้หญิงไปไหนก็ไปเอาชวนไปเกิดห้ามใจไม่อยู่ปลุกปั้มข่มขืนแต่ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรนะแล้วก็อยู่ในห้องในหับไม่ใช่จนโจ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเนี่ยมันเป็นคดีกึ่งอ่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆสมยอมหรือไม่สมยอมนะครับคดีนี้3 เดือนนะครับมีหลายคดีนะครับหลายคดีที่ว่าคดียอมความได้บุกรุกกลางวันอย่างนี้ก็ยอมความได้ถ้าเราจะดำเนินคดีต้องไปแจ้งความภายใน3 เดือนหรือให้ทนายความฟ้องเองภายใน3 เดือนนะครับแต่การไปแจ้งความก็ต้องรู้จักแจ้งนะโดยมากไปแจ้งความเนี่ยมันไม่ใช่ไปร้องทุกข์มันเป็นแจ้งความไปโรงพักเราก็บอกไปแจ้งความนะครับจริงๆถ้ามันเดือดร้อนเนี่ยมันต้องไปร้องทุกข์โดนเป็นคดีอาญามอบให้ตำรวจไปติดตามคนร้ายผู้ทำให้เราเป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตำรวจก็จะลงเป็นหลักฐานไว้ก่อนพอเป็นหลักฐานปุ๊บเราก็เข้าใจว่าแจ้งไว้แล้วนะครับอย่างคดีเช็คพอเช็คเด้งก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก็บันทึกได้มาแจ้งไว้เป็นหลักฐานเราก็สบายใจแล้วที่ไหนนะพ้นไป3 เดือนไปฟ้องคดีเช็คคดีอาญาไม่ได้แล้วหรือคดีข่มขืนอย่างที่ผมบอกหรือคดีฉ้อโกงนะครับฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับถ้าไม่นั่นก็ติดใจสงสัยอะไรก็นะครับก็จดเบอร์ผมไว้แล้วกันนะ0896355649 นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเรื่องกฎหมายแล้วก็ในศาลไปก็ไปเห็นอีกคดีหนึ่งโดนฟ้องคดียาบ้ายาเสพติดให้โทษแล้วก็อาวุธปืนจำเลยก็รับสารภาพเรื่องยาบ้าซึ่งยาบ้าโทษมันแรงกว่าอาวุธปืนแต่จะปฏิเสธเรื่องอาวุธปืนจะสู้คดีแล้วก็ไม่ได้ประกันตัวก็อยู่ในเรือนจำอัยการก็บอกรับสารภาพยาบ้าก็รับสารภาพเรื่องอาวุธปืนไปเลยนะครับจำเลยก็ไม่ไปยอมไม่ค่อยจะไม่ฟังเขาบอกอายุเขาจะสู้ว่าอาวุธปืนไม่ได้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทนายเขาก็มีทนายแต่เป็นทนายขอแรงก็พยายามคุยช่วยกันคุยเพราะว่าคดีโทษยาบ้าเนี่ยมันโทษมันสูงกว่าเมื่อเรารับสารภาพมันลดครึ่ง
อาวุธปืนอ่ะบางทีมันผิดไม่ผิดนะบางทีเราเห็นมันไม่น่าจะผิดกฎหมายเราจะสู้คดีเนี่ยมันต้องดูว่าสู้คดีกับรับตามฟ้องไปแม้แต่เราไม่ได้กระทำผิดอันไหนได้ประโยชน์กว่านี่มันคือถ้าจะลงโทษก็ลงโทษน้อยเพราะว่าถ้าไปสู้คดีมันก้ำกึ่งสู้คดีเกิดศาลไม่เห็นด้วยก็ลงโทษเต็มอ่ะไม่ได้ลดแต่ถ้ารับสารภาพครึ่งหนึ่งละแล้วมันเหลือโทษน้อยก็อาจจะรอลงอาญาอย่างคดียาเสพติดเมื่อรับแล้วโทษมัน10 ปีอย่างเงี้ยรับสารภาพก็เหลือ5 ปีโทษอาวุธปืนมันปีเดียวอ่ะรับสารภาพมาก็6 เดือนก็ติดคุกเพิ่มมาอีก6 เดือนแล้วก็คดีก็จบไปเลยเพราะว่าถ้าคดีจบไปเป็นคดีเสร็จเด็ดขาดเนี่ยนะครับเกิดมีอภัยโทษก็ได้สิทธิ์อภัยโทษด้วยแต่ถ้ายังอยู่คดีไม่เสร็จเด็ดขาดอยู่ระหว่างอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยเวลามีกฤษฎีกาประกาศอภัยโทษเนี่ยคดียังไม่ได้เสร็จเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์อยู่ในนั้นเพราะว่าเขาจะให้คดีที่เสร็จเด็ดขาดก็คือไม่ตัดสินจำคุกไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าบางทีพอได้ข่าวจะมีเขาก็สังเกตว่ามีงานใหญ่ไหมมีงานอย่างเนี้ยวันที่26มีงานพระราชทานเพลิงแล้วพอพระราชทานเพลิงแล้วก็ต้องมีงานเหมือนเป็นเรียกว่าวันฉัตรมงคลของกษัตริย์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับท่านขึ้นครองราชย์แล้วแต่ยังไม่ได้มีเรียกว่าวันฉัตรมงคลนั้นนะก็อาจจะได้มีการอภัยโทษนะครับเพราะก็เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยก็อภัยโทษนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะลดโทษสำคัญนะครับลดโทษเข้าไปในเรือนจำเนี่ยถ้าไม่เคยเข้าไปเรือนจำเลยนะครับคือไม่ได้เข้าไปซ้ำ2ซ้ำ3เนี่ยเข้าไปก็อยู่ชั้นดีอ่ะชั้นดีก็มีสิทธิ์อภัยโทษอภัยโทษอย่างน้อยก็ลดเดือนละ5 วันเนี่ยตอนแรกเดือนหนึ่งลด5 วันเยอะนะครับถ้าติดคุก1 ปีแต่ได้ลดโทษเดือนหนึ่ง5 วันเนี่ยมันก็จะเหลือไม่กี่มันก็หายไปเดือนหนึ่งเลยนะติดคุกประมาณ10 เดือน11 เดือนนะแล้วถ้าติดไปแล้วอยู่ก็ยิ่งลดน้อยเดือนละ5 วันถ้าปีหนึ่งก็ลดไป2 เดือนนะบางทีผมเดือนหนึ่งลดแค่5 วันเองนิดเดียวเองไม่นิดนะถ้ายังเหลือโทษอยู่อีก12 เดือนเนี่ยก็ลดไป5 วัน12 5 60เท่ากับลดไป2 เดือนอ่ะก็เหลือ10 เดือนละแล้วเกิดเดี๋ยวลดอีกอะไรอีกนะครับเพราะว่าเข้าไปในนั้นวันหนึ่งมันก็มีนะติดคุกอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันนานนะมันไม่ใช่อยู่ข้างนอกแป๊บเดียวก็วันหนึ่งแป๊บเดียวก็วันหนึ่งนะครับก็เมื่อ2-3 ครั้งที่ผ่านมาผมก็คุยเรื่องการดำเนินคดีแพ่งนะครับแล้วก็การอยู่ในเรื่องแพ่งแต่ไม่มีข้อพิพาทอันแรกคุยกันเรื่องว่ามีข้อพิพาทแล้วก็สมมุติว่ากู้เงินไปแล้วไม่ใช้หนี้ก็ไปฟ้องนะครับฝ่ายที่ไปฟ้องเป็นเจ้าหนี้ก็เป็นโจทย์นะครับมีสัญญากู้กว่า 2,000 ขึ้นไปก็ต้องมีลายมือชื่อผู้กู้นะก็ฟ้องได้นะครับฟ้องคนที่ถูกฟ้องก็เป็นจำเลยนะครับถ้าจะสู้คดีก็ดูว่าเราชำระไปไหมสัญญาปลอมไหมได้กู้กันจริงไหมนะครับถ้าไม่นั้นก็ไปไกล่เกลี่ยขอลดหย่อนขอผ่อนปลนนะรับว่าเป็นหนี้จริงขอลดดอกไม่เอาไหมที่เหลือขอผ่อนนะครับถ้ายอดมันไม่มากก็อาจจะ5 เดือน6 เดือนปีหนึ่งอะไรก็ตามกำลังไปนะครับ
เพราะว่าถ้าไปไกล่เกลี่ยได้ค่าธรรมเนียมศาลที่โจทก์เสียไปศาลก็คืนก็คิดนิดเดียวเราก็รับผิดชอบนิดเดียวเพราะสิ่งที่โจทก์ออกไปก่อนเนี่ยจำเลยก็ต้องใช้ค่าส่งหมายค่าธรรมเนียมศาลนะครับถ้าคดีไม่มากมันก็ค่าศาลมันอาจจะไม่เกิน1,000นะครับแต่ถ้าตกลงกันได้ศาลมันยังไม่ได้พิจารณาจะกรณีคดีอาจจะเสีย200เราก็เซฟไป800แล้วดอกเบี้ยที่มันมาเยอะๆก็อาจจะขอลดหย่อนท่านเจ้าหนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้ามีเงินก้อนก็ขอปิดเลยเป็นหนี้10,000สมมตินะครับผมให้ทีเดียวเลยดอกไม่ต้องเอาเพราะว่าผมก็ส่งดอกไปเยอะละดอกที่มาอีก 2-3 พันขอเหอะผมให้เลยหรือ10,000ผมผ่อนเดือนละ1,000ก็คุยกันนะครับแต่ครั้งที่แล้วผมบอกว่าถ้ามันไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องไปศาลก็ได้เพราะมันไม่ได้เป็นคดีอาญานะครับเพราะไปศาลก็โดยมากก็ไปไกล่เกลี่ยแล้วก็ทำยอมมันก็ดีทั้ง2ฝ่ายถ้ามันทำยอมได้เพราะว่าเราเอาเงินเข้ามาจริงเราก็ต้องใช้เจ้าหนี้เขานะครับแล้วก็มาคุยเรื่องคดีไม่มีข้อพิพาทก็คือเป็นฝ่ายเดียวเช่นคำร้องก่อตั้งผู้การมรดกร้องเรื่องบุตรนะครับร้องว่าเป็นบิดาโดยชอบอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นคดีแพ่งทีนี้เรื่องคดีอาญาเนี่ยนะครับมันก็ไปได้2ทางแจ้งความตำรวจแต่ต้องอย่างที่บอกแล้วเราก็พูดกันแจ้งความผมก็ติดแจ้งความจริงต้องไปร้องทุกข์หรือกล่าวโทษตามภาษากฎหมายนะครับแต่ส่วนใหญ่ขนาดผมทำหนังสือไปจะไปแจ้งความบุกรุกที่นะครับท่านก็รับไว้แต่ลงไว้เป็นหลักฐานก่อนบอกยังมีเวลาอีก3 เดือนนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยดูให้มันอาจจะเสร็จดีเร็วไม่ต้องเป็นคดีนะครับก็รับไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยดูให้ถ้าไปแล้วเดี๋ยวเขาเห็นตำรวจมาเขาก็อาจจะรื้อถอนออกไปผมก็เคยนะครับสุดท้ายเขาก็รื้อถอนออกไปก็โอเคไม่เป็นคดีอาญาไปก็ง่ายเพราะเป็นคดีอาญาที่ฟ้องขับไล่เนี่ยแล้วเคสของผมคดีของผมเนี่ยที่ลกล้างไว้แล้วเขามาอยู่กันอ่ะบ้านเลขที่ก็ไม่มีภูมิเนาอยู่ไหนก็ไม่รู้กลางคืนมานอนกลางวันออกไปถ้าจะฟ้องร้องนี่โหเหนื่อยเนาะเราจะรู้ไหมคนที่มาบุกรุกกับใครเนี่ยบางคนมีที่ไว้อย่างเชียงใหม่เนี่ยเคสผมก็ที่เชียงใหม่ได้มรดกมาเป็น10 ปีทิ้งว่างๆไปนานๆไปดูทีปีงไปดูทีเอ้าใครมาอยู่ก็ไม่รู้มาปลูกบ้านหลังเล็กๆกระต๊อบเป็นเพิงแล้วก็ไม่เคยเจอตัวเพราะเราไปกลางวันเป็นพวกขับรถแล้วก็บ้านอยู่นอกอยู่ต่างเมืองต่างอะไรเงี้ยขับรถแล้วมาเจ้านายรถอยู่แถวในเมืองก็ส่งรถอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องกลับไปต่างจังหวัดมันดึกก็นอนอาศัยนอนเช้าก็ออกไปขับรถ 7-8 รายนะเข้าไปอยู่ในที่ดินนั้นนะก็ยังโชคดีว่าพอไปคุยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกเดี๋ยวผมให้รับเรื่องไว้แต่ว่ายังไม่เป็นคดีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นคดีต้องทำเรื่องมันต้องเดินไปตลอดนะครับก็ผมก็ไปแจ้งความว่าผมไปแจ้งความแล้วผมก็เอาไปปิดไว้ที่บ้านนะกระต๊อบ 7-8 หลังติดอันนี้เป็นประสบการณ์นะบางทีฟังแล้วทนายอื่นบางทีมันเจอบางทีมันทำไม่ได้แต่ทนายคงไม่ได้ฟังคนอื่นฟังนะครับแต่เราคงไปทำเองไม่ได้ยังไงก็นะครับอันนี้ก็ผมไม่หวงวิชาผมไปทำอะไรสำเร็จผมก็มาคุยไม่ใช่มาอวดอ้างอะไรนะอยากให้มันปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจบง่ายๆเป็นคนอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่ามีปัญหาไม่ใช่ดีเครียดใครไม่เครียดปกติก็เครียดอยู่แล้วนะครับเศรษฐกิจไม่ดียิ่งเครียดใหญ่นะครับถ่ายเอกสารปิดแล้วก็ทำเหมือนกับโนติสปิดไปอีกให้ออกไปภายใน15 วันแล้วก็ไปแจ้งความไปแล้วนะส่วนใหญ่เขาก็กลัวตำรวจนะเขาก็ออกกันไปเขาโอเคเหลือลายหนึ่งหาเจ้าตัวไม่เจอนะครับเราบอกเราเป็นเจ้าของที่เราไปรื้อบ้านเขาเกิดไปเจอคนหัวหมอเข้ามาย้อนสอนเราทำให้เสียทรัพย์เป็นคดียุ่งนะเนี่ยมีสมบัติมันก็เหนื่อยเนาะมีที่ดินอยู่แม้แต่ไปล้อมรั้วบางทีก็มันตัดเอาลวดหนามไปก็มีถอนหลักไปก็มีแล้วเราจะไปเอายังไงหรือเขาอยู่อย่างเงี้ยใครมาปลูกบ้านเราไปถึงก็ไปลื้อเลยหรือไม่นั้นก็ไฟเผาเลยไหมกลายเป็นคดีอาญาไปเราโดนเองอีกนะครับยุ่งเลยแล้วคดีโทษหนักกว่าบุกรุกอีกหรืออยู่ดีก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะทำไงก็คุยเป็นเรื่องที่ผ่านมานะครับแต่มันก็น่าจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็เลยคุยเป็นนะครับตามแบบออกรายการผมก็คุยอย่างเงี้ยนะครับมีเรื่องบังคับคดีออกใหม่มันก็เหมือนเดิมแต่เพิ่มจำนวนเงินขึ้นมานะครับของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนอนที่หลับที่นอนแหละนะก็ไม่เกิน 20,000ถ้าเกิน 20,000เขายึดได้บางทีมันกฎหมายมันเขียนแล้วอ่านยากนะ 20,000 หรือไปตีว่ายึดได้แค่ 20,000เหรอไม่ใช่ของที่อยู่กับตัวเราเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมูลค่าประมาณ 20,000นะครับเป็นโต๊ะตู้เตียงอะไรที่เราใช้นะครับสมัยก่อนมันไม่มียึดได้หมดก่อนผมทำงานใหม่ๆฝึกทนายนะครับทนายคนนั้นก็ไปยึดทรัพย์ก็ยังไปยึดทีวีตู้เย็นอันนี้ก็ถือของใช้นะครับส่วนตัวไหมมันก็ถ้าไม่เกิน 20,000ยึดไม่ได้อันนี้หมายของตู้เย็นนี่เป็นของเราชำระหนี้หมดนะคนละคดีคนละกรณีกับคุณไปเช่าซื้อแล้วผ่อนไม่หมดนั่นเขามายกเอาไปนั่นอันนั้นของยังไม่ได้ของเรานะเนี่ยมันละเอียดนะครับเรื่องกฎหมายถ้าบางทีตู้เย็นเราเนี่ยตู้เย็นเรายังไงผ่อนยังไม่หมดแล้วไม่ผ่อนเขาก็มายึดเอาไปขายทอดตลาดขาดเท่าไหร่ก็มาตามมาให้เราชำระหนี้ต่ออันนี้เช่าซื้อแต่ถ้าเราซื้อตู้เย็นนั้นผ่อนเสร็จแล้วใช้ตู้เย็นไว้อยู่ในบ้านราคามันก็ไม่ตู้เย็นก็ไม่กี่ตังค์นะ 4-5,000เขาจะมายึดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มันไม่เกิน 20,000เนาะไม่ใช่ชิ้นเดียวนะหลายๆชิ้นมันอาจจะมีเตาแก๊สเครื่องใช้ในครัวหุงหากินหม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงานอย่างเงี้ยก็ยึดไม่ได้แต่เวลาไปยึดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวเจ้าหนี้ไปคนเดียวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกเจ้าหน้าที่ไปบังคับคดีไปด้วยเขาก็ดูอันไหนยึดได้ยึดไม่ได้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ไม่ใช่ยึดได้หมดเลยสมัยก่อนยึดอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกก็ไปเจออะไรก็ยึดมาก่อนยึดเพื่อขู่ก็มีบางทียึดทีวีก็รู้มันไม่กี่ตังค์แต่ยึดลูกก็ไม่มีดูอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบไปใช้หนี้ฉะนั้นพยายามอย่าเป็นหนี้จนถึงขั้นฟ้องจนขั้นยึดเลยนะครับเป็นหนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเขามีจดหมายมาก่อนยังไม่ได้ฟ้องคดีก็รีบไปคุยเขานะครับไปเจรจาผ่อนปลนเขาให้ดอกก่อนช่วงนี้ส่งต้นไม่ได้ขอดอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ลูกหนี้ก็บอกฉันไม่มีหมดปัญญาก็ว่ากันไปอย่างนั้นก็เขาก็ต้อง
บังคับคดีอย่างเงี้ยมันกฎหมายจะถามเวลาเป็นลูกหนี้ไม่ยุติธรรมเลยกลับกันถ้าเกิดเป็นเจ้าหนี้ไปยึดอะไรไม่ได้ก็เอาละกฎหมายไม่ยุติธรรมอีกละตกลงเอาไงมันไม่ใช่อยู่ฐานะไหนฐานะไหนยุติธรรมไม่ยุติธรรมมันก็ต้องในฐานะนั้นเป็นเจ้าหนี้ก็มียึดทรัพย์ลูกหนี้มาขายเอาเงินไม่พอก็ไปยึดมาขายอีกแต่กฎหมายก็ออกมาช่วยเหลือบางส่วนที่มันพออยู่กันได้นะครับไม่ใช่ยึดจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับสองเครื่องทำมาหากินเครื่องมือในทำอย่างเกษตรก็เครื่องมือการเกษตรนะครับไม่เกินแสนถ้าเกินแสนเขาก็ยึดส่วนที่เกินแสนเอาผมยกตัวอย่างซึ่งเคยพูดในนี้อย่างเรารับจ้างเย็บผ้ามีจักรอยู่5 หลังอย่างเงี้ยเอา10 หลัง10 หลังหลังละ10,000เราต้องเย็บผ้าเพราะถ้าเราไม่มีรายได้เลยจะเอาเงินไปให้เจ้าหนี้ได้ไงตัดมือตัดเท้าเลยนะครับถ้ามัน10 ตัวละ10,000มันก็ไม่ถึงมันก็ยังอยู่ในแสนก็เอาของเราไปไม่ได้แต่ถ้าตัวที่11ตัวที่12เกินแสนหรือมีเครื่องอะไรอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับทำมาหากินวิชาชีพเราอย่างนั้นนะครับอย่างทนายคอมพิวเตอร์มันก็คงไม่เป็นแสนเนาะยื่นไม่ได้เครื่องมือทำมาหากินคนมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถรับจ้างถ้ารถไม่เกินแสนอย่างรถแดงรถรับจ้างหรือเครื่องมือเกษตรรถไถนาเล็กๆ10,000-20,000เครื่องสูบน้ำ5,000มีดพาอะไรพวกนี้ก็ยึดไม่ได้หรือสัตว์จะยึดวัวควายเนี่ยนะถ้ามันยังอยู่ในรวมกันแล้วมันไม่เกินแสนมันก็เกษตรกรหรืออาชีพอื่นเนี่ยที่มันใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยคนขายกับข้าวรถเข็นอย่างเงี้ยหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับตู้โชว์อาหารอย่างเงี้ยไม่ถึงแสนหรอกเดี๋ยวก็ยึดไม่ได้พูดอย่างนี้คนที่เป็นลูกหนี้ก็ดีใจเจ้าหนี้ก็เครียดกฎหมายไม่ยุติธรรมปกป้องลูกหนี้แต่จริงๆมันก็ผิดนะตอนที่ตัวจะให้เขากู้ว่าเราพิจารณาดีไหมนะแต่จริงๆบางทีคนไทยก็ให้ด้วยความน้ำใจเนาะฉะนั้นเมื่อเป็นหนี้ก็ต้องไปใช้คืนเขาตามกำลังหรือทำมาหาได้ก็ผ่อนปลนอะไรเขาเพราะเขาก็เอาเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบเผลอๆไปเขาก็ไปกู้ยืมคนอื่นมาอีกมาให้เรากู้นะครับก็ให้มันพอดีแล้วกันกฎหมายมันก็ตัวหนึ่งนะครับแต่เรื่องในจิตใจกันก็ควรว่าอันไหนมันเหมาะสมแต่ถ้ามันกฎหมายอันนี้ออกมาก็คือช่วยนะครับหรือถ้าโชคดีเป็นข้าราชการเนี่ยยึดไม่ได้สักอย่างบำเหน็จบำนาญอะไรก็ไม่ได้เป็นเงินหลวงแต่ถ้าเป็นรัฐทำงานเอกชนเลยนี่ก็เงินเดือนก็ไปอายัดหรือไปหักก็ต้องเหลือให้ใช้ไว้20,000นะครับเกินอย่างนั้นถึงจะได้ถ้าเป็นคนพิการนี่อุปกรณ์ที่ทำให้แก้ไขแทนอวัยวะขาเทียมมือเทียมหรือคนตาบอดมีสุนัขที่พาไปช่วยเหลือคนตาบอดเดินไปไม้เท้าคนตาบอดรถวีลแชร์ที่นั่งอันนี้ยึดไม่ได้นะครับยึดไม่ได้จริงค่างวดอะไรก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เขาบอกไม่ให้ยึดเลยเพราะว่าถ้าไม่เขียนไว้งี้ก็เจ้าหนี้ก็ต้องยึดแบบอย่างที่ผมบอกก่อนที่ผมไปฝึกงานทนายก็ทำไมไปยึดทนายมันไม่มีกี่ตังค์ถ้าไม่ยึดเขาก็ไม่กระตือรือร้นที่จะชำระหนี้นะครับยึด1อายชาวบ้านเป็นหนี้จนมีคนมายึดของในบ้านอย่างเงี้ยเขาก็อายเขาก็ต้องรีบมาใช้หนี้เรามันก็มองไปเป็นแบบนั้นนะครับสำคัญก็คือเงินชำระกิจนี่ยึดไม่ได้นะครับ
หักก็ไม่ได้ไม่ใช่บางคนบอกว่าฉันเอาไม่หมดเงินชาปนกิจมาเงินช่วยเหลือศพนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้หรือคนที่ไปลบไปอะไรแล้วพิการมีเบี้ยยังชีพทหารที่ไปลบนะครับมีเบี้ยยังชีพอาสาสมัครอะไรพวกนี้ก็ยึดไม่ได้นะครับไม่เกินถ้าเกิน 20,000ก็ยึดได้รายละเอียดมันไม่ต้องกลัวนะครับก็กรมบังคับคดีเวลาจะไปยึดเนี่ยของเล็กๆน้อยพวกนี้ยังไงต้องตั้งเจ้าหน้าที่คดีออกไปยึดเขาก็ต้องถ้าเราคัดค้านเนี่ยเขาก็ไม่ยึดละนะครับแต่คัดค้านมันก็ตามเนี้ยนะครับหรือแม้แต่ขึ้นชั้นบังคับคดีแล้วนะครับก็ไกล่เกลี่ยได้นะเดี๋ยวนี้ไกล่เกลี่ยได้ถ้าอยู่ในศาลยันศาลฎีกาเลยเอาคดีแรกไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จตัดสินมาแล้วอุทธรณ์ก็ไกล่เกลี่ยได้เอายังไม่พอใจขึ้นไปไกล่เกลี่ยที่ชั้นฎีกาหรือยึดทรัพย์แล้วคดีแรกคดีจบไปแล้วยึดทรัพย์แล้วก็ไกล่เกลี่ยได้นะครับไกล่เกลี่ยได้ตลอดเพราะมันจะเร็วนะครับมันไม่ต้องเสียเวลาคำว่าเร็วนี่มันก็ดีทั้งสองฝ่ายนะจบไปจะได้มีใจไปทำมาหากินที่อื่นไม่ต้องมาเครียดมีหนี้อยู่โดยเฉพาะเงินช่วยเหลือการศึกษากสย.เขาก็เริ่มยึดละเพราะว่ามันเลย10 ปีแล้วเดี๋ยวมันขาดอายุความนะครับ10 ปีแล้วเขาก็มีมาตรการมาแล้วดอกไม่เอาอะไรพวกนั้นนะมันก็พ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มยึดนะครับจะไปบอกว่าเงินรัฐบาลทำไมเงินรัฐบาลมันไม่ได้คืนกลับไปมันก็ต้องยึดเหมือนกันนะเพื่อจะเอากลับมาส่วนมันจะมีให้ยึดหรือไม่มีให้ยึดก็แล้วแต่ถ้ามีก็ต้องยึดนะครับแล้วมันก็ต้องมี10 ปีตั้งแต่คำพิพากษาออกภายใน10 ปีต้องไปยึดให้ได้ถ้ายึดไม่ได้ก็หมดจบแต่ยึดมาแล้วขายได้จนกว่าจะขายได้นะครับอันนั้นไปยาวเลยไม่ใช่ว่า10 ปีไม่มีละจนกว่าจะขายได้แต่นี้เขามาทำแก้ไขเรื่องการบังคับคดีเนี่ยให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ายิ่งช้าดอกเบี้ยมันขึ้นมันไม่หยุดขายวันนี้กับอีก3 ปีขายได้เนี่ยมันไม่คุ้มหนี้นะบางทีพอไม่คุ้มหนี้ลูกหนี้ก็ไม่หมดที่ดินก็โดนยึดขายไปแล้วยังไม่หมดหนี้อีกเนี่ยแต่ถ้ามันยึดป๊อปขายปุ๊บเดี๋ยวนี้มันก็ขั้นต่ำ 70%สมัยก่อน 20-30% ประกาศ 2-3 ครั้งไม่มีใครซื้อครั้งที่4ครั้งที่5 20-30% ก็ปล่อยแล้วขายแล้วแต่เดี๋ยวนี้กฎหมายก็บังคับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 70% อย่างที่ดินประเมินราคา1,000,000โทรศัพท์เป็นหนี้1,000,000เข้าไปยึดที่ดินมาประเมินไว้1 ล้านถ้าจะขายก็ไม่ต่ำกว่า700,000นะขายไปแล้วหนี้มี1,000,000ยังไม่หมดหนี้เลยแต่ถ้ามันมีหนี้500,000แล้วก็ขาย700,000เราก็ได้คืน200,000นะครับไม่ใช่เจ้าหนี้ไปหมดแต่ระหว่างนั้นมันมีดอกเบี้ยไหมตอนพิพากษามัน700,000แต่ว่ากว่าจะมาขายได้อีก3 ปีดอกเบี้ยขึ้นมาอีกกี่แสนฉะนั้นก็แล้วแต่นะมันก็แต่ละเคสอันนี้ก็คุยกันเป็นความรู้แล้วกันนะครับก็ทุกวันเสาร์นะครับ10 ถึง 11 นาฬิกาก็ทนายความพบประชาชนทาง FM 104.5 ก็สนใจเรียนสมาธิก็พรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ของสถาบันพลังจิตสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา24บ้านศรีสุกรีก็เปิดหลักสูตร1 วันชินสาสมาธิชนะใจตนเองนะครับเรียนฟรีนะครับสาขา24ก็ก่อนบิ๊กซีแม่เหี่ยนะครับก่อนสำนักงานขนส่งแม่เหี่ยถ้าออกจากเมืองไปออกจากแยกสนามบินไปก็ผ่านโลตัสไปปากทางก็เป็นกาดวรุณนะครับเข้าไป
สัก300 เมตรซอย1วรุณนิเวศนะครับเรียนฟรีนะครับของสถาบันพลังจิตอานุภาพไปฝึกนะครับพลังจิตก็คือกำลังใจนะครับกำลังใจก็คือสติเอาง่ายๆอย่างเงี้ยฝึกสตินะครับเพราะว่าที่มันผิดพลาดอะไรทั้งหลายแหล่นะครับมันก็ขาดสตินะครับความโลภมันมีทุกคนนะครับมากน้อยยังไงมันเกินลิมิตไปก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วเงินเยอะๆมันก็ไม่ได้ใช้เนาะแต่มีความสุขว่าโอ้ฉันได้เงินเยอะ100 ล้าน1,000 ล้านก็ยังไม่พอนะครับก็เลยเป็น10,000 ล้านก็ยังไม่พอเป็น100,000 ล้านยังไม่พอสุดท้ายมันมาโดยชอบหรือไม่ได้ชอบไม่รู้ถ้ามันผิดกฎหมายเดี๋ยวก็กฎหมายก็ตามไปก็ต้องไปติดนะครับติดอยู่ในเรือนจำแล้วหนี้ก็ไม่หมดนะก็ต้องใช้หนี้อยู่ดีเขาก็ไปตามยึดทรัพย์นะครับแล้วถ้าหลบซ่อนเอาเงินที่เกิดจากการฟ้องคดีทางอาญานะครับไปหลบซ่อนช่วยอะไรเป็นการฟอกเงินโดนด้วยนะครับโดนข้อหาฟอกเงินอีกโดนโทษเรื่องฟอกเงินอีกผมเคยมีคดีที่บันทิโดนช่อโกงโดนตัดสิน4 ปีพอตัดสินมันเป็นเงินที่ได้มาจากการช่อโกงผิดคดีอาญาแต่เอาเงินนั้นมาแล้วไปไหนไม่รู้โดนข้อหาฟอกเงินอีกนะครับโดนไปอีก4 ปีติดคุก8 ปีนะแป๊บเดียวเขาก็ออกมาแล้วเขาไม่รู้เอาเงินที่ได้มาไปซ่อนไว้ไหนทรัพย์สมบัติไปซ่อนที่ไหนตามไม่เจอคนที่เชื่อเขาโดนเขาหลอกไปก็ได้เงินคืนไม่ได้นะครับเขาก็ติดคุกอย่างเดียวแม้จะต้องให้ใช้เงินคืนด้วยแล้วก็แชร์ลูกโซ่ก็ไม่ยอมเลิกเพราะความโลภของเราเองนะครับอยากได้ดอกเบี้ยมากเดือนหนึ่ง3 บาท5 บาท7 บาท8 บาทหลังนี่แชร์ลูกโซ่บอกว่า8 บาทแล้วไปเล่นกันนะครับโดนเป็นเขาว่าเป็นหลาย100 ล้านก็ไม่รู้ยังไงมีตังค์เนาะแต่ว่าไม่เฉลียวใจอยากได้100 ละ 8ต่อเดือนล้านหนึ่งได้ 8,000ถ้ามันได้อย่างนั้นแล้วไปหากินอะไรแบงก์มันยังหากินไม่ได้ถึงขนาดนั้นเอากินง่ายๆอย่างนั้นแล้วเขาเก่งยังไงเอาเงินไปหาได้ดอกเบี้ย100 ละ 8ต่อเดือนปีนึงก็เท่าท่วมต้นแล้วนะ12 8 96เกือบ 100%ให้เขาไปล้านหนึ่งเดี๋ยวปีนึงได้ล้านหนึ่งโอ้โหเก่งขนาดเลยอันนี้ก็จ้างมาตั้งธนาคารนะครับมาทำธุรกิจปล่อยเงินดีกว่าธนาคารยังปล่อยได้ปีหนึ่งดอกเบี้ยเท่าไหร่8 บาท10 บาทต่อปีเดือนละไม่ถึงบาทนะครับเงินกู้เงินฝาก50 ตังค์หรือบาทหนึ่งก็ฝากไว้นะครับก็พบกับผมได้ทุกวันเสาร์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ต่อไปก็รายการพลังชีวิตของอาจารย์สุนัยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับ จะต้องเทิดทูนเอาไว้เนื้อกล้า